ถาคนเกิดปีหนูหรือว่าปีชวดพระธาตุประจำปีเกิดคือพระบรมธาตุเจ้าศรีจอมทองอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ลำดับนั้นไปเวลาประมาณ8 โมงถึง9 โมงหิมพานต์134พระคาถาคนเกิดปีวัวหรือว่าปีฉลูพระธาตุประจำปีเกิดพระบรมธาตุเจ้าลำปางหลวงจังหวัดลำปางเวลา9 โมงถึง10 โมงตามอาการ209พระคาถาคนเกิดปีเสือหรือว่าปีขานพระบรมธาตุเจ้าปีเกิดคือพระธาตุเจ้าจ้อแห่อำเภอแป้นะครับ10 โมงถึง11 นาฬิกาวันณประเวศ57พระคาถาคนเกิดปีเถาะกระต่ายพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุแจ้แห้งจังหวัดน่าน11 นาฬิกาถึงเที่ยงการวัดชูโชค79พระคาถาคนเกิดปีงูใหญ่หรือว่ามะโรงพระธาตุประจำปีเกิดคือพระบรมธาตุวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่12 นาฬิกาถึงบ่ายโมงจุลปน35พระคาถาวัดเสงกรุงอูน้อยพระบรมธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุพุทธคยาประเทศอินเดียบ่ายโมงถึงบ่าย2มหาปน80พระคาถาคนเกิดปีมะเมียม้าพระบรมธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุชเวดากองประเทศเมียนมาบ่าย2ถึง3 โมงครึ่งกุมารบาล101พระคาถาคนเกิดคือปีแปะปีแม่เมพระบรมธาตุประจำปีเกิดคือพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่15 นาฬิกา30ถึง16 นาฬิกามา90พระคาถาคนเกิดปีวอกปีลิงพระบรมธาตุนครพนมจังหวัดนครพนม16 นาฬิกา20 นาทีถึง17 นาฬิกาสักบัน43พระคาถาละกาไก่คนเกิดปีนี้ละกาไก่พระบรมธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุธาริปุญชัยจังหวัดลำพูน17 นาฬิกาถึง18 นาฬิกามหาธาตุ69พระคาถาคนเกิดปีจอหมาพระบรมพระเกศแก้วจุฬามณีอยู่นู่นพุ่นสวรรค์ชั้นดาวดึง18 นาฬิกาถึง19 นาฬิกาชักกษัตริย์36พระคาถาคนเกิดปีกุลกุลในที่นี้เรียกว่า2แบบคือกุลหมูกับกุลช้างกุลชรแปลว่าช้างพระบรมธาตุประจำปีเกิดคือพระบรมธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงราย19 นาฬิกาถึง20 นาฬิกานครกัน48พระคาถาเสวยรวมชะตาปีเกิดนะครับอันนี้กุปีไล่ไปตั้งแต่ชั่วชโลคานทอมะโรงมะสิงมะเมียมะแม่วอกละกาจอกุล20 นาฬิกาถึง20 นาฬิกา30อันนี้ทรงทางประทีปองค์เทศมาแล้วอย่างองค์เทศมาแล้วสมณเณรณัฐพันธ์บุญหาคำวัดยางกวงสำนักยางกวงนี่สำนักเทศเลยท่านพระมหาครูประหลัดธีนวัฒน์ญาณสิทธิวาทีนักธรรมเทศธรรมาทองเมื่อไปคั้นเป็นสมณเณรนะครับวัดนี้จะเก่งเรื่องเทศเทศนาธรรมกำเมืองเหี้ยขวัญเข้าอ้องเข้าเอาขวัญเป็นต้นสมณเณรวันนี้จะเป็นสมณเณรนักเทศทั้งหมดช่วยกันเพราะว่าเพื่อนส่งเสริมการแสดงพระธรรมเทศนาพื้นเมืองนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาแล้วสมณเณรเพราะฉะนั้นพันใดที่เกิดปีหนูมาเน้อปีหนูมาเลยข้างบนวิหารศรัทธาที่อยู่บ้านตัวเน้อศรัทธาที่อยู่บ้านศรัทธาที่อยู่ทางบ้านศรัทธาที่อยู่บ้านศรัทธาที่อยู่บ้านก็ตั้งอกตั้งใจขณะนี้ยังมีเวลานะครับมาวัดได้อย่างช่วงเช้าขณะนี้ก็7 โมงอยู่7 โมงก็มีเวลาอีกเยอะทั้งวันกำหนดแล้วศรัทธาท่านใดมาแล้วจะบูชาตุงสตังตุงเงินตุงทองตุงจตาราศีมาบูชาได้บนวิหารเลยนะครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่ในตุงแล้วก็มาห้อยอธิษฐานแล้วมาห้อยในโคงชะตานะครับเพื่อเป็นการซื้อโพลาชะตาวันนี้มีเทศทั้งวันคาถามีทั้งหมด1,000 พระคาถาจะได้บังเกิดกับคณะศรัทธาเน้อเจิญได้ไปบูชาได้ตุงเงินตุงทองตุงคำเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับปีใดก็บอกเจ้าหน้าที่ก็จะนำชะตาปีฮื้อเช่นเกิดปีมะโรงเอามะโรงเขียนมันจะมีรูปมะโรงกุงูใหญ่เขียนก่อน
เขียนแล้วก็แขวนเนอร์เอามาบูชานะปัจจัยเพื่อก็จะเอาไว้ใจในงานเทศมหาชาตินะครับช่วยกันส่งเสริมพระพุทธศาสนาไว้วัดจะสวยเพราะศรัทธาช่วยปัดกวาดวัดสะอาดสวยสดหมดเศร้าหมองวัดจะเด่นพระประชามาประคองหากทั้งสองช่วยกันวัดมั่นคงนะครับพี่หนูโอสปอนเดี๋ยวจุดเทียนช่วยกันก่อนไปครับผมคุณแม่ชื่ออะไรจ๊ะคุณแม่บุญยืนนะครับอายุจะได้110 120 200นะคุณแม่นะสุขภาพพรามัยแข็งแรงคุณแม่บุญยืนชื่อเพิ่นดีเนาะบุญยืนเนี่ยมาคนแรกคือบุญยืนยืนอายุจะได้ยั่งยืนนะครับคนแรกเลยเนี่ยมาคนแรกเทวดาเห็นก่อนปีแปะกับพี่เดี๋ยวเนอะปีแปะปีแปะดอยสุเทพปีแปะดอยสุเทพเดี๋ยวเนอะแป๊บหนึ่งประมาณบ่าย2 โมงปีแปะ101พระคาถาวันเกิดปีแปะสามเณรมาแล้วขอนิมนต์เนอะขอนิมนต์ขึ้นสู่ธรรมะแก้วธรรมะคำเริ่มเนาะนิมนต์ท่านเจ้าคุณจุดเทียนกันบอกจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันหรือยังครับนิมนต์สามเณรขึ้นบนวิหารนะครับสามเณรองค์เทศนะครับเดี๋ยวที่ท่านอาจารย์จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จุดเทียนที่บาทน้ำพระพุทธมนต์นะครับเอาท่านเจ้าคุณจุดก่อนนะครับเพราะว่าเป็นพระสงฆ์เป็นนะครับจะได้นำศรัทธาแล้วเดี๋ยวเขาไหว้พระเขาห้าศีลแล้วจะได้เรียนเชิญคุณแม่บุญยืนจุดเทียนที่สตวงนะครับบัดนี้ได้จุดเทียนเล่มที่1บูชาพระธรรมธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเทียนเล่มที่2บูชาพระวินัยคือข้อห้ามของสงฆ์ธูป3 ดอกบูชาพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณนะครับจุดเทียนที่บาทน้ำพระพุทธมนต์ก่อนแล้วนะครับไม่น้อยขึ้นมาอธิษฐานนะครับท่านเดี๋ยวจุดเทียนช่วยกันเดี๋ยวค่อยนั่งก่อนคนเกิดปีหนูนี่นักนะสังเกตไปที่ไหนคนเกิดปีหนูนี่จะนักท่านเจ้าคุณจะได้จุดเทียนน้ำบาทน้ำพระพุทธมนต์ก่อนครับหลังจากนั้นมาชูเทศตาแม่มาช่วยกันเอาช่วยกันทั้งหมดเลยลุกเลยช่วยกันเอาแตะกันเลยนี่แตะกันเลยจุดแต่กันจุดแต่กันแตะกันนะสาธุสาธุสาธุแล้วก็จุดเทียนตาสีเดียวแม่รอนี่กำรอด้วยกันสีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุเราสมบูรณ์เราจะไม่เจ็บเราไม่ไข้นะครับจุดครับกดกุเล่มเลย4 เล่มช่วยกันจุดหมดเลยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุสมบูรณ์เราก็ไม่เจ็บเราจะไม่ไข้ทั้ง4 แจงหรือว่า4 มุมเสาสืบชะตาโป่งชะตานะครับจุดเลยขอนอบน้อมกราบไหว้สายังพระโบสถ์พระบาทพระบรมธาตุเจ้าเจดีย์เจ้าทั้งหลายอันทะปานาตั้งไว้ในกำแพงเมืองจันในกำแพงเมืองจันนอก
นบน้อมกราบไหว้สาพระบรมธาตุเจ้าอารามวัดโลกโมลีอัฐปนาตั้งไว้กลางควงอารามวัดโลกโมลีนบน้อมกราบไหว้สาปารมีธรรมปารมียังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจุดเทียนส่องธรรมด้วยนะครับคุณแม่เรียนเชิญเลยครับจุดเทียนส่องธรรมด้านบนเลยนะครับจะได้ทำก็ได้ขึ้นทำนางงามในที่สุดก็คือปัญญาเกิดเทียนจะได้นำแสงสว่างมงคลต่างๆคือมาบังเกิด หลังจากนั้นกลับมานั่งที่เดิมก่อนเราจะได้ไหว้พระแล้วก็สมาทานศีลหับศีลเป็นมงคลชีวิตจะได้เริ่มขึ้นสิ่งใหม่ๆณบัดนี้กราบอิมินาสังกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสังกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสังกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภวันตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภวันโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิลำดับนี้ไปตั้งใจสมาทานศีลยกเอามาเป็นมงคลสืบไปณบัดนี้ครับมะยังพันเตติเนนะสหะอานิยาจามามตุติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามามตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคั
คัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะขมานังนิทิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌัปปะเมทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌัปปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติยันติสิเลนะโภคสัมปทาสิเลนะนิพุติยันติตัสสะแมสิลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนมเทพเทวาเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านลูกค้าเทวดาก่อนจะได้ขึ้นธรรมอาราธนาพศปรณบัดนี้สาธุสาธุสาธุองค์การสานนำมันสการยกมือสานขาบไว้กามดอกไม้ขาบวันตีปางเมื่อนางพุทธดีลงมาเกิดอับเอาปอนแก้วจากอินตาปอนนั้นนาเลยเลิศแล้วก็มาสมแก่นางแม่พุทธดีคาถามีบอกการนับได้19 บาทอุดมบัดนี้ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระโคดมโตนะสุเศษขึ้นนั่งธรรมาแนวเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังปะชังอาลาทนังกาโลมังนะมัทธุรัตนตยัสสะขอถวายความเคารพของข้าพเจ้าจงมีแก่พระพุทธเจ้านะโมธัมมายะขอถวายความเคารพของข้าพเจ้าจงมีแก่พระธรรมนะโมสังฆายะขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแก่พระอริยสาวกเจ้าจุโตนจุวรองค์ขอกราบถวายความเคารพอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลที่ได้ขอเจริญพรไปขอเจริญพรไปยังคณะศรัทธาท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลที่ได้ตั้งใจมาแต่บ้านที่ได้มาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจารย์วันนี้ลูกเนนก็จะได้มาเทศนาธรรมกันทวนเก้าปฐมะคือกันทศพรมีคาถาว่าเก้าคาถาเนื้อธรรมมหาจารย์นี้จักได้กล่าวถึงนางพุทธดีที่ได้อยู่ในเมืองสวรรค์เป็นภริยามเหสีของพญาอินทราธิราชเจ้าที่ได้จุติลงมาเกิดเป็นยังแม่พระเวสสันดรและพระเวสสันพญาอินทราธิราชได้ฮือปอนสิภการแก่นางพุทธดีแล้วจุงได้มาจุติเกิดในมนุษย์โลกของเฮาเนื้อธรรมมหาจารย์จะเป็นอย่างใดนั้นก็ขอเจริญพรสันคณะศรัทธาท่านทั้งหลายได้โสตะตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังเป็นลำดับต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มมาสัมพุทธัสสะโหสันติวันนะวันนะเพติอิตังสัทธากะปิและวัดถุงอุปนิสัยญะนิโคทะระเมวิหาลันโตโปคัลละวิสังแอลัมพิสังสัมแมเสติสัตโวดูแลสัพพุลิสัตทั้งหลายอาจารย์เจ้ามวลหมู่อันมาพร้อมแน่อยู่ฟังธรรมจงได้จำที่ถอยยังจะดกซอยแต่เดิมอ่อนคือพระมหาเวสสันดรวิเศษอันพระพุทธเจ้าแหกเตสนาในอดีตแต่ก่อนเจนปูมอนเมินแม่โจมเล่าแลอาจารย์แต่ไทยได้สืบไว้แม่และแน่สัทธาอันแวพระสัพพัญโญพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก่าติโลกาจันอันได้ทรงสัทธามวลมากคือพ้นจากตังหานพงสำแลนยังอยู่ในเมืองแก้วกูกะปินและวัตถุนครเป็นที่โคจรปินที่บาดบ่หือแขดกองงามในนิโคทาแลมขวางแก้วพระก็พาลบยังฝุ่นหาแก้วอันตกแม่สู่เมืองคนก่อนหือเป็นเหตุคือปนปกกัลปัดวิเศษมีแม่พระจริงเตสันแนวิปธรรมดวงผาเสดคือแวมหาเวสสันตันและดวงใสพระจริงไขโอกาสเป็นบทบาทกแทว่าพุทธติวันละนาพิติอุปติเหตุมีแหลกเก้าอันว่าพระพุทธเจ้าหากเตสันแนดังนี้เตอสันแทอันแวพระสัพพัญโญพระพุทธเจ้ากันตัดสะรู้แล้วเล่าแต่หัวตีก็มีเมตตาดีไฟหอยไข่โปรดยังสัตว์ใหญ่น้อยสงสารได้อยู่สำแลนยิ่งโยดหือปนแจกแต่งตุกโลอันแต่งตุกโตดโลกาพระกฏเตสะแน่ทอมดวงผ่านเสดคือว่าทอมมันจะกรรมปวัตตะแน่สูตรเลิศใสแสงในป่าอิสิมังกะทายะวันผ่องแผ้วนอกเวียงแก้วปาลานาสีมีอัมมาชื่อว่าเทยุทานีก็มาอัญจุลีโอกาสอัลลาทันแนว่าขอต้นศรัทธายอดซอยตั้งอันละหันตาน้อยหมื่นตนอันสร้างกุศลแผ่กว้างโพดหันเจ้าจ้างปิดตาเป็นพุทธายอดเฮือลู่แจ้งโจทันสายพระก็เสด็จกะไกไปสู่ยังตีอยู่เมืองกะปิละวัตถุนครก็มีหันและแนตัทธาในกาละนั้นเล่าอันว่าพญาสังไกสังเกียแย่ตนองค์อาจก็โอจาเจียนจาจุมเสแนในเราผู้มีโลเปิงเปล่าสังงาสูงอย่าได้เมินจ้ารีบหาสถานที่ยังกอดอันควรยอดศรัทธา
เต้าหาปลายศแอดสำโอกาสไข่แคนที่ว่าส่วนอุทยานใหญ่กว้างแห่งตนพระเจ้าจ้างพาปลาชื่อแวนิโคทรามาผ่องแผ้วก็แหกเปิงกวนแล้วปอแต่กวนพันดาเพียวกวาดหึงงามซะละแอดงามดีเหล่านี้มาม้วนหมู่จากปากันไปสู่ส่วนอุทยานควรมีดวงบานและดอกไม้แม่น้อมไว้และปูแจยังตนศรัทธาปิ่นเก่าเฮือหนุ่มเนาไปก่อนเจนเด็กขาอ่อนยิงใจส่วนหมู่พะแย่ตั้งหลายแก่เท่าก็เตียวไต่เต่าเตียวไปส่วนเจ้าห่อใจที่ราชกอมปาอำแมดโยธาตั้งเสนามวลหมู่เสด็จเข้าไปสู่นิโคทรามก็มีหันและแน่สัทธาอันแวพระสัพพัญโยพระพุทธเจ้าก็แม่อาสะไหลโคดเงาแห่งปีน้องก็แม่เวทเสาะสองหลายแหลมเขาบ่มีใจแงมจมจืนปิติบ่จืนจอยแบนบ่แสตุการกลมเก่าย้อนแม่นาเก่ายังมีสมควรได้สอนบอกแม่นาออกสันดานพระก็ควรสำแดงปาฏิหาริย์วิเศษให้รู้แจ้งเจตแก่เราแลแล้วพุทธาปิ่นเก่าก็สำแดงยังเข้าจตุทะญาณอันเป็นอภิญญาญาณแก้วกูในอันแก้วกูแล้วก็เสด็จขึ้นสู่อากาศเลียงลายพันพงภายติดตั้งแบดตั้งกูหือตกสู่เต้าพะแย่ตั้งหลายแล้วก็พันภายสำแดงแสงลำมากคือเป็นลำน้ำและลำไฟอันเป็นต้นไม้อำปาแต่ก่อนก็มีหันและแนบตาแทน้อยแก่ละนันเล่าพะแยสลีสุโธทันแนะตนปอก็แม่เล็งหันพออัศจรรย์พระจอมธรรมจริงกล่าวว่าข้าแด่เจ้ากูยามเมื่อก่อนแม่อันแม่นมอุ้มเจ้าไปสู่ยังตีต้นไม้จุมปูแต่วันดูใบจ้าบ่คอยค่ายพัดนี้อัศจรรย์มีเป็นคะแนนตนแต้วราชปิแต่ก็ได้ไว้แสนนอนเอาทวนตุติยะเล่าไข่ปันป้อยอมือพันกลมเก่าไว้ยังเจ้าสามีไว้ยังเจ้าสามตีก็มีแลตาแทนในแก่ละนั้นเล่ายามเมื่อพระญาเจ้าสลีสุโธทันแนะก็ปาไหวพระบาทจุมสักยะลาตั้งหลายก็แม่นั่งใหญ่เป็นหมู่อาจตั้งตนอยู่บ่อนใดก็มออันก็ปากันย่อมือไว้เหนือหัวกับยังตนตัวแห่งพระสลีสัมปัญโยพระพุทธเจ้าจวนล้วนจุคนเล่าสะแลก็มีหันแลตัดสมิงคันเนในคันแนนั้นเล่าฝนหาแก้วเป็นเมฆาก็ตกลงแม่สะสู่เป็นฝนบกคลปัดสู่อัศจรรย์มีวันแนะสีวะวังแดงเหมือนแนมขังดูแงมตกแม่ไหลแหลมเหลือแลคนเท่าแก่ฝูงได้ก็มีใจไข่เปี้ยไข่จุ่มก็หือตุ่มตกใส่คนใด
ก็เปียเสียงควายกันแย่กันคนแน่กลัวเปียกลัวจุ่มดังอ่านฝนแห่นั้นก็นี่ไก่ก็ตกใส่จันก็บ่ตกใส่ได้เปียหำอาศจันดังนี้ตั้นกล่าวจีว่าเป็นฝนโบกขลปัดก็เพื่ออันและแน่ส่วนเจ้าพี่คู่ตั้งหลายก็แม่นั่งใหญ่เป็นหมู่พร้อมแน่อยู่ลงธรรมก็ปากันจำกรรมฮือเป็นเหตุเพื่อจะคือพระพุทธเจ้าเตสะแนว่าผลโบกขลปัดนี้แน่แห่ใหญ่ตกลงใส่เขตห้องจุมปีน้องพระสัทธาก็สั่งแม่ทาราบบ่เปียจุ่มสันดายจักเป็นแอนุภาพใสอันผาเสดแห่งพระเจ้าเลิศจอมธรรมแอทะโคภะกวาในแก่ละบัดนั้นพระติไวยสัทธาก็แม้จากเก่าอูก็มาเล็งดูหินเก้าเหตุก็สมควรเตสะแนจริงลีลากาภาคเสด็จแจกคอนแทะกูดีหลังและจะสี่ตัวองค์แอดไปนั่งเนื้อแอดสนะเต้นแก้วกันบัวระมวลแล้วงามดีพี่คู่ไหลแหลมหนุ่มเทาก็ป้าก่อนไว้พระพุทธเจ้าบ้านเจ้านามัสการยังตนแทะลงแยนยอดซอยจริงกล่าวถอยพุทธชานันตีนันแน่เจ้าพี่คุตนองค์แอดผู้ฉลาดโดยโวแหนกันแนมัสการบอกแล้วตั้งแต่เก้าลำดับมาอาทะโคภะเกาวาในกาละนั้นไซพระติไวยทะลงแยนจังไข่นิทานอันล่วงแล้วอันนำมาคือพระว่ามหาเวสสันตละผ่องแผ้วก็แม่เตสะแนว่าดูแลเจ้าพี่คู่ตั้งหลายอันมีพัญญาต้นหนึ่งใส่เจอว่าเต้าวิสีวิราชตนองค์แอดลือแจสะเบยเมืองใหญ่กว้างเจอว่าเจตาและนากรอันมีในคงเขตสีวิราชมีน้อยแนดเจอว่าสันใจกันใดถึงกาละวัยใหญ่คืนอายุใด17 ปีก็สมควรดีพิเศษจริงเอายิ่งอีกนอนเอาลูกเต้าพญามัทแลดจือว่านางน้อยแนดพุทธดีมาเป็นเทวีเตรียมยอดแล้วเต้าก็ปล่อยเว้นเมืองสัมปติเรื่องมวลหมู่ฮือลูกสืบแต่นไปกันว่าเจ้าสลีสันใจญะลาดตั้งนางน้อยแนดพุทธดีเป็นเทวีเอกอังยะสะกวังหรือเมืองก็มีหันและแนตีนั้นจากมีอันตีนั้นจากจะบุญสมปันแห่งนางนงคันพุทธดีผู้มีสีวันแนราชเปิงรู้ขาดดังนี้ดังเติบกิระอันได้ยินแม่นิสัยนับว่าได้สังขญาปางเมื่อพระพุทธาต้นโยดมาภายโพดโลกสงสารก็มีขานอันก็มีนามขานกล่าวถอยชื่อแว่ยอดซอยวิปัสสีพงสำแลนดียังโจดใหญ่แก้วโกอาลามนอกเวียงแงมใหญ่กว้างแห่งเต้าพันผู้มัตติราชอันผู้มีศรัทธามากกว้างทุ่มก่อสร้างตั้งบุญ
มาเกื้อหนุนใส่บาตรบ่ได้ขาดเป็นนิรันดร์ก็มีตีนั้นมีพญาต้นหนึ่งใส่จันอยู่ไกลเมืองมันทุตินกรเป็นเต้าผู้ทอนตีแลดได้กึดแขะนิ่งแขะตึงวันกันถึงวันเต้าหอจันพันตุมาตีแลดอันหือเสนาผู้แกวนเอาน้ำนำเอายังแก่นจันแดงและดอกไม้คำแฝกกามากมาเป็นของปันนาการตวายพระผู้บานพระทุแม่ตีแลดก็มีหันและแน่ส่วนว่าเต้าพญาท่านทุแม่ตีราชก็นำเอาของแน่แน่ไล่แหลกนำไปฝากเป็นปันนาการฮือสองนงคานปีน้องอันว่าตามใจพอใจเตอเนอว่าอ่านส่วนว่านางนอเนาเปิงเป่าผู้เป็นลูกสาวเต้าแลดก็โอกาสขี้แย่ว่าสองเรารานี้บอกควรบริโภคของกามากปันนาการควรปูจายังพระพุทธเจ้าจักมีแผ่นและแอนนิสงส์มากเต้านานำแล้วสองทีราชนอน้อยก็จะขออันก็จะบอกปอของตนว่าตานอันเป็นกุศลมากเต้าก็มีหันและแน่ตีนันพญาอันนางราติดาผู้เป็นปีก็มีใจครีเจยบานก็มาฮือนายนักการผู้แกวนบทยังไม่แก่นจันแดงอันเป็นของแปลงบ่อพรอันเป็นพงอ่อนสุกมาบ่ระมวลผ่องแผ้วส่วนว่านางแก้วราชติดาก็ฮือจังคำผู้ฉลาดมาตกแต่งแปลงดอกไม้คำฮือแงมสลีกันมวนกันบ่ละมวนดีพร้อมควายสองปีน้องไทยก็ได้กาพรากจากเฮือนตนไปถวายยังแพทย์ตดสะปนปิ่นเก่าผู้ปีเล่าจักขายสีก็ปูจาโดยคันท่าดีจวนจันเลือกว่านั้นฮือเอารูปไล่ทาก็พัมพาทะแนว่ากันว่าข้าใดจะติไปนาขอฮือตัวข้านี้เล่าเป็นพระเจ้าตนทะลงยานแดเตอส่วนวันนางที่ดาสองอันน้องไทยก็อธิษฐานกลมเก่าแม่นว่าตนคานี้ได้ไปเกิดในชาติใดก็ขอฮือมีเครื่องผัดดับผัดแดดตนแผ่เสดลักษณะงามเลิศงามดีดังยาได้กานีไกกาดไปจากตัวขาดสักอันฮือมีแดดเตอตินันพระวิปัสสีพระพุทธเจ้าผู้มีสินดีจองหอยก็กล่าวถอยขี้แย่ว่ามโนปฏิทานโตกัมมักกัมหาทะนามีโดยภาคการหนึ่งสันใดก็ขอฮือสมมโนในไฟอ่างฮือมีบุญกว้างสมฤทธิ์ดีแด่เตอตินันไปแน่นางนราตั้งสองเกาะกะตำบุญกองบ่ขาดก้อยอันกันก้อยกาดเสียตนบุญบันดลฮือไปเกิดในเมืองสวรรค์ลายกับพันบ่อพรเวียนบนค่อยไปแม่นางผู้เป็นปีบุญกี้พาเสดก็มาลงมาเกิดเป็นพญามาเป็นนางสลีมหามายานอนเนาแม่พระเจ้าตถาคตในกาลบัดนี้และนาปันดังอาน
นางและจะธิดาผู้เป็นน้องกันแพกจากสวรรค์ก็ภายพันเอากำเนิดในเมืองคนมีตนงามเป็นลูกพญากะลิงกะแลดบุญใหญ่มีชายลักไข่งามดีพันดาโดยคำใส่สีผ่องแผ้วเต้าตุนแก้วปิตาตั้งแยติกาปีน้องอันมาเวทเจาะซ่องเป็นปะลิวันจริงน้ำขันยอดซอยว่านางบุญน้อยอุทรชากับนางที่ได้อันใหญ่คืนแอายุได้17 วาษาได้ฟังธรรมมัตเตศนาโอวาทแห่งพระเจ้ากัสสปะตนมีสินใสขาวสละอาดอันนางก็มีใจจมจืนตื่นปิติยินดีศรัทธามีออกบวชอันบวชแล้วลวดนิพพานก็มีหันและนาส่วนว่าพญากิ่งศิลาดอันเจ้าภาษาภากาก็มีที่ได้บ่ยอนคือ7 คนซอยใส่4 ส่วนว่าเจ้าสุธรรมแม่นิสัยสร้างบุญไว้หลายแหลมมีสินแงมอันแผ่เสดนำเอาตนไปเกิดในห้องแฟเลิศแกะเสมสีจือแวนนางพุทธดียอดซอยเป็นกูหอยอินแต่ก็อยู่นานมาบ่จ้าก็มีนิมิตหาพระการพากฏญาณเป่งปล่อยแก่นางยอดซอยพุทธดีเป็นลางดีจี้หนว่านางตนน้อยนาดจากใดกาก็อันจากใดก้อยกาดดับขันจากสวรรค์เตต้องลงสู่ห้องเมืองโคนเต้าเมืองบนขวาดรูกก็แปนางกินกู้พุทธดีมะเหสียศใหญ่เข้าไปสวนดอกไม้อุทยานดอกไม้แบนเหลือแลคันทะแผ่เหลือลายนางบุญแผ่ยอดซอยงามจืนจอยพุทธดีนอนดีสีวิราชงามสะอาดปอตาคนอินตาเต้าไทยก็มาอยู่ไกลตัวนางตนบนขวางโยดอาจก็ปั่นปอนเก่ากำดีปอนสิพากันมีพังอันผาเสดเธอบังเกิดยาวไปตีนอนนางพูดสดีน้อยแนดก็โอกาสใครขี้แย่แวะคุณอินแต่เต้าไทยก็รู้ใดเป็นหมายว่าจักกันว่าตนจักตายภาคห้องจากเตต้องเมืองสะวันจริงได้ปันโอกาสเป็นกะถาบาทว่าเทวราชามโนอาตายุกิงปาปะกังปาปะไตญาดังนี้เป็นตนแวะคาแดมหาราชเจ้ากำมนเศร้าอันใดอันแค่ได้กระทำไปแต่ก่อนบ่ถูกบ่นกองทำอันเป็นปาปะกรรมตำยอบสะยองตอบตนตัวกัวสะยองตอบตัวตันเฮือได้พันกาภาคตายเสียจากเมืองบนไปสู่เมืองคนโลกลาได้ก้มกาอันใหญ่อันปัดต้นไม้เต้าลมดังดาวดังตนดังอันจาตินั้นคุณอินแต่เต้าลาดก็มีโอกาสกำมีว่าดูแลนางพุทธดียอดซอยกรรมอันใหญ่น้อยอาธรรมอันใดแนะนำบ่ยอนใดเล็งหันแม้นว่าปุงเสียจากขาดอนุญาตวางไปบัดนี้แน่
นางหน่อเนาบุญแต่เก่าเสียงแขดก็ได้และแพทย์เมืองไปป้อนอันใดนั่นเล่ากันว่านางหน่อเนาหันดีสิพระกันมีพาเสดนางไปเกิดลุ่มตายปอนนั้นจริงใดจูภาการตีนั่นนางพูดสดีโยดซอยได้ยินกำถอยอินตาก็มีกรรมก็มีกรรมจะมีอยู่ใครขวดรู้สับปันก็ย่อมือพันไว้ขาบขอปอนไว้สิภาการนางนงคานน้อยหน้าถอยอภิวาทกถาว่าวรันเจเมอาทะโกสะโกปุพัตตานิมิสแลดังนี้เป็นต้นข้าแด่มหาและเจ้าโอเป็นเก้าเมืองสวรรค์ก็ได้แก้กับขันกัดก้อยจากภาษาดเมืองบนก็เอาตนไปเกิดในขกุลเลิศตาวมัทธราชอันมีกันมีวันแน่ใหญ่ขึ้นอายุไขว้ได้16 ปีก็เป็นเทวีเตรียมบาทแห่งตาวราชสีวิแห่งแต้วสีวิราชราจาก็มีตาเขียวงามหุ่มเหมือนดังเนื้อกวงทลายมีกิ้วกุงก้มเหมือนดังขาธนูเลียวงามอันหนึ่งมีแง้มชื่อซอยชื่อว่านางนอดน้อยพุทธดีกันว่าบุตรตามีหน่อเนาอย่าฮือได้เศร้าอย่าฮือได้มีใจเศร้าอวยตั้งตานนมบ่ยานหย่อนย้อยยามลูกน้อยกินนมอุดมมาอย่างเก่าอันใดอันมีนึ่งอันผมแค่นี้นานำอย่าฮือดำอย่าได้งอกผากดออกบนหัวตัวขานี้เกียงอ่อนดังคำอันดังนี้อันหนึ่งอันโตตังผ่านอันใหญ่ผู้ขาได้มีอำนาจปลดออกคายจากสังกาปอนแน่ฝูงนี้นับทวนกี่สิบประการขอบันดาลข้าไทยได้สมกรรมพาธนาแด่เตอสโกเตวะละจะส่วนแวะผัดญาอินแต่ตนโยดยาวอันฟังนางกล่าวขอปอนเต้าภูทรธิราชก็กล่าววาดว่าดูแลนางพูดสดีน้อยแนดหลักคันนางงามล้วนอันถูกทวนเจียงคานอันว่าปอนสิพักแกนนั้นใสหากนางขอไว้ขอมาปอนนั้นนากูเจื้อสมไฟเอื้อใจหมายนางพันภายไปเกิดเอากำเนิดในเมืองโคนก็ได้เอาตนไปสู่ตีเวียงห่อใจเต้าสลีสีไว้อันเต้าสีวิราชจุงมีนางนาฏอันนางนาฏธาราแด่เตอกันได้หาปอนสิภาการเลิศแล้วนางแก่นแก้วพุทธดีก็อยู่ภาษาสีวิจัยโยนอันเป็นตีอยู่แห่งตนจันแฝก็มีหันและแน่ทัสวันละกถานิทิตังขีแยสังวันแนวิเศษจะห้องเหตุตัสปอนอันพาดาไปโดย10 เก่าพระกถาก็บังคมสมเลสเดชสาธุสาธุทศพร19 พระคาถาคนเกิดปีชวดปีหนูพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุเจ้าสีจอมตองอำเภอจอมตองจังหวัดเชียงใหม่
สมณเณรณัฐพันธ์บุญทาคำสำนักวัดยังกวงก็เทศนาธรรมเรียบร้อยลำดับนี้ไปขอเรียนเชิญนะครับคณะศรัทธาที่อยู่ในซุ้มคนเกิดปีหนูประเคนกันธรรมกันเทศเรียนเชิญครับศรัทธาที่อยู่บ้านก็พนมมือขึ้นช่วยกันเลยไม่น้อยตัวลุกเลยครับผมจะได้ประเคนกันธรรมศรัทธาที่อยู่บ้านก็พนมมือขึ้นบัดนี้ทศพรเรียบร้อยเป็นหนึ่งการทวนที่หนึ่งแตะเลยนะครับ19พระคาถาบรมวลเรียบร้อยศรัทธาท่านใดจะร่วมใส่กันเทศกันธรรมแห่งกันเรียนเชิญครับใส่เสียบเกเรียบร้อยก็ปีกไปนั่งที่เดิมนะครับบุญกินบุญตาลในการทำบุญทำกุศลก็ขอให้เป็นมังคละกับตนกับตัวสืบไปนะครับสาธุสาธุสาธุครับผมปิกมานั่งที่เดิมก่อนแล้วก็จะได้หยาดน้ำหมายตาลอุทิศะส่วนบุญส่วนกุศลนะครับไปถึงแต่สัตว์ปีหนูที่ดูแลชะตาปีเกิดนะครับสืบไปศรัทธาที่อยู่บ้านก็ตั้งใจเด้อเตรียมน้ำหยาดไว้หยาดน้ำอุทิศะส่วนบุญส่วนกุศลการบัดนี้สืบไปครับคนใดมีน้ำหยาดก็ตั้งใจกวดน้ำฮับปอนเนออยะถาวะลิวะหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปะเนละโสยะถามณิโชติระโสยะถาเจโตปฏิภาณโตกัมมะกัมภาธนาของเจ้ามูลศรัทธามีภาการหนึ่งภาการใดก็ขอให้สมมโนในใจไฟแองนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีเอวังโหนตุสัมปติสาดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีสลีสุปมังกลากถาอันพาเสริฐดูและล้ำเลิศยิ่งโกวันและยามตั้งหลายบัดนี้ใหม่มีเจ้าเก่าเงาปฐมะมูลศรัทธาและมูลศรัทธาก็ปากันทะละนงคงควายยังต้นการทอดสะปอนกันเก้าได้รับสัตได้ฟังพระธรรมบัตเตสนาตัสสะปอนเป็นติโบรมวลอันดีพร่ำพร้อมแล้วตั้งแต่มุตุหะกาละปัจจุบันวันนี้ก็ขอให้ตนตัวของมูลศรัทธาบ่อดบ่อยากบ่โจรบ่ต่ำกว่าคนแล้วก็บ่โจรกว่าใครใต้ที่สุดแล้วคือเหลือกินเหลือตานเข้าสู่พระนิพพานในชาตินี้ทุกประการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีสปีติโยวิวัจจันตุสัพพโลโควินาสันตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสะนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมแนวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัมปังอาปาลาทังกามาตามิพันเตมยากามตังปุญญังสามินานุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิทีแกยุโกอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการก็ขอบพระคุณสมณเณรณัฐพันธ์บุญทาคำวัดยังกวงมาแสดงพระธรรมเทศนานะครับขอบคุณครับศรัทธาขออนุญาตประชาสัมพันธ์เป็นลำดับไปเลยในเวลาประมาณขนาดนี้จะได้เข้าสู่ธรรมท่วน2หิมปานเวลาก็คือ8 โมงถึง 9 นาฬิกาปีวัวปีฉลูพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุลำปางหลวงนะครับเพราะฉะนั้นคณะศรัทธาท่านใดเกิดปีวัวปีฉลูปี
ตอนนี้องค์เทศก็มาแล้วนะครับพระมหานารากรวัดพระสิงห์หลวงมาแล้วตะคืนก็เตศกระถาปันไปแห่งบทนึ่งทำนึ่งนะครับคนใดเกิดปีวัวฉลูเข้ามาในซุ้มเลยครับเจิญมาศรัทธาวัดโลกโมลีคนใดเกิดปีวัวบะหมี่อย่ามาเตื้อนะครับครับผมเดี๋ยวท่านเจ้าคุณจบคนเดียวนิมนต์พระคุณเจ้ามาแล้วขอราธนานิมนต์นะครับขึ้นสู่ธรรมัสแก้วธรรมัสคำนะครับนิมนต์เจ้าพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงเจ้าใกล้8 โมงคนใดอยู่บ้านสะดวกเดินทางมาก็เชิญนะครับมาวัดโลกโมลีได้ขณะนี้ไปก็จะได้อังการราธนานิมนต์นะครับท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงช่วยเจ้าอาวาสพารามหลวงวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเลขานุการรองเจ้าคณะภาค7จะได้เมตตาเป็นประธานจุดเทียนทรงธรรมแทนพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านเพราะว่าบางท่านก็อยู่บ้านเป็นลูกศิษย์ลูกหาฝากบอกว่าท่านเจ้าคุณจุดเทียนทุกกรรมนะครับเพื่อจะได้บูชาธรรมคนเกิดปีฉลูปีงวงพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุลำปางหลวงนะครับจังหวัดลำปางเมืองละกอดนี่ได้เวลาแล้วได้เวลาขอราธนานิมนต์นะครับท่านเจ้าคุณเป็นประธานจุดเทียนทรงธรรมแทนพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านไว้สาราธนานิมนต์ครับปีงัวครับหลวงพ่อเกิดปีวัวเนาะครับอันนี้จุดแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับปฏิบัติหน้าที่แทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าอารามมาธิบดีวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารนะครับสืบไปอธิกัลยาณางามในเบื้องต้นคือศีลมาเฉกัลยานางามในท่ามกลางคือสมาธิปริญโยสานกัลยานางามที่สุดคือปัญญาเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนมเทพเทวาฮักเสื้อเมืองเชียงใหม่ฮักษาเสาอินทกินลักเมืองเชียงใหม่นวัดอินทกินสะดือเมืองตีเลยครับผมสันโดษสาธุองค์การสาหิมวันนามอันว่าหิมมาปายระวายหนอพันเจ้าจังตัวประเสริฐเป็นตามเจ้าเมืองกากำพระโอษฐ์ล้วนกายเกิดเป็นโคตรโกธามนับกากีกองมันตัวตองเวียงใจกับกายเป็นกำบาดเข้าอำนาจแห่งโจรเป็นการบ่อสักยาเธอหนอพระเจ้าพรากเมืองไปเสียงนั้นไปยานปานจักแตกยามเตียวเมืองเป็นเตียวขนานกาถานับได้134 ปาน
บัดนี้ผู้ข้าตั้งหลายอันจุ่มนุมกันอยู่บนวิหารหลวงอารามวัดโลกโมลีตตินิขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีโตน้ำพิเศษขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วขอเทศนาธรรมอนุคัมปิมังปะชังอาลาทันังกะโลมังนะมามิเสลาสะหังวันตามิผู้ข้าก็ย่อมือสารใส่เกล้าไว้พระติรัตนะทลายแก้วเจ้าสิงอาสาองอาจได้แล้วเสียยังความประสงค์เพื่อเป็นมิ่งมงคลสืบไปหน้าขอได้ขัดยัดปัดเป่าเสียยังสัพพทุกข์สัพพโสสัพพโลกภัยมารเสนียดจางไพลชั่วเจ้าขอมนุษย์โลกลาได้อยู่สุขยืนนาเจบ้านขออันเจิญเทวดาเจ้าโจตนโตไปบนหนอากาศกว้างไปใต้ล่างนั้นเถิงพระแม่เจ้าทรณีเทวดารักษาวัดโลกโมลีศาสนาสถานตัดติเนโจตนโตขอจุงมาอนุโมทนาบุญกับศรัทธาวานเนื่องในวันนี้นะเปิ้นได้จัดประเพณีตั้งธรรมหลวงเทศมหาญาติเวสสันดร13กันดังขอเทวดาที่อยู่ในวัดโลโมลีและในเมืองเจียงใหม่ตัดตินิโคจุงได้มาโมตานาบุญขอศรัทธาพี่น้องจงได้มีแต่ความสุขกายสบายใจ
งใดขอสมใจไฟห้อยขอจงได้มีโจกหนอมีใจก็มีด้วยพระกาดังกล่าวมานี้และนาขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีต่อพระรัตนตรัยขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ้าจุตนจุวรองค์ด้วยความเคารพขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่พ่อแม่พี่น้องศรัทธาวัดโลกโมลีทุกท่านทุกคนบัดนี้ก็ได้เดินทางมาถึงกันที่สองแล้วชื่อว่ากันหิมปานอันประดับประดาไปด้วยพระคาถาว่าด้วย134พระคาถาวันนี้มาเตะเจ้าไปหน่อย เสียงก็เลยยังบ่ค่อยเข้าตี้นะก็ขอสุมาอภัยกับครูบาอาจารย์และญาติโยมวันนี้นะที่นี่เป็นที่แรกวันนี้จะได้ไป3-4 ที่วันนี้มาแหกที่วัดโลกโมลีก่อนที่จะได้เตียวธรรมในเนื้อมหาญาติก็จะได้อู้ถึงเนื้อหาธรรมหิมปานสักเล็กน้อยเพื่อให้ญาติโยมได้เกิดความเข้าอกเข้าใจเกิดศรัทธาปัสสาทะบางคนเปิ้นก็อาจจะฟังธรรมมหาญาติรู้เรื่องบางคนก็อาจจะฟังบ่รู้เรื่องก็บ่เป็นหยังถ้าฟังบ่รู้เรื่องก็ถือว่าเฮามาฟังเอาอานิสงส์เนาะถ้าฟังรู้เรื่องก็ได้ถึงความรู้ได้ถึงอานิสงส์การหิมพานต์นี้นะตะกี้กันที่1ทศพรพระนางพุษดีได้ลงมาเกิดในเมืองมนุษย์แล้วได้มาเกิดในเมืองมนุษย์เจริญวัยขึ้นมาได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้ากรุงสนใจทีนี้พระโพธิสัตว์เจ้าลงมาเกิดในท้องของพระนางพุษดีคนทั่วไปนี่เวลาเพื่อนแปะท้องเนาะใครอยากกินส้มพ่องใครอยากกินหั่นกินนี่แปลกๆมีพ่องกับบางคนนี่แพ้ท้องแล้วใครซื้อหวย ถ้าจะบะหมี่เนาะแพ้ท้องแล้วใครอยากกินลาบโอ้นี่ประเทศลายเด้อมาตองแล้วมาใครอยากกินลาบกินลูนี่ประเทศลายข้านางพุษดีนี่แพ้ท้องบ่เหมือนคนอื่นแพ้ท้องจะใดใครอยากทานโอ้ใครอยากทานเป็นแค่ตาลอ่ะแค่ตั้งโรงทานอ่ะแค่ตาลหั่นแค่ตาลนี่โอ้ยมันตึงแค่ตาลแห่แตะอันนี้คือแพ้ท้องพระเวสสันดรจนกระทั่งครบ10 เดือนในวันหนึ่งขณะที่พระนางพุษดีกำลังว่าจะไปประสูติพระโอรสที่ในบ้านเกิดเมืองนอนตามหีดตามหอยสมัยนั้นปรากฏว่าพระนางก็เกิดปวดท้องปวดคันขึ้นมาประสูติพระโอรสกลางกาดไปประสูติในระหว่างต่างพ่อกาพอดีเปิ้นก็เลยใส่ชื่อพระโอรสน้อยองค์นี้ว่าเวสสันดรแปลว่าผู้เกิดในระหว่างหนทางแห่งพ่อค้าเวสสะแปลว่าพ่อค้าพ่อกาบวกอันตระแปลว่าในระหว่างเนาะหวดหูบาลีนะ เวสสันดรแปลว่าเกิดในระหว่างทางพ่อค้านะจำไว้เนอะถ้าเกิดเพื่อนถามมันจะสู่ไปฟังเทศวัดโลกมลีกุปีเนี่ยเวสสันดรแปลว่าอย่างบ่ฮู้ เวสสันดรแปลว่าผู้เกิดในระหว่างหนทางพ่อค้านี่จำไว้ลูกหลานถามญาติพี่น้องถามจะได้ไปตอบเพิ่นได้พระเวสสันดรประสูติออกมาแล้วมีปกติอยากจะฮื้อตาลตั้งแต่น้อยนะโยมเนอะ
ตั้งแต่น้อยๆ6-7 ขวบรู้ความได้เครื่องประดับที่อยู่ประจำพระวรกายพระวรองค์ทอดให้สนมกำนันจนหมดเครื่องประดับอย่างที่อยู่ติดเนื้อติดตัวพระเวสสันดรทอดให้คนใจหมดเป็นตาลพอใหญ่ขึ้นมาพ่อก็เลยสร้างโรงตาลไว้6 แห่งรอบเมืองพระเวสสันดรก็ออกฮื้อตาลวันละ600,000เสี่ยงเงินวันละ600,000ออกฮื้อตาลแก่ประจานราชเจ้าเมืองทีนี้เล่าย้อนไปว่าในวันที่พระเวสสันดรประสูติช้างมังกรตัวหนึ่งได้เอาลูกช้างเผือกมาไว้ในโรงช้างของพระองค์ช้างเชือกนี้ก็เลยเป็นช้างกู้พระบารมีของพระเวสสันดรชื่อว่าปัจจัยนาเคนปัจจัยนาคเป็นช้างเผือกที่มีคุณสมบัติพิเศษบอกว่าจะไปในทางใดฝนก็ตกฟ้าก็ห้องเกิดความชุ่มฉ่ำพลาหารมักพักษาหารก็บริบูรณ์ทีนี้มีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองกลิงคราชโยมทั้งหลายเมืองนี้ฝนบ่ตกมาหลายปีฝนบ่ตกฟ้าบ่ห้องมันแรงขนาดเกิดความลำบากไปทั่วหัวละแหงประชานาราชเจ้าเมืองกับปากันมาประท้วงต่อพระเจ้ากรุงกลิงคราชว่าขอเดชะประเดี๋ยวนี้ยะจะใดฝนบ่ตกฟ้าบ่ห้องพระองค์ในฐานะเป็นประมุขของเมืองพระองค์จะมีวิธีใดที่จะทำให้ฝนตกถ้าเป็นประเดี๋ยวกับใจไปทำฝนเทียมมาเนาะใส่หมอยน้ำมันบอกมีฝนเทียมก็เลยเนี่ยใดทีแรกพระเจ้ากรุงกลิงคราชก็เลยออกประกาศให้เจ้าเมืองพร้อมทั้งพระองค์เองถือศีลปากันถือศีลภาวนา7 วัน 7 คืนฝนก็ตึงบ่ตกใหญ่เนี่ยข้าวแรงก็ไม่ได้กินถือศีลอดปะท้อฝนก็ตึงบ่ตกทีนี้มีพราหมณ์ผู้หนึ่งเสนอว่าพระองค์ที่เมืองเจตุดรมีพระโอรสของพระเจ้ากรุงสนใจชื่อว่าพระเวสสันดรมีใจปกติมักฮื้อตาลแล้วทราบมาว่าช้างปัจจัยนาคเชือกนั้นเป็นช้างเพื่อกู้พระบารมีไปที่ไหนฝนก็ตกฟ้าก็ห้องที่นั้นขอพระองค์ทรงราชทูตไปขอพระเจ้ากรุงกลิงคราชหันดังนั้นก็เลยใจพราหมณ์8 คนไปขอช้างเผือกแก้วของพระเวสสันดรพระเวสสันดรเมื่อเห็นพราหมณ์8 คนเข้ามาก็ถามว่าสู่เจ้ามีเรื่องอย่างกันก็ว่าขอเดชะพระองค์บัดนี้บ้านเมืองของข้าพเจ้าฝนบ่ตกฟ้าบ่ห้องเกิดความแห้งแล้งทั่วละหัวละแหงทราบมาว่าช้างปัจจัยนาคเชือกนี้กู้มงคลของพระองค์ไปที่ใดก็ยังให้ฝนตกที่นั้นข้าพระองค์จึงมาขอเปิ้งบารมีของพระองค์ขอพระราชทานช้างเชือกนี้ให้แก่เจ้าเมืองกลิงคราชเตอะพระเวสสันดรนี่เปิ้นเป็นผู้นักในการฮื้อตาลเปิ้นบ่ห่วงเลยนะของที่เป็นแม้แต่ของรักของห่วงช้างกู้บารมีหยาดน้ำตกเหนือมือพราหมณ์8 คนแล้วพา8 คนก็ขี่ช้างออกจากเมืองไปเจ้าเมืองบางคนหันดังนั้นบ่พอใจไปฟ้องพระเจ้ากรุงสนใจว่าบัดนี้พระเวสสันดรได้เอาช้างเผือกแก้วงางอนกู้บ้านกู้เมืองยกให้เจ้าเมืองกลิงคราชไปแล้วต่อไปพระองค์จะบ่ยกเมืองเจตุดรให้เขากะประท้วงบอกให้ประหารชีวิตโลกเจ้าเมืองบ่ฟังฟ้าฟังผีซะอย่างจะให้ประหารชีวิตพระเวสสันดรพระเจ้ากรุงสนใจหันว่าเรื่องเต้าอี้บดาลจะมาฆ่ามาแก่งกันมันก็บ่ใจเรื่องก็เลยจะได้ครับพระเวสสันดรออกจากบ้านจากเมืองไปเพื่อไปจำศีลภาวนาอยู่ในป่าเนื้อหากันต่อไปจะเป็นจะใดก็ขอญาติโยมทั้งหลายก็ให้ตั้งใจฟังไปวันนี้เฮาอยู่ด้วยกันวันค่ำเนาะตั้งแต่เช้าจนถึงเมื่อคืนน่ะใครบ่ได้กินข้าวเตื้อกับไปกินข้าวน่ะใครที่กินข้าวแล้วก็ขึ้นมาฟังก็ว่าจะกินไปฟังไปก็ได้นะโยมเนอะมันกวมเข้าง่ายพอดีเอาละต่อไปอาตมาภาพก็จะได้แสดงมหาจารย์เวสสันดรจาดกการหิมพานต์อันประดับประดาไปด้วยพระคาถาว่าได้134พระคาถาสืบโหดราชตาของท่านผู้เกิดปีงัวหรือว่าปีเป้าปีฉลู
ญาติโยมท่านใดเกิดปีงัวคือเข้ามาในโขงเจ้าตานอกจากนั้นปีนี้ยังเป็นปีเกิดของหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีนะเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพต่อไปก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเป็นลำดับสืบต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอติสาวะเลกะเอตวาตโตจุตตามัทธาลัญโยอากามะเหสิญาโกจิมเหนิมพันเตเตลำดับธรรมเตสนามาส่วนวาราจาพุทธสัตติเตวีกันว่าเอาปอน10 ประการแล้วนางแก้วก็โจติกากาจากภาษาแก้วเวชโยนลงมาเอาปฏิโสในวรองค์ราชเทวีแห่งพระยาสรีมัตตลาดอยู่ทวนทศมาศ10 เดือนนางเกิดมามีเนื้อตนอันหอมมากนะเป็นดังไล่ทาโดยจวงจามเหตุดังอันพระปิตามาตาทั้งสองจริงเบิกใบละวายสีใส่เจอว่าโพสเดชงามลำเลิศนางแก้วเกิดจำเลินใหญ่โดยยศปริวารอันมากนิดนีเมื่อถึงกาลอายุ16 ปีขวบเขาเจ้าก็ทะลงลูกโสมนมพันวันนะอันงามมีผมอันอย่างลงเพิงน้องเที่ยวมีปลายเกี่ยวขมวดขึ้นบนจุเส้นแลอาธาในกาละนันพญาสีวิราชก็เฮอไปนำมายังราชธิดาเฮอมาอยู่กับสนใจราชกุมารก็กังกลางด้วยเศรษฐศาสตร์ไว้ในที่เป็นอักกะมเหสีเฮอเป็นใหญ่เกนารีนาสนมตั้งหลาย16,000 นางนั่นแลส่วนว่านางโพสเดสาลีวิลาศกันจุติกาจากเมืองโบนก็ลงมาเอาปฏิสนในมนุษย์ญาติครบถ้วนทศมาศ10 เดือนแล้วกันนางแก้วขึ้นใหญ่อายุได้16 ขวบเขาเจ้าก็ทะลงสุปลักษณะอันงามก็มาอยู่ด้วยกับสนใจราชกุมารถึงกาละเมื่อราชพิเศษวันนั้นแลอาทะสักโกในกาละนั้นพญาอินตากะลำเพิงดูว่าพร10 ประการอันกูแก่นางพุทธดีควรกูสมฤทธิตามกรรมแห่งนางจุสิงเตตาธาในกาละนามบรมโพธิสัตว์เจ้าก็เสวยราชสัมปติอยู่ตาวะติงสาสวรรค์มีอายุอันจะไกลเสียงกันจุติกากราชจักได้เมื่อเกิดในภาษาเมืองโคนพระยาอินตาตนรู้เหตุแล้วตนแก้วก็เข้าไปสู่สำนักมหาสัจเจ้ามากล่าวกำกวนว่ามาลิสาดูลาเจ้าผู้หาตุกบ่ได้ในกาละนี้ควรเจ้าลงไปเกิดในกำเนิดเมืองคนเอาปฏิสนในวะละองค์อากะมเหสี
ราชเทวีแห่งสีวิราชมีน้ำจัดว่าโพสดีปั้มเป่งป่าละมีไปใจเป็นที่ไก่ตัดพญาสัพพัญญูควรจะแลพญาอินเอาปฏิญญาณแก่โพธิสัตว์เจ้าเต่านี้แล้วจริงเอาปฏิญญาแห่งเทวบุตรต่างอะไร60,000 ตนขอลงมาเกิดในเมืองคนแล้วก็เมื่อสู่แต้นแก้วแห่งตนส่วนมหาสัตว์เจ้าก็จุติกากาจากภาษาเวจโยนลงมาเกิดเอากำเนิดในต้องแห่งนางพุทธดีโทลาหาเลนีความมักผาธนาในใจไข่หือสร้างศาลากว้านตาล6 หลังคือแต่ประตูเวียงตั้งสี่และตัดตีกลางเวียงกับตีไก่คุ้มหน่อยราชนิเวศมักไข่หือเป็นเหตุคนต่างหลายจ่ายเข้าของเป็นตาลมีประมาณวันละ600,000 คำเป็นขนาดส่วนสนใจราชจะมีได้ยินโทธาราหาเรนีในใจราชเทวีดังอันจริงหือพามต่างหลายทำนายตายเหตุเพื่อรู้แจ้งเจตจุปการพามตั้งหลายจริงไว้พระบาทไทยสนใจว่าข้าแด่มังหาราชเจ้ายังมีสัตว์ตัวหนึ่งวิเศษใจสัตว์เพศสามานมีใจบ่นายในอันใจเตตานร้อยมาเกิดในวัดองค์คารราชเทวีเจ้ามีจะแลต้าวสนใจได้ยินคำพามตั้งหลายแล้วใจยืนยาวเจยบานจริงผงองค์การแก่คนตั้งหลายแต่งแปลงศาลาลายด้วยประการดังกล่าวแล้วจำเนียนมาแต่มหาสัตว์เจ้าเกิดมาในข้ากูลมหากษัตริย์ตาลาธิราชคนตั้งหลายก็น้อมถวายของฝากมากนักหนากาณนานับบ่ได้ด้วยเตจาอานุภาวะแก่นไทยตนบุญตาวคนพระญาตั้งเตตราชบ่อาจจอดหยุดได้ก็น้อมมาถวายอย่างบรรณาการมากนักแลส่วนราชาพุทธดีก็ยังรักษาข้าพระโดยยาสาปฏิบาลนานพระมหาว่าได้10 เดือนปัวละมวลกวนพาสู่มหาสัตว์เจ้าตนวิเศษนางก็ใครทอดพระเนตรดูยังเวียงจริงบอกยังตาวสนใจราตาวก็ฮืออมาตประดับประดาตกแต่งยังเวียงฮือวิราชจำเดินตาเหมือนดังเวียงเทวดาบนฟ้าแล้วก็ฮือน้องลามีหมู่เสนาโยธาแวดล้อมเป็นปริวารโดยราชญาณอันวิเศษเพื่อจักทอดพระเนตรเวียงใจเมื่อนางไปรอดตามกลางปอกาลมกรรมสวัสดิ์อันจากเฮโปติสัตว์โปติสัตว์เจ้ากากาจากองค์การนางก็สำแดงอาการกิ่วตองนางจากเฮบอกเหตุอันนั้นแก่เต้าสนใจที่
นั้นสนใจราชก็ฮืออามาตย์แปลงเรือนมงคลกวนพระโสดในที่นั้นแล้วจริงคือคนเฝ้าแห่รอจุกำจุปายนางโพสดีได้ลูกใจตนพาเสดอันบังเกิดแต่องค์ตนในเรือนมงคลที่นั้นแลเมื่อมหาสัตว์เจ้าออกจากขับพาราชเทวีตนบริสุทธิ์วิเศษขายพระเนตรออกมาแล้วก็เหยียดมือขวาไปจากับด้วยแม่ว่าอามาคาแต่แม่คาไข่หือตานักแก่นิเลตินันนางราชเทวีได้ฟังแล้วยังลูกแก้วพุทธาว่าดูราเจ้ารูปลักแม่เขาของเรามีมากนักแก่บอกเคิงใจเจ้าจากหือตานอันใดก็หือตามอันเปิงใจเจ้าเตอว่าอันแล้วก็ตั้งยังโถงอันเต็มไปด้วยคำปันหนึ่งใบในที่ไกลมือโปติสัจเจ้าอันเหยียดไปนั้นแลส่วนมหาสัตว์เจ้าเกิดมารู้จักกับด้วยแม่มีสามชาติดีลีปังเป็นมโหสถตีหนึ่งและเวสสันตลราชและปังเป็นสีธาตุกุมารเป็นปางสูตรนาซอยในกาละนั้นคนตั้งหลายเจียงเบิกบายระวายสีใส่ชื่อว่าเวสสันตลากุมารเหตุเจ้าใดเกิดมาในตั้มกลางหนตั้งป้อกาและในวันมหาสัตว์เจ้าเกิดมายังมีจ้างตัวหนึ่งมีปกติอันจรเดินไปอากาศก็นำเอาลูกจ้างตัวหนึ่งมีตัวอันข่าวตั้งมวลควรเป็นจ้างมงคลตัวพาเสดมาตั้งไว้ในโรงจ้างมงคลเหตุว่าเป็นจ้างเกิดมากำจูสมปานพามหาสัตว์เจ้านั้นแลส่วนว่ามหาสัตว์เจ้าก็จำเริญขึ้นใหญ่ด้วยญาสาปริวารมีกุมารน้อย60,000 คนหากแวดล้อมเป็นปริวารในเมื่อมหาสัตว์เจ้าขึ้นใหญ่อายุได้4 ขวบเขาเจ้าก็กากาดปลดปลดเครื่องประดับตั้งมวลให้แก่แม่นมแห่งตนในเมื่อแม่นมตั้งหลายถวายคืนดังเก่ามหาสัตว์เจ้าก็บรับเอาแม่นมต่างหลายจริงได้ถวายเหตุการณ์อันนั้นแก่เต้าบรมสนใจจุภการพระผู้บานปิตาธิราชจริงได้ปงอาจารย์ว่าตาอันนั้นนาเลิศแล้วอันลูกแก้วหาหือปันไปจุงไว้แก่แม่นมตั้งหลายโจเยื่องแล้วก็แปลงเครื่องคำแดงอันใหม่ใส่หือลูกลักแห่งตนเล่าแลพระมหาสัตว์เจ้ากลาลดปลดเครื่องประดับอันนั้นเป็นตาวันละเก่าคาบจะแลในเมื่อโปติสัตว์เจ้าสายบ่อเศร้าบนรำเตอเถิงต้านแห่งตนดังอ่านยามนั้นแผ่นดินนาสั่งขญาว่าใด240,000 โยจานาการนาก็ร้องกองสนั่นวันไหวไปมา
อันว่าเขาสิเนรุปัปปตาอันเป็นพญาแก่ดอยตั้งหลายก็ไหวนาซึ่งเวียงเจตุตละนากรแล้วก็อ่อนน้อมก้อมไปมาพญาอินตาเจ้าฟ้าจมจื่นนาอนุโมตนาสาธุการเสียงบันดาลกระคลื่นแต่แผ่นดินคืนถึงโสลาสามหาภพก็มีแลการว่าโพธิสัตว์เจ้าคืนใหญ่อายุได้16 ปีเจ้าก็มีปัญญาดีอันเลิศวิเศษเรียนจบไตรเพศตั้งมวลส่วนพระปิตาตนพ่อรำเพิงต่อลูกตนมักไข่เฮือสมบัติตั้งมวลกับลูกจริงด้านถูกเจียนจากับด้วยราชามาตาตนแม่ฮือไปนำราชาธิดาพระญาตนปนมาตราชเป็นเจือจาตราชวงศ์ศาตนชื่อว่ามัทธีงามวิลาศเธอมาเป็นใหญ่แก่นางนาคสนมได้16 ปันนางแล้วก็อาภิเษกลูกแก้วปุตตาเธอเป็นพญาบรมนาถในเจตุตละนครก็มีแลพระมหาสัตว์เจ้าตนเลิศแล้วมีปกติขึ้นขี่จังแก้วตัวประดับด้วยคำไปเด้งดูสลากวันตานแห่งตนวันละ6 ตีก็มีแลอาทาโขในกาลนั้นเมืองกาลิงคาลาฟ้าฝนขาดบ่ตกเข้ากาหมากแห้งเหี่ยวบ่ได้เกี่ยวตามฤดูกาลความกันอยากอาหารมีมากจากเมืองจวนกันกระทำบาปโจรกรรมกระทำตัวเขตบ้านแดนเมืองคนนั้นเนืองอยากเข้าก็ไปลุมเล่าตี้ขวางหลวงบอกข้าวสารตั้งพวงแก่พระญาเจ้ารู้จุปการพระผู้บานกาลิงกาลาชจริงได้มีราชจางอัญญาว่าดูลาเพื่อนต่างหลายเฮ้ยเราจักหือหาฝนไหลหลังห่างตกลงมาจะแลว่าอันแล้วก็ส่งฮือคนตั้งหลายเมื่อสู่ยังที่อยู่แห่งตนแล้วก็สมาทานอธิษฐานเอาศีล8ประการนานประมาณ7 วันบ่ขาดก็บ่อาจฮือฝนตกลงมาได้เต้าไทยจริงกล่าวว่าโนลาอามาตตั้งหลายเราจักกระทำสันใดจะอามาตตั้งหลายจริงไว้ว่าข้าแต่พระยอดไทยราชาพิว่าเจ้าบ่อาจยังเมฆธาราตกต้องใดข้าเงาไทยยังรู้ดีว่ายังมีราชาพุทธตนบนบ่อเศร้าชื่อว่าเวสสันดรในเจตุตระนครราชลูกเต้าบรมนาถสนใจเจ้ามีใจบ่นายตั้งตานเจ้ามีจังสานงามขาวผ่องไปตั้งใดฝนก็ตกต้องบ่กาดกลางควรพาราชาเป็นเจ้าใจพรามไปขอควรจะแลเมื่อนั้นพรามตั้งหลายก็เดินจรเข้าสู่เจตุตละนครบ่จากว่ายนาสู่ศาลากวานตานกินอาหารหลายหลากกินปลามากมวลมีแล้วไล่ทาโดยฝนพงทุลีเอาเพศเป็นยาโจกเดินเตดไปมาเข้าสู่ศาลากวานตานโหนวันออกเพื่อจะขอเอาจ้างแก้วปัจจัย
ทรงพระบุญไขเวสสันดรนั้นแล้วจริงกล่าวว่าข้าแต่มหาราชเจ้าต้นภาพเงา4 ปีผู้ข้านี้เป็นทุกข์หลายไข้มักใดยังจ้างแก้วปัจจัยตัวงามสีสายพาเสดอันเกิดมาด้วยราสมปานแห่งเจ้านั้นแลตั้งสุดว่าพระมหาสัจเจ้าได้ยินพรามกล่าวขอตานจริงกล่าวว่าดูลาตั้นพามตั้นจะขอจ้างแก้วตัวใดเราก็มีใจบ่บันไหวด้วยมัจเจลธรรมจักหือตานเกตันเข้าขานปาติญญาณจักหือจังแก้วเป็นตามก็ลงจากคอจ้างแล้วจริงเอาน้ำต้นคำอันเต็มไปด้วยน้ำคันโทตกะพระผ่านแผ่วจริงจากับด้วยพรามวาดุราตั้นพามตั้งหลายตั้นจงเข้ามารับเอาเตอะแล้วก็ตั้งไว้ยังงวงอันไว้เหนือมือพามแล้วก็ไล่หลังทางโตอย่างทักขีโนทกตกเหนือมือพามแล้วก็หืดจ้างแก้วเป็นตากว่านานาและนาเมื่อนานคนตั้งหลายเขาก็เคิงเคียมหาสัจเจ้าเขาก็ไปร้องดีไกลพระเงาไทยสนใจว่าเตวาคาแต่มหาราชเจ้าพญาเวสสันดรลูกเจ้ากระทำพิษแบบเป้าโบราณฮือจ้างตานแก่พามกาเลงคาลาดเจ้าเจือจาดขอตานเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าได้ยินอำมากล่าวขานมีใจบ้านจมจื่นหอมหื่นยินดีว่าดูราอามาเจ้าเมืองต่างหลายจักขับเราฮือพระลานีไปอยู่กิเลป่าไม้เหตุเราใดฮือตานเราจักตานเยื่องละ700เป็นขนาดเจ้าเมืองจุงฮือโอกาสบ่นานเราจากฮือตานพุ่งนี้เตอกันว่ามหาสัจเจ้าได้พิจารณามหาตานก็เข้าไปสู่ที่นางแก้วราชมาดีจากำดีกำนวยนางอากาศจญามัทีตามกรรมอันมีแต่ก้าวตีพระราชาเจ้าหักยอตามอิเตบุตาปกาเลนาก็มีด้วยภากาดังกล่าวมานี้และนาฟังละจงฟังจงฟังละมลาสัทธาตังลาเด็กขายิ่งใจหลวงลายใหญ่น้อยบัดนี้พอสมควรแก่เวลาแล้วสายอาตมามอนนาทายจะขอเลิกลาไป
อำลาพระพุทธโลกเจ้าปิมปาองค์งามสขอลวดลาไปดังขอกราบอำลาพระสงฆ์สามเณรตนมีศีลสายนาขอกราบอำลาขอำลาศรัทธาพี่น้องต่างหลายอาตมาขอลวดลาไปดังขอมหามลาสถาเจ้าจงอยู่สุขเจอนอเจยนอจงได้สุขกายสบายใจนึกเกิดสิ่งใดขอสมใจไฟห้อยขอมีเงินปันเงินหมื่นเงินแสนและเงินล้านบ่น้อยขอเป็นเศรษฐีด้วยกันหนอจุคนขอมีพญาลายหลอดว่าจะอ่านเขียนหรือเขียนสิ่งใดขอสมองไว้ดังขอเป็นที่ฮักของคนตั้งหลายนั้นขอเป็นที่ฮักแก่คนหนอตั้งปวงขอเทวดาเตนาต้องจงมาตามตัวรักษาจะไปหนทางใดจ้าขอมีแต่ความปลอดภัยดังจะขึ้นรถขึ้นเรือขี่เครื่องบินนขออย่าได้มีหนออันตรายขอสายดุจจะดังท้องตาดังขอมหาโมลา
สถาเจ้าจ้าได้อยู่สร้างกะตามบุญขอได้ปะนอโพธิสัตว์โตนาขอได้ไปเกิดบนสวรรค์จานนาฟ้าพอได้ตกต่ำถอยจ้าสู่อาหารบายหลอนอาตมามอนนาตาได้เทศนาจาข้าปิดผวนแบบเบาขอสุมาอภัยญาติโยมตั้งหลายนาเพราะว่าวันนี้ตื่นเจ้าไปก็มีโดยพระกาดังกล่าวมานี้และเดเฮมาวันตาวันนานิติตาขิญาสังวันนาหิมาปานปริเชตจาห้องเอหิมาปานอันผดับผดาไปด้วยกาธาว่าใดสาธุสาธุสาธุพระแม่ศรัทธาการทวน2หิมปาน134พระคาถาคนเกิดปีฉลูปีกัวพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุลำปางหลวงจำปันลำปางปีนี้เป็นปีคล้ายวันเกิดวันปีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าอารามกล่าวกับผมขอนบน้อมกราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะพระอาเดขานุการรองเจ้าคณะภาค7นะครับแล้วก็ผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับวันนี้ก็จะได้นบน้อมถวายเป็นพระกุศลแด่พระเดชพระคุณวันนี้ไปทุกท่านรับปอนทางบ้านตัวหับปอนครับผมญาติโยมทั้งหลายตั้งใจหับปอนเป็นลำดับสืบต่อไปยะถาวะลิวะหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานะอุปกัปปติเหชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามะนิโชติละโสยะถาเอวังหนตุนีและอาจจะในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันเย็นสะลีสุภาจายะมังกละอันพาเสดลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตำหลายหลอนว่าวันนี้เป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือนยี่เหนือเดือน12ใต้หากว่าเป็นวันลอยกระทงคณะศรัทธาสันนิบาตตันเข้าจุหนุ่มเท่าใจยิงของวัดโลกมลีต่างได้สนงผงขวายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังวัตถุไตยตันตั้งหลายมนต์ฝงนี้มาถวายเป็นตันเพื่อจักปูจายังธรรมเทศนาเนื้อมหาจาดเวสสันดรจาดกกันตวน2อันมีชื่อว่าหิมปานอันประดับประดา
ไปโดยพระคาถาว่าได้134พระคาถาบัดนี้ก็ได้เทศนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อให้แล้วสมดังกรรมผาธนาของเจ้ามูลศรัทธาทั้งหลายก็ขอน้อมเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ญาติโยมทั้งหลายจงได้เจริญไปด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณะอธิประการใดเป็นต้นก็ดีขอให้สมบัติโนไมไฟอ้างไปจุอย่างจุประการบัดเต่าแต่นั้นขอเป็นบุญเป็นกุศลอุติสะแผ่พายไปหาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมิตรเกอสหายครูอุปชาอาจารย์เจ้ามีเจ็ดข้าคุณเป็นเก้าเจ็ดข้าคุณเป็นแดนแสนเจ็ดข้าคุณเป็นกานาสเปสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายที่อยู่พื้นฟ้าเหนือหน้าแผ่นดินสัตว์สี่ตีนสองตีนและสัตว์อันหาตีนบ่ได้จงมาปัตตาอนุโมทนากับเจ้ามูลศรัทธาทั้งหลายฮอนขอให้ได้อาบอยากขอให้ได้กินบัดเต่าแต่นั้นขอเป็นบุญกุศลอุทิศไปหายังเตวบุตรเทวดาที่รักษาจนตัวเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาก็ดีที่รักษาบ้านจองหอเฮือนให้นากรรมมาเขียที่อยู่ที่กินที่ทำงานของเจ้าศรัทธาทั้งหลายก็ดีตั้งเทวดาอันรักษายังวันโลกโมลีนี้ก็ดีรักษาเมืองเชียงใหม่ก็ดีรักษายังวรองค์คงเขตประเทศไทยนี่ก็ดีขอได้มาปัตตาอนุโมทนากับเจ้ามูลศรัทธาทั้งหลายนั้นจงจักมีเตี้ยงแต่ดิลีวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหัสสะเปหิยาติปิจายสิทธิทานังลาปังโสติภากายังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภกังบุติจะยัสสวัสตวสสาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเตสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตภวะตนตารโยสุขีอิคายุโกภวะอภิวาตนาสิริสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังนิพพานังปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิพพานังปัญจโยตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานังปัญจโยโหนตุโนนิจังในนามคณะกรรมการก็ขอขอบพระคุณท่านพระมหานรากรสำนักพระสิงห์หลวงเมตตาแสดงธรรมบรมวลเรียบร้อยขอวันทุกท่านจะได้วันตาน้อยขอขมาเพื่อเป็นบาปเป็นกรรมสืบไปครับวันตามีพันเตสัมปังอาปาลาทังกามาธาเมพันเตมยังกาตังปุญญังสามินานุโมติตัมพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิสลีทีคายุโกโหตุอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุอาการท่านอาการทุ่น3ท่านอาการนะครับ209พระคาถาคนเกิดปีเสือพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุเจ้าแฮแป้นะครับท่านเจ้าคูณน้อยสำนักวัดโลกโมเลนะครับท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลเลขานุการรองเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพและรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็เป็นปีคล้ายปีเกิดด้วยนะครับคนเกิดปีขานคนใดเกิดปีขานเข้ามานั่งในซุ้มนะจ๊ะคณะศรัทธาที่อยู่บ้านปีขานตั้งใจยังมาวัดโลกมนลีตันนะวัดโลกมนลีอยู่ที่สวัสดีขอบคุณครับผม หลายท่านหลายคนกำลังเดินทางมาวัดโลกแล้วก็ศรัทธาที่ประชาสัมพันธ์ก่อนวันนี้เราสืบชะตากันทั้งวันเพราะฉะนั้นคนใดไม่ได้ปูจาตรงชะตาอยู่ข้างด้านข้างวิหารนะครับไปเขียนชื่อนามสกุลใส่ก่อนแล้วก็มาแขวนก็ได้จะไปบูชาเอาปัจจัยใส่ตู้นะครับเชิญเลยอยู่ข้างๆพี่อยู่ข้างๆนะท่านจะบูชาอยู่ที่โต๊ะครับ
เขียนให้ลูกให้หลานก็ได้นะแล้วก็ศรัทธาเนอในลานพระธาตุเจ้าเจดีย์เปิ้ลมีโคมแขวนบูชาพระบรมธาตุวัดโลกบุรีแล้ววันนี้ประคืนนี้เปิ้ลก็โยงฝ้ายไปละถึงปุ้นถึงพระธาตุเจ้าเพราะฉะนั้นเป็นการสืบชะตาชื่อของเจ้าศรัทธาทุกท่านเลยนะครับเจิญนะครับมี2 จุด 3 จุดแล้วก็ทางประทีปนี่อยู่หน้าใครจะบูชาทางประทีปแมลงบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีพระบรมธาตุวัดโลกบุรีบูชาพระพุทธปฏิมาประธานนามว่าพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถเจ้าศรัทธาก็ไปบูชาเลยนะครับแมลงจุดทางประทีปนะครับคณะศรัทธาที่มาแล้วยังไม่ได้บูชากันเทศเอาสตางค์ร่วมกันนี่เป็นการไปก็ใส่เขาใส่ขันที่ต่างกลางแล้วก็บูชาชะตาปีเกิดเอาใส่กวยอยู่ข้างวิหารหลวงตั้งแต่ชวดฉลูคานเทาะมะลงมาสิงมาเมียมาแม่วอกละกาจอกลศรัทธาช่วยกันนะช่วยกันวัดจะสวยเพราะศรัทธาช่วยปัดกวาดวัดสะอาดสวยสดหมดเศร้าหมองวัดจะเด่นพระประชามาประคองหากทั้งสองช่วยกันวัดมั่นคงดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุพชาติล้วนงามตานามรำค่านครพิงนะครับดอยสุเทพเป็นศักดิ์เป็นสีกนพบุรีเชียงใหม่ราชธานีตั้งอยู่ณเหนือและอยู่ทางทิศตะวันตกของเชียงใหม่บนยอดดอยอุชุบรรพตนะครับหรือว่าดอยอ้อยจางมีพระบรมธาตุสถิตเสถียรนะครับมีพระบรมเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ในใต้องค์พระบรมธาตุนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาราธนาด้วยเดชะบารมีพระบรมธาตุวัดดอยสุเทพขออาราธนาบารมีพระบรมธาตุมาประดิษฐานตั้งไว้ในอารามเดี๋ยวมันมีไม้ทั้งข้างพี่อธิษฐานก่อนนะอธิษฐานแล้วก็อธิษฐานหันหน้าไปทางหลวงพ่อประธานก่อนบอกชื่อนามสกุลนะครับอธิษฐานต่อหลวงพ่อก่อนว่าวันนี้ดิฉันชื่อนามสกุลวันนี้มาบูชาดวงชะตาขอให้ดวงชะตาของดิฉันมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์พ้นจากข้อต่างๆนานาเช่นข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อมาหลับมาตื่นข้อมาย่างมาเตียวข้อไม่รู้ไม่เห็นข้อนา108 900ปันประการข้อภายในก็ขอให้ออกข้อภายนอกก็ขอให้หนีตั้งแต่นี้ต่อไปข้อทั้งหลายขอมันลายหายออกไปด้วยเถิดขออำนาจบารมีขององค์พระพุทธปฏิมาอำนาจบารมีขององค์พระบรมธาตุวัดโลกบุรีได้เดชะบารมีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันสถิตเสถียรดูแลอารามวัดโลกบุรีแห่งนี้ขออำนวยอวยผลอวยพรในข้าพเจ้าชื่อนามสกุลตั้งแต่นี้ไปขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอได้สำลิดผลอยู่ก็ขอให้มีความสุขไปก็ขอให้มีความสุขมีโชคมีลาภประกอบการค้าขายก็ขอมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์รับราชการขอให้เลื่อนลดเลื่อนตำแหน่งทำสิ่งใดก็ขอให้ได้สำลิดผลด้วยเถิดอธิษฐานแบบนี้จะประสบความสำเร็จไม่ต้องบอกว่าดิฉันขอถูกหวยนะไม่ได้วัดยังกวงเขาก็ตกใจ วันนี้มันอยู่ยังกวงเนาะผมอันนี้ก็ทุกพระคุณเจ้าเสียงม่วนตนหนึ่งนะครับเตดกุปีมากุปีนิมนต์กุปีนะครับปีขานคือปีเสือนะครับท่านเจ้าคุณน้อยวัดเดี๋ยวจะได้พร้อมศรัทธาจุดเทียนทรงธรรมศรัทธามาแล้วจะทำบุญทำกุศลอย่างไรก็ถามได้นะครับถามเจ้าหน้าที่อยากจะร่วมทำบุญทำกุศลกันนะครับ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าวัดโลกโมลีวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องรถนะครับเรื่องการจราจรรถตู้ก็ดีรถส่วนตัวก็ดีถ้าเข้ามาแล้วนะครับผมขออนุญาตเรื่องหนึ่งคืออย่าจอดซ้อนคันนะครับจอดชิดไหลทางถ้าฝั่งด้านวิหารแล้วก็ฝั่งนู้นก็เข้าซองให้เรียบร้อยนะครับอย่าจอดซ้อนคันเด็ดขาดเพราะมีปัญหาเรื่องการจราจรนะครับบางท่านไปจอดขวางรถคันหลังนะครับรถคันหลังจะกลับออกไม่ได้นะครับแล้วก็ท่านก็ขออนุญาตถ้าจอดก็ไม่ใส่เบรกมือไม่ใส่เกียร์ว่างไว้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่ขออนุญาตเลยไม่จอดคือหน้าหอระฆังทางเข้าลานพระธาตุไม่จอดรถเด็ดขาดนะครับเพราะว่าคณะศรัทธาวันนี้นักท่องเที่ยวจะเยอะจะเข้าไปกราบพระบรมธาตุไม่สะดวกนะครับแล้วกิจกรรมเราก็มีในส่วนลานพระบรมธาตุด้วยสำหรับคณะศรัทธาที่มาจากกรุงเทพวัดโลกโมลีเป็นวัดเก่าของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับสร้างในปีพุทธศักราชใดพศใดไม่ปรากฏชัดเจนขอกราบราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับพระใบดิกาวรัญโยวรปัญญาเมธีวัดสำนักยังกวงสำนักวัดยังกวงนี้เป็นสำนักนักเทศเชียงใหม่นะครับพระนักเทศอยู่ที่วัดเนี่ยเป็นแหล่งผลิตนักเทศเลยนะครับเจ้าวาดพระโคปลัดทีนวัดญาณสิทธิวาทีนี่ก็เป็นนักเทศทับม่านทองของประเทศไทยนะครับนักเทศอยู่วัดนี้เยอะลำดับนี้ไปเรียนนิมนต์ท่านเจ้าคุณนะครับเจ้าคุณน้อยประสิทธิวชิรานุกูลผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารรองคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เลขานุการรองเจ้าคณะภาค7นะครับปีนี้เป็นปีคล้ายปีเกิดของท่านเจ้าคุณตัวศรัทธาพนมมือขึ้นตีกองหั่งลั่นจุมนุมเทวบุตรเทวดาเทพาหักเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองนะครับบัดนี้จุดเตียนอาทิกัลยานางงามในเบื้องต้นคือศีลมัชชีกัลยานางงามในท่ามกลางคือสมาธิปริโยสารนากัลยานางงามที่สุดคือปัญญาธรรมล้วนนี้คือตานาขันณบัดนี้สาธุองค์การสาตานาขันกันดังตานาขันอันยิงหนอพันเจ้าคือ ทุกสิ่งเป็นตาลคนไหลล่างที่ทวนน้ำตาญาติกาถามีหลายพอเศร้านับได้200ป่ายเก้าพอดีบัดนี้ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีโตนันวิเศษขึ้นนั่งธรรมานแก้วแล้วเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังปะชังอาลาอันทนังกาโลมาสุนันโตพรต่อฟังลาจงฟังลาสามนาสัทธาและโมลสัทธาตันนาตังลา
ตังเด็กหญิงใจหนุ่มเทาตีปากันมานั่งฟังธรรมนี้เข้ามาสู่อาลามวัดโลกโมลีแห่งห้องสาธามาตานอักษาศิลและนอบธรรมมหาจารย์เวสสันดร13กาบัดนี้ก็มาถึงยังตาหน้ากันใหญ่กว้างจากได้กล่าวอ้างนานว่าได้209พระคาถามีหลายนานาบ่น้อยปางเมื่อเวสสันดรตันนาตจากได้ลีลาดออกจากมือไปก็ได้หือตาหลายเยืองหลายประกาอย่างละ700ก็หือตานบ่อนน้อยตั้งจังมาตาเสียงและตาสาตั้งของนานาหลายสิ่งตั้งสัพพมิงอาภรณ์เสื้อผ้าก็สั่งลายังปิตามารดาแม่เจ้าลับออกจากเมืองนั้นนาลาเข้าสู่ป่าไม้ป่าปันแสน
นทุกข์ตามมา มองอาภาหอบเอาลูกน้อยกับมาตินาดน้องลาลับจากมือไปตามตานาการเป็นตามปีเปิงปีนี้หรือว่าเสือขาได้ปูจาเป็นธรรมตานเยื่องนี้เป็นกุศลปกหอมเกศีปกหอมดีดีสัทโจผู้บัดนี้สัตตันตั้งหลายก็มีใจผ่องแผ้วเปิดแจกฟังธรรมเทศนาเยื่องนี้อาตมาก็จักได้กล่าวนาทีแจ้งทีใครสงสารเพื่อแจกได้อานิสงส์โจผู้อานิสงส์จักสงนาอยู่บ่ฮือได้ตุกมองผ่านบ่มีภัยพยาธิมาลังควานจูบมือปรารถนาสิ่งใดก็จะเอื้อนาฟื้นสมดังกำมักกำผาธนาแห่งมูลสถาจุใหญ่น้อยหนอคนได้สุขในโลกนี้และโลกหน้าสุขในเมืองคนและเมืองอาภาตลาบยัง
ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแก่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งขอถวายความเคารพนบนอบในปรมีธรรมยังหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพผู้รักษาการดูแลยังวัดโลกโมลีตัตตินีขอถวายความเคารพมายังหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่ตัตตินีตลอดถึงท่านพระครูไพบุญเจติยานุรักษ์ประธานสงฆ์วัดโลกโมลีตัตตินีขอเจริญสุขยังบรรดาคณะศรัทธาท่านทั้งหลายบัดนี้ก็มาถึงมหาจัดเวสสันดรจาดกกันท่วนสามอันมีชื่อว่าตาลกันอันเมื่อพระเวสสันดรจะได้เดินทางออกจากออกจากเมืองไปก็จะได้ฮือตาลสัพพะสิ่งอย่างละ700เป็นประมาณว่าจังมางัวควายธาตุข้าใจตาสีละสาอาหารและโภชนะเสื้อผ้าเมื่อฮือตาลแล้วก็สั่งอำลายังปิตามารดาพ่อแม่เจ้าเพื่อเข้าสู่ในป่าไม้ไปเมื่อไปถึงกลางทางนั้นโดยราชรถก็มีพราหมณ์มาขออย่างราชรถแห่งเจ้านั้นพระเวสสันดรก็ฮือตานไปทุกสิ่งทุกอย่างบอกว่าเป็นราชรถหนต้าเดินทางก็ได้อุ้มหอบเอาจารีและกันหาและนางราชมัทีพาเข้าป่าไม้เป็นลำดับไปต่อแต่นี้ไปอาตมาภาพก็จักเทศนาธรรมเพื่อจะเป็นพระอานิสงส์ให้บังเกิดขึ้นแก่คณะศรัทธาท่านทั้งหลายจงได้ตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังยังพระธรรมเทศนาเวสสันดรจาดกกันตานกันเป็นลำดับต่อไปนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุณสันติภิกขุเตเวปุณตัสสะเมกาตาคัสสะสะนังอาคัตตังกินนุโคกะโลติอาหังคันตวาจานิสามิติปันติจันนโยเคขันตัวสิริตานาคัมปตวัลเลอินตาเตสังสันลาปังสุตัวกลุนังปลิเตวังปาลิยวิติลำดำธรรมเทศนามาในเมื่อกาสัตลาสองพี่น้องยังอยู่แห่งห้องจากกันดังอันเบื้องบันนางลาจาพุทธันดีเตวีจิงมีลาดลำเพิงว่าเข้าสารอันแสบร้อนเนื้อใจมาลอดเถิงเติงกูสันนี้จะเป็นเหตุสันใดควรคุมไปจักหาจักรู้แลว่าอันนางแก้วก็ไปด้วยย้อยยานอันกังกันแต่สายยินถอยเจียนจาแห่งอากาบุตตานางใจนางก็มาร้องให้มากนักหนากวนคุณนามากนักวันนั้นแน่นางลาจะพุทธันดีตนแม่เจือเต้าแต่ละจะวงศาการได้ยินคำจาที่ถ้อยจาอ่อนอ้อยแห่งลูกนักสององค์นานบ่อาจตะลงตนอยู่ใดนางก็มาร้องลำไห้
ไปมาแล้วกองเข้าไปหาเต้าบ่ลมสนใจตนเป็นผัวนางแก้วก็มาร้องลำไห้กล่าวว่าข้าแด่มหาราชเจ้าบ้านเมืองเฮามหาราชเจ้าจักเป็นสถานแก่เต้าพระญาตั้งเตศเหตุมหาราชเจ้าขับลูกเต้าตนนี้กันมหาราชเจ้าเท่าแก่ถอยลีปนหาลูกตนจังครอบครองบ่อนใดก่อนจากซุบเศร้าเงาไม้ในองค์เป็นดังลาจะหงปีกหักตังกูซุบเศร้าอยู่เหนือเปลือกตมนั่นแหละมหาราชเจ้าขับลูกเต้ายังหาโตดบ่อนใดเฮนีเหตุฟังกรรมสี่ปีมาสนสอเต้าตนปอบพิจารณาขอพระลานจะเป็นเจ้าอย่าคำลูกเต้าเฮานี่แดนเตอประหยัดสะเลสนใจได้ยินคำดังหันจริงกล่าวว่านุกะลานางลาจาพุทธดีเต้าพระญาตนใดปฏิบัติบ่ชอบใจเจ้าเมืองขับหนีไปตามจารีตเฮาก็บริตโบราณจากอานุขับตามเจ้าเมืองมากล่าวจังขับลูกเต้าเฮาไปบ่ใจเกิดแต่ใจกูตนเป็นปอกูฮักหนอใส่ใจกูฮักเพียงหรไทยข้างคอยลูกน้อยน้อยของเรานานางลาเจ้าพุทธดีได้ยินคำอันนั้นยินสาลดใจอยู่บ่อนใดก็มาร้องลำไห้แล่นไปมาว่าบัดนี้ลูกกูจังได้สักหมู่จอน้อยตุงใจเข้าป่าไม้ตนหนึ่งคนเดียวดังลือจาลูกกูเคยไปด้วยยานสีวิกายคำบอกปรากเคยขี่รถมาลากอ่อนซ้อนบัดนี้ลูกกูเจ็บได้เที่ยวต่อแผ่นแล่นเหนือดินดังลือจาลูกกูได้ลงท่าจวงจันมันวิเศษเคยนุ่งผ้าตรเตศควรกาได้แสนกรรมมีนังนาฏสนมแวดล้อมทรงแสกออมด้วยโดลิญาดนตรีมีปูจาบองขาดในภาษาราชปุรีจักนุ่งได้จาใบบวชเป็นจีถือเพศละสีนุ่งหนังเสือถือเธอออกดังเล็บจังเจ็บคิงมากนักหนาอันหนึ่งจังนุ่งผ้ากองด้วยข้าและเปลือกไม้ดังลือลูกกูปันนางลาเจ้ามาตีสะไปลาดเคยอยู่ห้องภาษาทมีสะลีบัดนี้นางนี่ไปอยู่ป่านุ่งผ้าเปลือกไม้กองคาดังเลือนนางพระญาจักได้อินดูสะไปใส่ใจบัดนี้นางจังไปด้วยตนเปล่าเต้ามีปืนตีนอ่อนเอาสุกุมารนางดังลือจักเตียวไปได้กลางป่าไม้น้ำนาบัดนี้นาเป็นทุกขนาดจังเข้าป่าไม้ดงเขียวสะพายแม่ผู้เดียวเตี้ยวยังลือจากูนางลาเจ้าพุทธันดีบ่หันนาลูกเต้าจักหันประสาทอันเป่าหือสมเศร้าเงาอยู่ในเมื่อร้องให้ขอจะใจ
เจ้า4 ปีบอกขับลูกกูนี่ฮือปันปาก4 ปีเมืองใหญ่ชีวิตกูบ่ได้จักยืนยาวจะแลอาตมหาสัตโตเมื่อพระมหาสันเจ้าตกวันลุนลุงเจ้ากินไงเจ้าก็คงพายอาองค์ทรงเกตเก่าเข้าเครื่องเต้าปรัญญาสเวยเข้าน้ำโภชนะอาหารอันมีลดหลายประการต่างๆมีหมู่คนอันมากหากแวดล้อมเป็นปริวันก็สู่ควันตานเมื่อยามเจ้าเปิดจักฮือเข้าของเป็นตานจริงโปร่งอาจจะยาอานาถมาตว่าดูลาอามาตตั้งหลายฝูงคนใดมีใจใฝ่มั่งใครใดเสื้อผ้าและจิ้นปลาและอาหารตั้นจุงดาตานอย่าฮือขาดอย่าฮือได้ตีดาอย่าจกตั้งหลายจุงฮืออิ่มด้วยข้าวน้ำอาหารแล้วตามใจเขาเติมเย่บุตธาคนตั้งหลายแก่เท่าก็ปากันนาล้อมล่ำให้เล่าตัวทิศาว่าดูลาเจ้าเฮาตั้งหลายม้วนมาขี้ญาอันขับปรัญญาเวสสันตลาดฮือปันปากจากปลาดด้วยกำเจ้าเมืองมาสนศอกเต้าตนปอหลวดขับนี้เป็นอันดีบ่อนจอบบ่อพระกอบด้วยธรรมตันหือตันจังมาตั้งคาถายิ่งใจและลาจะลดภากดได้สิ่งละ700 สัตกะมหาตานอันนี้มีสันใดอาศจรรย์เกิดกองเป็นตนว่าแผ่นดินนาล้อมและดอยกลางก็มีแลพระมหาสันเจ้าหือตานวันนั้นก็เป็นกาลคำตะวันตรงต่ำพ้นเวลาเจ้าก็ไปสู่พังกาภาษาราชมนตรีแห่งตนแล้วตนแก้วจริงลำเปิงว่ากูจะไปไว้สาสั่งอำลายังพ่อแม่เป็นเจ้าวันผูกเจ้าจากออกเมืองส่วนนางลาจะมาเตก็คันนิ่งใจว่าจังไปตามพระญาเวสสันตลาชจังขออนุญาตโลกาสไปดีนางเทวีก็ไปโดยพระมหาสัจเจ้านั่นแลกันว่ามหาราชเจ้ากล่าวอำลายังพระปิตาติราชแห่งตนแล้วพายหนไปสู่ยังสำนักพระมารดาไว้นางพระญาตนแม่ขออนุญาตแต่นางพุทธันดีแม่เทวีเจ้าฟ้าขออนุญาตให้ข้าได้บวชเป็นจีบวชเป็นฤาษีในป่าเป็นที่เพิ่งใจแห่งตัวข้าพ้นพม่านข้าได้ตานจังมาเพราะว่าข้านี่ไล่บ่อนดีจริงครับข้านี่ออกจากหือปัดปากเมืองไปข้าจังไปผูกเจ้าข้าจังเข้าไปเสพทุกในป่ากว้างเป็นติอยู่และจ้างและเสือมีบวชเป็นฤาษีในป่าจังได้กระทำบุญใจจุวันแลทีนั้นนางลาจะพุทธันดีได้ยินคำเต้าตนลูกจินตันถอยถูกการทาว่าอนุจานามิตังปุนตาปปัจจา
เตสมินชันโตดังนี้เป็นต้นดูแลเจ้าลูกฮักแก่แม่แม่อนุญาตแก่บุตรตาไปจำศีลภาวนาในป่ากว้างเพื่อเสพสังเสวยบุญอันเป็นกุลแก่เจ้าตลาบต่อเต้ายาวจีวังโดยมีแลนางมันทีงามบ่อนเศร้าจุงหืออยู่กับลูกเต้าปอดซองนางจักปองกระตำดังลือในป่าไม้หิมมาบานเหมือนนั้นปรัญญาเวสสละตนรุนกว้างจริงกล่าวอ้างกับพลาเจ้ามันดาวังคารแด่พระแม่เป็นเจ้าพิวานางบัดเทมีใจใครติดตามข้าไปก็จงตามใจนางเป็นใหญ่พิว่าหมอมังใครไปตัวยก็จงอยู่ด้วยพระแม่เจ้าและลูกเต้าทั้งสองแด่เตอตาโตลาจามาติเจ้าจงอยู่ก้อยเลี้ยงลานปู่ในเมืองนี้เตอตีนันนางลาจะมาติจิงไว้พระบาทไทยปิตาวางคานแด่พระมหาราชเจ้ากันว่าได้ปันจากลูกเต้าเจ้าตนชื่อเวสสันตลลาชแม้นได้อยู่ภาษาอันด้วยคำมีนางนาสนมแวดล้อมแห่นแห่อ้อมเป็นปริวารข้าก็หาความสำลันบอดได้ข้าจังไปสู่ป่าไม้เป็นเปื้อนพระเงาไทยลาจะสามีจะแลดูลานางมัดดีจักไปในคิลีป่าไม้อันเป็นป่าใหญ่ดงนามีกำลังอุตสาหะยากเตี้ยคลำบากแต่ดิลีที่นั้นนางลาจะมัดดีจริงไว้พระบาทไตสนใจว่าข้าแด่พระจอมใจนอฟ้าข้าจังโอนภัยใดกุงนั้นบ่อยู่ไปบ่อยาจะแลข้าแต่พระลาจะเจ้ากันว่าได้ปันปางจากลูกพระเจ้าฟ้าแม่นอยู่เป็นใหญ่เหนือนาและแผ่นดินกินสกลจมพูทวีปมีน้ำกุกแก่ตัวข้ากลัวใจแม่ยิงนั้นอันหยาบกานักหนาข้าจากมังคำตามบ่อนใดจังเข้าป่าไม้ตัวไปจะแลเมื่อนั้นเต่าสนใจตนปอจริงตานต่อนางลาจะมาตีวันดูลาลาดมาตีปอจากคำดีตันต่อเจ้าบ่มีใจมอขับตามจังเข้าดงลามป่าไม้พอก็ห้ามได้ดังใจว่าเต่าสลีนงไว้ลานปู่เจ้าจุงละไว้อยู่ภาษาราชมนเทียนพอหือได้หันหน้าลานกำพาเหมือนดังจังเจ้าหันปอสองแดนเตอเมื่อนั้นนางมัตติจริงไว้พระบาทปิตาวางคานแด่พระลาจะเจ้าลูกขาดเน่าลูกเต้าข้าหักเหนือชีวิตบ่อาจจังปิดเปียวไปได้เพื่อข้าทั้งสองจังยินดีในป่าไม้เพราะว่าข้าหันลูกหักทั้งสองและหน้าเต้าบ่ลมสนใจจริงกล่าวว่าดูลานางมันทีกุมารหลานทั้งกูเกยสะเวยเข้าน้ำโภชนะอาหาร
อันมีลดหลายปังการเจือจานด้วยจินป่าอาหารดีลีได้ลานกูดังลือจักไปกินยังลูกไม้และหัวมันแถมปักการหนึ่งลานกูเคยมีนางนาสนมแวดล้อมอ้อมปัดมีด้วยจามาลีไกวกัดไปมาบัดนี้นางลานกูจังไปอยู่ป่าไม้หาคนจังปัดวีบ่ได้เหลือบยุงไตตอมจะแลมาติงเทวีส่วนนางลาจะมาตีสลีสไปไว้ปอผัวสั่งอำลานางนาสนมเจ้าแม่นางแก้วแก่เลือนหลวงตั้งหลายก็เอาลูกแก้วตั้งสองคืนขี่รถก่อนรอทาพระมหาสันเจ้าก็มีวันนั้นแลส่วนพระญาเวสสันตลาผู้ทรงยศอยู่ในป่าหิมพานต์ตันตั้งหลายก่อนสันเด่นขึ้นขี่รถดาไปและตีนใดคนหลายมีแคว้นมากเจ้าก็ฮือสัญญารถขอสั่งอำมาตย์บ้านดุลาเท่าแก่ป้อมแม่ญาติกาตั้งหลายตูข้าตั้งหลายพ่อแม่ลูกจักเอากันไปอยู่ป่าไม้หิมพานต์ตั้งหลายจุงเอากันอยู่หาพญาติบ่อนใดสดสันดีจุงอย่ามีความประมาทอย่าได้ขาดการกระทำบุญอันจังเป็นคุณเมื่อหน้าในฝากฟ้าเมืองสวรรค์ว่าอันแล้วก็ออกจากเมืองไปนั่นแลเบื้องบันนางลาจะพุทธดีตนเป็นแม่ก็ฮือคนตั้งหลายปั๊มเป่งเปลี่ยนเต็มไปด้วยแก้วจิตประการไปตลาดสองครั้งฮือลูกกูวางตั้งจำไตเตอพระมหาสันเจ้าก็ลาลดปลดเครื่องประดับตั้งหลายตานไป18 คราบแล้วก็ออกจากเวียงไปยามนั้นอาศจรรย์เกิดกองเป็นต้นบาแผ่นดินนาล้องและดอยกลางก็เกิดมีด้วยคุณนาดีอินดูเต้าพระญาจักลาปัดปากนี้ออกจากเมืองกันไปวันนั้นแลพระมหาสันเจ้าก็สั่งอำลาอำมาตย์แล้วตนแก้วกองคำลานจะลดจากกันไปจริงกล่าวกำนางนงไว้น้องเนาว่าดูลานางลาจะมาตีพิวาญาจุกคงได้หากมาตามดังอันจุกมาจิ้มไก่จริงบอกรังเงาไทยลาจาว่าญาจุกมาว่าอันเจ้าก็เอารถอย่างทาญาจุกก็มาเติงตันก็มาขอนบนอบขอเอามาแก้ว4 ตัวแห่งพระมหาสันเจ้าก็ปรุงปันฮือตานแก่พระมณาจารย์ฝูงนั้นสันนั้นแลยามนั้นพระผู้หนึ่งก็มาตามหลังเล่นมาตันมหาสันเจ้าก็ขอยังลาดจะลดเจ้าก็เหลือยังลูกเต้าและเมียตนก็ฮือลงจากลาดจะลดแล้วก็พุทธไปฮือเป็นตานวันนั้นแล
ตาโตเวสันตโลเหมือนนันตาเวสันตลลาดฮือลาดจะลดตาลแล้วก็ฮือนางแก้วลาจะมัดตีกามตั้งสองสาลีลูกนักลาดก็ฮือก้อยกาดลงดินตาวพระญาพ่อแม่ลูกก็เอากันไตเตียวไปพระมหาสันเจ้าจริงจะด้วยราชกัญญาว่าจุงเอากันหาผู้เป็นน้องยังปอเบาจากกันสันนี้แล้วก็พากันเอาลูกแก้วทั้งสองไปใจก็เข้าสู่ป่าไม้หิมพานต์ก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนะเงี่ยวพระนมมาขึ้นใส่ก้าวต่างมาลาดอกงามสิ่งนาแม้นว่าข้าได้เตสนาหลอนพิษผวนกระบวนแบบเบาขอพระติลัตตนะทลายแก้วเจ้าจงอดโตสาเพื่อสมกรรมักกรรมปรารถนาสถาเจ้าภาพเก่าสถาตันนาตั้งลาพ้นจากสัมปะขอพัญญาตนาอย่ามาจุจอดตอนตูบ่ได้เมามัวหล่นลูสะดาตันนาตังลามีความสุขกายสบายใจนึกกึดสิ่งใดสมมโนในไฟขอสถาตันนาตังลาได้ถึงอานิสงส์ฟังธรรมเหมือนกันจุหนอคน
ได้พบปาศาสนาของสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีปัญญาญาณผิวพังวันละหมดจดใสดุจจะดังทองตามีกำลังนั้นนาต่อสู้เหมือนช้างปังปายตัวเอกอ้างมีทรัพย์สิ่งจุเยืองนั้นได้กินได้เหลือตานเหมือนพระเวสสันดรจุผู้บัดนี้เทศนามาแล้วศรัทธาได้ตั้งใจฟังธรรมจนสุดซอยตั้งแต่ต้นสะปอนกันนาเก้าทลามต่อเต้านาก้อนไปจากได้ถึงอานิสงส์ดังกรรมมักกรรมภาธนาเหมือนกันจุผู้บ่ได้ลิงลูนอตาตานมีสวรรค์เป็นที่ตั้งยามเมื่อสุดซอยตลาบถึงนิพพานเวียงแก้วเหมือนกันมาบ่ถึงเติงตานสู่เจ้ามีลาภาสักการนั้นนั่นเหมือนกันเมื่อไปวันนั้นและนาตานากันตังนิทิตังกิญาอันเทศนายังตานากันอันพระดำพระดาไปโดยกาเท่านี้ก่อนแล้วสาธุสาธุสาธุทานกันนะครับ209พระคาถาก่อนเกิดปีขานเสือพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุจ้อแฮครับผมใส่ท่านเจ้าคุณนิมนต์ครับอันเจ้าคุณน้อยประสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เอาคุณพี่ขึ้นไปด้วยคุณพี่ปีเสือไปเลยครับอยู่ในซุ้มเนี่ยไปเชิญเลยครับช่วยกันคนเกิดปีขานอยู่กรุงเทพไหว้สาครับคนเกิดปีขานอยู่กรุงเทพด้วยอยู่เชียงใหม่ด้วยอยู่ต่างอำเภอด้วยตั้งใจนะประเคนคันธรรมสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวคุณพี่หยาดน้ำคณะศรัทธาที่อยู่บ้านปีขานปีเสือหยาดน้ำนะวิมลครับ
ยะถาวาริวะหาปุลาปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาอิมินาปุญญกัมเมนะกุศลผลบุญตานตันตั้งหลายได้สละนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังเครื่องสักการะปูจาน้อมมาเปิดจักมาปูจายังพระธรรมเทศนามหาจาตุเวสสันดรจาดกกุศลนรัมมาบุญอานิสงส์ส่งโยปกปักรักษายังเจ้ามูลศรัทธานั้นแม้นมาดจากปรารถนานึกคิดสิ่งสมประการใดจงสมมโนในใฝ่อังจุเยื่องจุประการพุทโธมังกละสัมพุทโธสัมพุทโธติปตุตตโมพุทธมังกละมากัมมะสปะทุกขาปะมุญเจเลธัมโมมังกละสัมพุทโธคัมภิโลทุตัสโสอานุงธรรมะมังกละมากัมมะสปะพญาปะมุญเจเลสังโฆมังกละสัมพุทโธตะกินโยมังกละมากัมมะสปะโลคาปะมุญเจเลสปปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศชันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทังพะลังสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังนิปานัมปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิปานัมจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวันนากัมมังนิพานาปัจจโยโหนตุโนนิจังในนามคณะกรรมการก็ขอบพระคุณท่านพระใบดีกาวรัญยูสำนักอารามวัดยังกวงขอบคุณครับผมวันตามิพันเตสัมปังอาปาราทังขามาทาเมพันเตเมยากาตังปุญญังสามินานุโมติตัมพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิสุขีทิขายุโกโหนตุจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุอาทานกันนี้เป็นปีคล้ายปีเกิดของท่านเจ้าคุณน้อยขอบุญและกุศลได้ปกได้ห่มอันเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับท่านจะได้เป็นร่มโพล่มไทรกับคณะสัตยาสืบไปด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุวันประเวศปีเถาะกระต่ายพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุแจ้แห้งจังหวัดน่านคนใดเกิดปีกระต่ายเชิญมานั่งในซุ้มเลยครับเชิญมาเลยคนไหนเกิดปีกระต่ายมีก็ครับเชิญมาคณะสัตยาเชิญครับเชิญเลยนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในวัดโลกโมลีตอนนี้กำลังมีเทศมหาชาตินะครับบนวิหารหลวงก็ขอเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวท่านใดจะบูชาดวงชะตาราศีขึ้นมาข้างบนได้เลยเป็นการสืบชะตาปีนะครับชั่วฉลูขานทอมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วอกละกาจอกุลท่านใดจะร่วมทำบุญถวายสังฆทานถวายจตุปัจจัยนะครับนี่เชิญนะครับถวายท่านถาดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บอยู่นี่พี่เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเข้ามาให้นั่งนี่ก่อนมีก่อนผ่านนี้ก็ได้ใส่เลยปีเถาะกระต่ายคนใดเกิดกับเมฆปีกระต่ายก่อนกระต่ายเชิญครับ
ปีมะเมไม่ใช่ปีมะเมปีแพะปีกระต่ายนะครับนี่เป็นรายปีกระต่ายวันประเวทคณะศรัทธาที่อยู่บ้านคนใดเกิดปีกระต่ายก็ตั้งใจนะนบน้อมบุญกุศลนะครับปีกระต่ายเรียนเชิญครับศรัทธาที่อยู่นั่งในซุ้มตอนนี้พระคุณเจ้าก็ขึ้นธรรมาสน์แล้วนะครับพระสมุนิชวัตรญาณโสพโนนะครับวัดเมืองขอนนะครับเมตตาเมืองขอนครับครับผมมาแล้วเรียนเชิญคุณแม่จิตเทียนจุดเทียนส่องธรรมนะครับเทียนอยู่ข้างนี้สุมาเตอร์ครับผมเอาเทียนเล่มนี้คุณแม่จุดเทียนส่องธรรมจุดบนด้านเลยครับธรรมะหน้าธรรมะนะครับบัดนี้ลั่นกองจุ่มนมเตปเตวาหักวันประเวทกันท่วนบัดนี้พระคุณเจ้าก็ได้เมตตาขึ้นสู่ธรรมาสน์แล้วยกเอาคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธหนึ่งคุณพระธรรมหนึ่งคุณพระสังฆะหนึ่งยกอันเป็นมังคละมงคลสืบไปณบัดนี้สาธุองค์การสร้างสิริญาณเลยกำมาลวงลำฟ้าปุญจากกิฟามสัมมาส่งโลกลาจมปูเต้าปองทารัตพยามาลาไอจานได้แต่งไว้แล้วญาติได้เรื่องหลายประการยังสตะมหาตานบัดนี้ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีโตนวิเศษเทศนาธรรมวันประเวทพูดแก่ผู้ค้าต่างหลายอันนั่งท่าคอยฟังธรรมังอาลาธนังกะโลมังพุทธปูจามหาเตจวันโตธรรมปูจามหาปัญญวันโตสังฆบูชามหาโภควโหติโลกนาถังอภิปูชยามิข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายขอถวายความเคารพในร่มบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7เป็นต้นเป็นประธานในเมตตาธรรมท่านอาจารย์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระสิทธิวชิรานุกูลหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ในเมตตาท่านอาจารย์ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์เป็นต้นเป็นประธานขอเจริญพรมายังคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่ได้สดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ซึ่งการนี้นั้นเป็นการวันประเวทกันผูกทวนที่4มีพระคาถาว่าไว้จำนวน57พระคาถาเป็นธรรมสืบโหราชตาของผู้ที่เกิดปีกระต่ายเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านไหนที่เกิดปีกระต่ายก็ขอได้ตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเป็นลำดับต่อไปนะบัดนี้นะมาศีลาสอาหังวันตามิใส่เก้าไว้พระ
นาทลายแก้วสิงสาจะสมดังความผสมของมหามลาสถานหนุ่มเท้าพวกข้าอาตมาหม้อน้อยเนี่ยจะขอเหล่าเทพเทวดาเจ้าต่างหลายแห่งห้องสกลตัวเมืองคนโลกกว้างอันหักษายังมูลสถาเจ้าวาจาจุนนอคนเทวดาเจ้าตนหักษายังปาแห่งห้องนอไพรโสรักษาเมืองคนวัดโลกโมลีตนที่รักษายังวัดว่าศาสนาที่นี้ดังขอจงได้มาปัตตาอนุโมทนาบุญกุศลที่เราสมณสัทธาเลมหามูลสัทธาหนุ่มเท่าในร่วมกันกาตามาขอจงได้มาอยกมือไว้สา
สักการะปุจจากุศลให้ใหญ่น้อยที่ลูกหลานเหล่าสมณะสถาและมุลาสถากุคนจากสร้างกุศลสืบไว้ไปนาจูโอคนก็มีด้วยหากกล่าวมานี้แลนะอันเชิญโดยสุเทพเจ้าเจดีพระเสตังคามณีโลกไว้พระพุทธสิงห์เรือรังสีกวนกาเมืองเฮยขอจุงมาอภิบาลไกลอยู่ด้วยสวดสดีใจโยใจโจกจังมคนสุพเลิกมหาวงยิ่งเลวลาพาจูงมาโดนตานตังลายสุขเกษมบ่องแผ้วยิ่งด้วยลาภาอายุยืนยิ่งร้อยวาสาวันนาพองโสภาเลิศลู
นพลากำลังทวนปราบได้หมู่ภัยมารเดินนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปันติปันเตอังคาจันเตมนุเสติสวะคุหิงวากตาปัมพันโตติพุชันติติลำดับธรรมเทศนามาส่วนว่ามหากันสันดาลาตั้งสีตนก็เอากันออกจากรากเมืองไปหันคนทั้งหลายไปนาจึงถามว่าดุราเพื่อนทั้งหลายเข้าวงโกฏปามพันตากิรีมีที่ใดนั้นจะมนุษย์คนตั้งหลายโกฏแขวดหมายรู้ว่าเจ้าพญาเวสสันดราเจียนจากรากเมืองมาจิงยอหัตถะมือขึ้นไหวว่าเตวะคาแด่พระแก่นไทยผู้มีเขาวงโกฏขีเรมีในที่ไก่นักและว่าอันเตตาลกาอันว่าเจ้าจารีและนางกันนาตั้งโกหันดอกไม้และลูกไม้อันตั้งอยู่สองตราบข้างตั้งไปก็มีเจ้าใครใดจิงร้องไห้วอนขอลูกกาเทวัดดาก็อินโดสองแก่นใดจิงเฮอเก่งไม่อ่อนน้อมก้มลงมาปอยอถายุบถือเอาใดมหาสัจเจ้ากบิดเอาดอกมาและโลกไม่โลกสองแก่นได้เราราสวรรค์วานางราชมาเทียตุทรงอิทธิลักษณะทวนบ่ได้ย่อนหันกิ่งไม้ผ่อนกมาบังเกิดสาธุการไม่อ่อนน้อมก้มลงมาปุณณาสัจจันลำเลิศอโหวัตโอยโนด้วยมีแต่และไม่ทั้งหลายอันหาจิตใจบอดใดอาสะไรเสริงอันให้แห่งกุมารก็มาบันดาลอ่อนน้อมก้มลงมาก็ด้วยอนุภาวะแห่งปัญญาเจ้าจอมเชื่องเงาราชาอัศจรรย์อันนี้นาบอกเคยมีมาก่อนคนหัวปองสยองเส้นผลลูกเกิดมีในโลกนี้และว่าดังอันว่าพระมหาสัจเจ้าก็เตียวไตไปยังมีดอยอันหนึ่งชื่อว่าสุวรรณกิรีมีแม่น้ำชื่อว่าโกนติมารามีไปนาได้5 โยชน์ก็นายังมีบ้านพรามชื่อว่า
นาลีดันตะกามเป็นสถานยังนันใสมาตราวัดไร30โยจันกะนันนาเทวดาก็มาย่อหนตางสีโตลจิงเดินหนมาเถิงมาตูตระกะกอนบ่อนนอนเก่าต่างไปวันเดียวก็มารอดเจ้าทั้งหลายสิยอดกษัตริย์ก็ไปรอดมาตุตระประเทศอันอยู่ในของเขตเจตราชปุเรอันอุดมสมฤทธิโดยหมู่คนอันมากดาเต็มไปด้วยบ้านใหญ่น้อยเหลือพระมารบรมวลโดยกินปลาและอาหารเขาเหล่าพระมหาสัจเจ้าก็บอกเข้าสู่เวียงใจยังอยู่ในศาลาที่ไกลประตูเวียงที่นั่นแลส่วนว่านางราชมาดีก็ปัดฝุ่นพงทุลีอันติปาตะตังโกแห่งพระโยเนื้อหัวจริงกันนิ่งใจว่ากูจักเนื้อคนต่างหลายรู้เหตุอันไม่ยากเวสันดาราเข้ามาแต่เตอว่าอันนั้นก็ไปยืนอยู่ที่ไกลประตูศาลาอันว่ายิ่งเจ้าเจตราชหันนางนาตราชมาทีผู้มีลักษณะงามดีจุงแงก็เข้ามาแห่ห้อมเป็นปริวารก็กล่าวโวหารตามข่าวคาแต่แม่เจ้าเทวีเจ้าเคยอยู่ดีสุขมากบ่ทุกข์ยากโดยอันใดเคยไปนะด้วยยัวยานมอบราชสีวิกายกรรมหากนำไปบัดนี้เจ้ามาเดินตั้งไก่ในป่าเจ้ามาที่นี่โดยเหตุใดจามนุษย์สาอันว่าคนทั้งหลายมวลมากก็เข้าลีลาดไปสู่ยังที่อยู่เต้าปัญญาเจตละธาบอกขีญาณมาแห่งเวสันดรเจ้าแก่ปัญญาเจตราชทั้งหลายได้ยินคนมาบอกกล่าวรู้ข่าวอันมาแห่งปัญญาเวสันดรแก่นได้เขาก็ร้องรำให้ไปมางต้องเข้ามาสู่ศาลาตั้งเต้าร้องให้เก่าบาสลายว่าข้าแต่สมมติเตวราชตั้งปัจจาภัยราชบ่มีปัญญาที่โลกาบ่โศกาเดือดร้อนบ่ตุอันจะเลอโจมรีบนมากจังมาหากลวงไหลไปในที่ใดก็ยอมที่ตามไปบ่พลาดสันใดจริงได้จากเมืองมาอันจะเรือพระมหาสัจเจ้าจักบอกเหตุอันมาแก่ปัญญาเจ้าเจตลาชว่าดูแลเพื่อนเจ้าตั้งหลายเล่าอยู่ในเมืองสุขมากบ่ตกยากอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีพยาธิกังวลกับตั้งตนพิตาเทระตั้งปัจจนราช4 ปีด้วยมิแต่เราจ้างมงคลตัวประเสริฐงามล้อมเลิศหลายลามทานแก่พรามกลิงกราชเจ้าเมืองเข้าอำนาจโกธาครับเล่าลากาใจกาออกจากปากพรากเมืองมา
เราจะพากันไปอยู่ที่เขาวงกฏกูเสือสิงพุนแลที่นันเต้าปัญญาเจตลาจริงโอกาสกำงามว่าข้าแด่มหาราชเจ้ามาแล้วโดยดีบ่มีอ่านมารอนนาราก็เจ้าอย่าได้ค่ายหนีไกลจุงอยู่ในเมืองเจตลาดสะเบยอำนาจเมืองมนเป็นเต้าคนตนใหญ่แห่งเจ้าไรเจ้าเราเจ้าจักบรรเทาตุกร้อนบ่โศกกอนโศกากินป่าอาหารมิมากน้ำเพิ่งน้ำมินหากเหลือไหลเจิญอยู่สบายตึกเจ้าขอเจิญเข้าสู่เวียงใจแด่เตอเวสันตโลอาหาพญาเวสันตระเจ้าจริงกล่าวว่าดุราเจ้าทำลายสิ่งอันใดม้วนมากอันเจ้าหากนำมาเราก็รับเอามาแต่แรกเป็นของแขกกุฎยาพระปิตาทิลาครับเล่ากาดเมืองมาเราจะไปอยู่วงโกฏพระปตาจะแลตัวทั้งหลายตั้งสี่ควันไปอยู่ที่แดนใดเจ้าทั้งหลายจุงเฮอโอกาสเต้าปัญญาเจตราชมีโอกาสกำจาว่าพระราชาจุงโอกาสโอคาจักไปขออนุญาตเสริงพระปิตาธิราชสัญจรเมื่อได้คนใจไปตั้นมาขอพระราชาอย่าไปสู่ที่อื่นเจ้าเจตราชจักจมชื่นสมนัสสาจริงปากันมาลิงน้อมแวดล้อมเป็นบริวารเจ้าจักเดินจรไปสู่เมืองเจตุตราชอันเป็นเจ้าอาวาส4 ปีดังเก่าเดลีและนามหาสัตโตมหาสัตเจ้าจริงได้ยินเต้าปัญญาเก่ากำงามเจ้าบ่อาจจักตามใจได้เต้าเธอเก่าใครจะว่าโนลาเพื่อนเจ้าเราตั้งหลายเราบอกวันควายเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่ไพรพระจาเป็นตาปัญญาสอนพระชาราชเจ้า4 ปีข้าเรากาจากเมืองมาพี่ว่าเราอยู่เสวยราชเจ้า4 ปีเศษนาอามาและปโลหิตาจากที่เตียนติดตามมาเกียรติใหญ่จักใดพิษเทียงกันกรรมเดือดนั้นจักมีมากกรรมอันนั้นหากบ่เปิงใจลาวเราจักเอากันไปสู่ยังที่อยู่โดยเขาวงโพธปุญจะแลที่นันเต้าปัญญาเจตลาชได้ยินโอกาสกำจาแห่งปัญญาเวสันตระเป็นเจ้าเขากระทำการพูดจาเต้าปัญญาตั้งหลาย60,000 ตนก็ส่งนอทัศบนแก่นใจเสียงหนตั้งใดจิบโยจนากนานาก็อยู่ในป่าหิมมาปันเตนั้นก็มีแลเอวังพุทเตเต้าปัญญาเจตลาชการว่าโอกาสเก่าหนตั้งอันไกลมาตราว่าได้10 โยชนาเป็นมหาสัจเจ้าห
เขาก็ล่ำเบิ่งในใจว่าข้าศึกผู้ใดอย่าได้โอกาสกระทำร้ายแก่เจ้าราชสีโตลเป็นอนดะไรไตกว่าเขาก็ตั้งลูกพันป่าชื่อว่าเจตบุตรอันสั่งสอนดีตั้งไว้เหือรักษาประตูป่าหิมพานต์ว่าตันจงเป็นจารัตนาในกาดนอกคนเข้าออกไปมาตันจงรักษาอยู่เฝ้าอย่างเป็นทุกโศกเศร้าแก่เจ้าเวสันตราแต่เติกว่าแล้วก็เกินโสยังที่อยู่แห่งตนวันนั้นแลเวสันตโลปีส่วนว่าพญาเวสันตราชกับนางพิญาราชราชากันไปรอดเข้ากันมาตันนาแล้วตนแก้วก็โยนตีนั้นเตียงคนวันบุกเจ้าก็เขาจำพอหน้าสู่หนเหนือก็ไปโดยเขาวิปุลาเจนั้นก็ไปถึงแม่น้ำเหตุมาดียามเมื่อสุริยาหลังสีแดดฮ้อนกาเจ้าก็ปากันมานั่งที่ไกลฝั่งนาทีมีใจเย็นดียิ่งล้ำก็เสวยข้าวน้ำโภชนาหารมีละสวรรค์อันพรันป่าเกิดแล้วเจ้าก็ปิ่นคำแก่พรานป่านั้นแล้วก็อาบองค์สลงเกศแล้วก็ดื่มน้ำอิ่มเพียงใจความร้อนกะหายดับกว่าเจ้าก็เข้าถึงป่าไม้ถึงเก้าไม้นิโคตอันใหญ่อันตั้งอยู่จอมดอยตาสมิงคเนยามนั้นปัญญาอินตาต้นวิเศษรู้แจ้งเหตุว่าปัญญาเวสสันดรได้เที่ยวจรอยากไรเข้าสู่ป่าไม้หิมมาปานพระองค์การตนเป็นใหญ่จริงรีบใดพิจารณาการเอ็นตาลำเพิงสันนี่แล้วตนแก้วกะหามายังวิสุกรรมเทวบุตรตนวิเศษเจ้าจงมาเนรมิตเปรตลงสู่คงเขตเมืองคนในลำมิตรอาสโลมบติโยอันควรโกสนุกใจในประเทศต้องมองเขตเขาวงกฏแล้วจงมาแต่เตโสสาตุติสามปจิจจสิตัววิสุกรรมมันเทวบนตนใจกว้างก็หับเอากำอ่างแห่งอินตาก็มาเนรมิตสาราตั้งโกเป็นที่อยู่เมื่อวันและคืนแล้วเขียนหนังสือไว้ว่าผู้คนใดใครบวชทรงพระหนวดเป็นละสีจุงเอาบริขารคงนี้แล้วจงบวชสร้างพระหนวดแสวงองค์อาจกว่าขับเพเวสาดลายเหล็กย้ายนี่ไก่เนื้อและนกต่างลายสั่งเสลิดอันเมเสียงเปิดเบิ่งกัวกังเอาตัวหลีกเพียกนี้กายก็กาไปโสยังที่อยู่แห่งตนวันนั้นแลมหาสัตโตอันว่ามหาสัจเจ้าก็เข้าไปด้วยหนตั้งเตียวปอผู้เตียวใจใจกังนองได้
ราชบุตรเข้าไปสู่บรรณาศาลานั้นแล้วตนแก้วจริงล้ำเพิ่งใจว่าที่นี่เป็นที่หาอาศัยแห่งนักบวชสร้างผนวดภาวนาเจ้าก็ไขประตูสาราเข้าสู่ในแก้วโกบายน้อยก็เล่นหานนาไปอ่านหนังสืออันต้านวิสุกรรมเขียนไว้เต้าไทยล้วนยินดีว่าโกเนมาอยู่ในป่าอินตาเจ้าฟ้าหากรู้ตานเต้าหันกูจักตกยากลำบากด้วยภาวนาจริงเฮอวิสุกรรมมาสร้างแต่งยังแห่งห้องบ้านนาศาลามีจะแล้วว่าอันแล้วก็เข้าไปสู่บ้านนาศาลาเอาเป็ดเป็นตาภาษารสินีชื่นจอยแล้วก็เฮอก็มาน้อยตั้งสององค์ถ้าลงตนเป็นนักบวชสร้างพระนวดเป็นจีคติญะละสีพ่อแม่ลูกเต้าก็อยู่ในห้องเขตต้องเข้าพระมารว่าได้นานนับได้7 เดือนก็มีโดยหากามานีแลนะนาขอเอาพระพุทโธเป็นที่จำเป็นสารณะที่เปิ้งก่อนสิ่งใดจากแล้วสมดังกำปรารถนาของมหาโมลสถานหนุ่มเท้าแม้นว่าจะปรารถนาสิ่งใดนั้นของสมดังคำปรารถนาเจ้าจุนอแม้นว่าบนโกศลเยื่องนี้มีมากมายสะกขอผลบุญแผ่ภายใหญ่กว้าง
พรหมเทพเทวดาตาอันสถิตอยู่โกเวมาบนขออุทิศบุญกุศลไปรอดไปโดนปิตามาตาแห่งผู้ข้าอันไปสู่ปรโลกไปนาจุหนอคนของท่านทั้งหลายจุตนจุคนได้รับกุศลมั่งมนตุนาตาเหมือนกันจุคนก็มีวันนั้นแลนะวันนาบเวสนากานตานิทิตังกิญาสังวนานาจะเหตุวันประเวทอันบดาบดาไปโดยคาถาวาดอยสิเจตภกถานิติตาบางกมสมเลสเดสาธุสาธุสาธุพ่อแม่พี่น้องศรัทธาทุกท่านวันนับประเวท57 ภกถาพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุแจ้แห้งอำเภอจังหวัดน่านคนเปิดปีกระต่ายพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านวันนี้เทศมหาชาติคือการสืบชะโหชะตาราศีปีเกิดตั้งแต่ชวดฉลูคานทองมาลมมาเสงมาเมียมาชวดฉลูคานทองมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วอกละกาจอกุลอเรียนเชิญเลยนะครับคุณแม่ที่เกิดปีกระต่ายขึ้นประเคนขยธรรมศรัทธาที่อยู่บ้านก็ตั้งใจหับศีลหับปอนมงคลได้เกิดบูชาชะตาปีกระต่ายญาติน้ำใหม่ตาลอุทิศะส่วนบุญส่วนกุศลนาการบัดนี้สืบไปนิมนต์ครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาเอวังโหนตุเดและอัญจนัยวันนี้ก็หาเป็นวันดีสรีสุภมังกละอันพาเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันทั้งหลายเหตุว่าเป็นวันพระเวณีเดือนหยี่เปงมาจุจอดรอดเติงเถิงบัดนี้หมายมีสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาทั้งสองเบื้องเฟื่องฝ่ายต่างก็ได้สรนงคงควายตกแต่งแปลงบำน้อมมายังมาตุปะบุปาราชาดวงดอกเขาตอกดอกไม้ได้รำเตียนได้อารัตนาตนตัวแห่งอาตมะมาเป็นองค์ธรรมกติกาเทศนาธรรมเนื่องในประเพณีตั้งธรรมหลวงเทศมหาจารย์ณวัดโลกโมลีตำบลสีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่นาทีนี้วัสนีแต่ดีลีก็เทศนาธรรมการวันนาประเวทโจบบละมวลไปแล้วบะเต่าแต่นั้นยังมีจตุปัจจัยไตยวัตุตานตั้งหลายมวลฝูงนี้มาทาปณะถวายเป็นตาน
เพื่อจะได้อุทิศส่วนกุศลบุญตานทั้งหลายมันตรงนี้ไว้เป็นส่วนจะได้อุทิศไปหายังเทวบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าตีอันหักษาตนตัวก็ดีเทวบุตรเทวดาหักษาบ้านจองหอเฮือนให้นากรรมเขตก็ดีว่าสนิเตยีลีจะอุทิศไปหายังบรรพบุรุษอันมีปิตามารดาพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ปัตตาอนุโมทนาได้รับทราบพำหู้ได้กินได้บริโภคบรมเจ้าเขาได้เป็นข้าวงายเถิงมาขวายได้เป็นตังแผ่นเสื้อแผ่นผ้ากันมาไปถึงมาลูนมาล่าจุงได้กับกายเป็นข้าวติบน้ำจิ้วซีประการได้กินได้บริโภคประจุมือจุวันประจุขาบจุยามไปช่วยอุ้มโปกโยกย้ายกดข้าดวงวิญญาณให้ได้พ้นเสียงที่ยากก็ได้ภาคเสียงที่ตุกให้ได้เทิงโศกเตียงแต่ดีเกื้อมาตามหาเนรปานนั้นจุงจักมีส่วนหนึ่งเจ้าทิศไปหายังเจ้ากรรมและนายเวรแม้นว่าตันตั้งหลายได้ประมาทกรรมต่อเจ้ากรรมและนายเวรด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมล่ำกว่ากรรมตั้งสามมีอินทรีย์ตั้งหกอริยบทตั้งสี่หู้แจ้งทีร้อนว่าได้กระทำหู้แจ้งทีร้อนว่าได้กระทำเพื่อเมื่อได้เป็นโทษเป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมเจ้าของเจ้ากรรมในเวรได้โพธิโหสิกรรมเมื่อได้เป็นนิวรณธรรมกรรมมันแก่นการจะกำลาบไปสู่สิยังจันฟ้าและเนรปานนั้นจุงจักมีภวสปีติโยวิวัจจันโตสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะตวันตารายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานะสิริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังนิปานัมปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังปานาปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัญจโยโหนตุโนนิจังในนามคณะกรรมการขอขอบคุณนะครับพระสมุนิชวัตรญาณโสพโนวัดเมืองขอนเมตตามาแสดงธรรมบรมวลเรียบร้อยวันตามิพันเตสัมปังอาปาลาทังคามันทาเมพันเตเมยากาตังปุญญังสามินานุโมติตัมพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิเมสัมมุขาสัพพาหรติเตสัมมุขาสัมปจิชามิสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธานักท่องเที่ยวคนไทยก็ดีคนต่างชาติก็ดีถ้าคนต่างชาติเดี๋ยวถ้ามีไกด์มาก็แนะนำว่าด้วยนะวันนี้วัดโลกโมลีมีการเทศมหาชาติหรือว่าตั้งธรรมหลวงคือการสืบชะตาปีเกิดเช่นปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกลากาจอกุลตอนนี้ก็มีการแสดงพระธรรมเทศนาบนวิหารท่านใดจะขึ้นมาฟังได้นะครับแล้วก็ท่านใดจะมาบูชาตุงชะตาปีเกิดชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกลากาจอกุลมาบูชาได้ที่บนวิหารหลวงจะมีตุงชะตาราศีปีเกิดเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอายุนะครับแล้วก็เอาสอดไว้ในตุงด้านบนแล้วก็อธิษฐานต่อหน้าองค์พระพุทธปฏิมาประธานบอกชื่อนามสกุลของข้าพเจ้าแล้วก็เอานำมาแขวนในซุ้มชะตาในได้ายที่บนวิหารสำหรับท่านใดที่จะบูชากองเทศบูชาดวงชะตาก็ไปใส่กองเทศบูชากองดวงชะตาได้อยู่ข้างกำแพงในวิหารวัดโลกโมลีท่านใดจะบูชาธรรมเป็นกองไปก็มารวมมาถวายได้ในวิหารนะครับสำหรับด้านล่างในลานพระบรมธาตุท่านใดจะไปบูชาโคมแขวนเพื่อนอบน้อมถวายในงานยี่เปงต่อองค์พระบรมธาตุนะครับก็ไปบูชาได้ที่ในลานพระธาตุเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วหันหน้าเข้าสู่พระธาตุเจดีย์อธิษฐานบอกชื่อนามสกุลแล้วไปแขวนถวายองค์พระบรมธาตุวัดโลกโมลีพระธาตุวัดโลกโมลีมีอายุหลายขวบปีหลายร้อยปีสร้างประมาณปีพุทธศักราช 2070
ในสมัยพระเมืองเกตเก้าเป็นต้นเจ้าเมืองเชียงใหม่ราชวงศ์มังลายเพราะฉะนั้นเหล่านี้เราทำบุญในวัดโลกโมลีเราก็ทำบุญกับบุรพมหากษัตราธิราชราชวงศ์มังลายเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นประเพณียี่เป่งนะครับประเพณียี่เป่งสืบสานวัฒนธรรมสืบสานประเพณีสืบไปเพราะนะครับตอนนี้เป็นการประชาสัมพันธ์บอกบุญบอกกล่าวกราบเรียนเชิญเพราะฉะนั้นพระนักศรัทธาที่เดินทางมาเป็นคนไทยก็ดีนะครับขึ้นมาบนวิหารได้นะครับมากราบองค์พระพุทธปฏิมาองค์พระประธานนามว่าพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถนะครับเป็นพระพุทธปฏิมาสวยงามของจังหวัดเชียงใหม่รูปหนึ่งนะครับมาขอพรเป็นสิริเป็นมงคลมาเชียงใหม่เราต้องมาวัดเพราะวัดเชียงใหม่มีเยอะมาขอบารมีวัดสำคัญเยอะในจังหวัดเชียงใหม่1วัดพระบรมธาตุดอยสุเทพตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีพระบรมธาตุดอยสุเทพเป็นศักดิ์เป็นสีตั้งสง่าราศีให้ทุกคนได้กราบได้ไหว้หลังจากนั้นวัดโลกโมลีก็เป็นวัดในเครือข่ายวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับมีพระบรมธาตุคู่กันสร้างมานานหลายกว่าปีเพราะฉะนั้นคณะศรัทธาเดินทางมาแล้วนะครับมากราบขอพรสิริมงคลจะได้เกิดขึ้นและที่สำคัญวันนี้มีการบูชาปีเกิดท่านใดอยากบูชารวมชะตาปีเกิดก็บูชาตรงได้ที่โต๊ะกองอำนวยการนะครับไปบูชาเขียนชื่อนามสกุลได้อันนี้บอกคณะศรัทธาเพราะว่าตรงจะแขวนไว้จนเสร็จสิ้นงานก็เป็นการสืบชะตาให้กับท่านไปในตัวด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับแล้วก็วันนี้กิจกรรมมีไปจนถึงช่วงค่ำขณะนี้แสดงธรรมพระธรรมเทศนาตั้งแต่ภาคเช้ามาทศพรตั้งแต่เวลาประมาณ7 นาฬิกาคนเกิดปีหนูก็ไปกราบพระบรมธาตุสีจอมทองอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่2เวลา8 นาฬิกาถึง9 โมงหิมพานต์134พระคาถาคนเกิดปีฉลูหรือปีวัวพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปาง3กาทานกัน209พระคาถาคนเกิดปีเสือพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่นะครับอันนี้ก็แสดงพระธรรมเทศนาไปแล้ววันนประเวท57พระคาถาคนเกิดปีกระต่ายพระธาตุปีเกิดคือพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านนะครับเดี๋ยวอีกธรรมหนึ่งที่จะเดินทางมาถึงคือธรรมชื่อว่าชูชก79พระคาถาคนเกิดปีมะโรงปีงูใหญ่ท่านใดเกิดปีมะโรงเข้ามานั่งในซุ้มได้เลยนะจ๊ะเข้ามานั่งด้านหน้านี่เลยเดี๋ยวจะได้จุดเทียนส่องธรรมด้วยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับคนเกิดปีมะโรงเพราะว่าปีนี้ปีหน้าจะเฮงคนไหนเกิดปีมะโรงยิ่งเสริมดวงชะตาจะเฮงมากๆนะครับคนเกิดปีมะโรงจะเป็นลำดับไปชูโชค79พระคาถาพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุพระสิงห์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้วก็เวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงจุลพล35พระคาถาคนเกิดปีมะเสงงูเล็กพระธาตุไปเกิดคือพระธาตุพุทธคยาประเทศอินเดียเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ต้องไปไหนไกลเรามากราบพระธาตุในวัดโลกโมลีได้ในลานพระบรมธาตุจะมีพระธาตุประจำปีเกิดทุกปีท่านใดจะบูชาตุงก็ไปที่โต๊ะเลยนะครับสตังค์ปัจจัยเอาใส่ตู้นะครับตุงชุดละ100 บาทนะครับเขียนชื่อตามปีนักกษัตริย์ราศีปีเกิดคนที่เกิดปีไหนก็เลือกเอานะครับเกิดปีตั้งแต่ปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกลากาจอกุลเขียนชื่อนามสกุลของท่านวันเดือนปีเกิดอายุนะครับบางคนบอกว่าดิฉันอายุเยอะแล้วเขียนเล็กเขียนน้อยๆได้ไหมเอาได้แล้วแต่กำลังแล้วแต่นะครับบางทีไม่อยากไม่เปิดเผยอายุนะเชิญนะครับเขียนชื่อเสร็จแล้วก็เอาชื่อสอดเข้าไปในด้านบนที่เป็นช่องว่างนะครับหันหน้ามาทางองค์พระพุทธปฏิมาอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านอธิษฐานขอให้บารมีหลวงพ่อพระพุทธปฏิมาประธานพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถอำนวยอวยผลอวยพรให้ข้าพเจ้ามีความสุขมีเกินในหน้าที่ในการงานนะครับอธิษฐานแล้วก็เอามาแขวนอธิษฐานเสร็จแขวนในซุ้มชะตานะครับพระคุณเจ้าก็จะแสดงพระธรรมเทศนาตั้งแต่ช่วงเช้าถึงค่ำมีทั้งหมด 1,000 พระคาถา
นะครับมี 1,000 พระคาถา13กัน13กองนะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญเลยนะครับขณะนี้มีเวลาก็เชิญแล้วก็ด้านข้างก็ยังมีต้นบูชาชะตาปีเกิดท่านใดจะร่วมทำบุญบูชาธรรมชะตาปีเกิดไล่ใส่เลยนะครับดูปีเราเกิดปีไหนอธิษฐานแล้วก็ปักปัจจัยเท่าไหร่ก็ได้20 บาท30 บาท40 บาท50 บาท100แล้วแต่กำลังทรัพย์นะครับอันนี้ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวทุกท่านตอนนี้ไปก็เกิดปีมะโรงท่านใดเกิดปีมะโรงงูใหญ่เข้ามานั่งในซุ้มรอก่อนนะครับรอพระคุณเจ้ามาเดี๋ยวจะเริ่มนะครับเราจะจุดเทียนบูชาพระธรรมบูชาจิตจุดนะครับมงคลจะได้เกิดกับทุกท่านนะครับแล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวก็ดีรถขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องรถทุกคันที่เข้ามาในบริเวณวัดโมลีทุกคันขอให้ความร่วมมือกับทางวัดด้วยนะครับว่าไม่จอดละเกะละกะไม่จอดกลางถนนนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับจอดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจอดเข้าไปในซองแล้วก็ขออนุญาตคือไม่จอดซ้อนคันเลยนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเมื่อคืนก็ผ่านมารถจอดด้านในออกไม่ได้กันบางท่านมาจอดรถทิ้งไว้แล้วไปเที่ยวนะครับ2-3 ชั่วโมงแล้วไม่กลับมาคนข้างในออกก็ไม่ได้กลับก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือเลยเราช่วยกันสำหรับรถจักรยานยนต์นะครับจอดเข้าไปด้านในเลยนะครับไม่จอดซ้อนคันออกมาบริเวณถนนเด็ดขาดนะครับเมื่อคืนนี้เจอปัญหาเยอะกับเรื่องรถนะครับบางท่านอยู่ข้างในออกไม่ได้เลยรถมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ข้างในก็ออกไม่ได้เพราะข้างนอกซ้อนคันเข้าไปเยอะนะครับเมื่อคืนนี้คนมาเที่ยวครับคนมาเที่ยววัดโลงโมลีเยอะมากราบขอพรเยอะปัญหาเรื่องการจราจรเลยมีปัญหานะครับเพราะที่วัดมันไม่กว้างที่จอดรถไม่เยอะนะครับขออนุญาตส่วนรถจอดด้านนอกได้ในส่วนหนึ่งข้างหลังวัดส่วนหนึ่งนะครับข้างหลังวัดส่วนหนึ่งแล้วก็ท่านใดที่เข้ามาถ่ายรูปบันทึกภาพเรามาวัดเก่าวัดแก่วัดของจังหวัดเชียงใหม่อีกวัดหนึ่งเชียงใหม่มี1,000 กว่าวัดโลกโมลีเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความเก่าแก่ฟื้นมาตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 2544 พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาฟื้นเอาอารามแห่งนี้ขึ้นมาพร้อมด้วยคณะสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ฟื้นขึ้นมาเป็นศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบมาวัดเป็นวัดพระดอยสุเทพนะครับในเครือมีวัดโลกโมลีวัดหนองจิตลี56 วัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาฟื้นนะครับเป็นวัดศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วที่สำคัญวัดทุกวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อไปฟื้นเป็นวัดที่ปูละพระมหากษัตราธิราชราชวงศ์มังลายทุกพระองค์ได้มาสร้างนะครับได้มาส่งเสริมอุปถากไว้ว่าประมาณราวปีพุทธศักราช1310ประมาณนะครับพระเจ้ากือนาธรรมิกราชอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ที่บริเวณส่วนนี้ทั้งหมดเป็นที่พักสงฆ์สมัยนั้นเพราะคณะสงฆ์พระสงฆ์เดินทางมาเยอะจากต่างบ้านต่างเมืองเข้ามาเยอะไม่มีที่อยู่ที่อาศัยของพระสงฆ์ก็ส่วนหนึ่งคือวัดโลกโมลีเป็นที่พักสงฆ์ตั้งแต่บัดนั้นนะครับหลังจากนั้นมาพระเมืองเกศเกล้ามาสถาปนายกที่แห่งนี้เป็นที่วัดเป็นพระอารามหลวงขึ้นนะครับก่อร่างสร้างองค์พระบรมธาตุเจดีย์ขึ้นมาวัดที่พระมหากษัตริย์สร้างเรามาวัดที่มีความสำคัญนะครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็มาแล้วพระปริญญาทิตธรรมโมวัดหางดงมาแล้วนะครับเมตตาปารมีธรรมครูบามากุปีที่เปลี่ยนหลังคากุปีครูบามาลันเนอร์เสียงม่วนเสียงใหญ่นะครับเทศมหาชาตินิมนต์กุปีเอาเจอนะครับคนใดเกิดปีมะโรงมานั่งในซุ้มได้เลยปีอะไรครับเนี่ยถ้าปีมะโรงก็เข้ามานั่งในซุ้มนะครับถ้าปีอย่างอื่นก็นั่งถัดกันไปนะครับเราจะเริ่ม
การว่าวันนี้พระคุณเจ้าก็มาละพระปริญญาชูโชคทิตธรรมโมวัดหางดงนะครับเมตตามาแล้วศรัทธาท่านใดอันนี้ขออนุญาตเวลาสัก1 นาทีประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งก่อนคนใดจะบูชาดวงชะตาราศีปีเกิดนะครับไปบูชาตุงได้เลยนะครับเราเกิดปีอะไรเปิดปีอะไรก็บูชาปีนั้นแล้วก็ที่สำคัญเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็เอาสอดในช่องที่ว่างๆนะแล้วก็อธิษฐานสำคัญที่สุดต้องอธิษฐานก่อนที่จะมาแขวนบอกชื่อนามสกุลข้าพเจ้าเอาเก้าอี้นั่งก็ได้นะครับคุณแม่นั่งเก้าอี้ตัวเล็กได้นะแข้งขาไม่สบายก็นั่งได้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราเป็นสวกันละนะครับนั่งเก้าอี้ลำดับนี้ไปคณะศรัทธาท่านใดที่อยู่ข้างล่างก็เชิญนะเชิญเข้ามาแล้วเชิญเรียนเชิญเดี๋ยวคุณแม่จุดเทียนส่องธรรมเลยเนอะคุณแม่มาจุดเทียนส่องธรรมครับจุดเทียนตั้งบนปุ๊บคุณแม่ทั้งสองเลยครับแม่จุดเทียนส่องธรรมก่อนจุดเทียนส่องธรรมครับศรัทธาทุกท่านตั้งใจบัดนี้ได้จุดเทียนส่องธรรมอาทิกัลยาณทีได้ลั่นกองจุ่มนุมเทพเทวาฮักเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองลูกขะเทวดาอากะสะเทวดาอินพรหมยมยักษ์ขุดหนักน้ำปรมัยไอสวนเจ้ามาเป็นเก้ามาเป็นประธานจุ่มนมณฑลสถานนาการบัดนี้พระคุณเจ้าพระปริญญาธิตธรรมโมวัดหางดงก็เมตตาขึ้นสู่ธรรมาสแก้วแล้วทุกท่านก็มาถึงธรรมชันว่าชูโชคปูคาตั้งลายอันจุ่มนุมกันอยู่บนวิหารหลวงอารามวัดโลกโมลีตตินีขอกรมกราบพระมุนีโตนำวิเศษแสดงธรรมชื่อว่าจูโจกมี79 บาทบาลีบัดนี้ขอนิมนต์พระมุนีโตนเลิศแล้วคือนั่งธรรมาสแก้วโจงเทศนาธรรมโอษแห่งผู้คาต่างหลายอันนั่งท่าคอยฟังธรรมังอาลาทัดนังกะโลมังวันตามิเอโภคาก็ขอยอมสาใส่เก้าไว้พัติรัตนาทลายแก้วเจ้า30 องค์งามเธอแล้วตามความประสงค์เพื่อเป็นเบ่งมงคลสืบไปนะขอได้ขจัดปัดเป่าเสียยาเสนียดจังไรโจจาขอมนุษย์โลกและได้อยู่สุขเจริญบานขออัญเชิญเทวดาจต่อไปบ
หอนอากาศกว้างไปใต้รักนานาถึงพระแม่เจ้าธรณีเทวดาอันรักษาวัดโลกมอเลศาสนาตัดเตเนโจโตจูองขอจงมาโมตนาบนกุศลกับศรัทธาวานที่ได้ปะมานั่งฟังธรรมในวันนี้นั้นขอสิทธิยงเจ้าจงมีใจโจโกโคนเอาคนพะเลิศล้ำเป็นมนต์ก็สอนมาบันดอนเป็นปอนแก่กล้ามากำจัดสิ่งโจจาหมู่ภายมาคือออกจากตนตัวแห่งศรัทธาเจ้าใหญ่น้อยตัวห้องสันทานฝงไพมันอย่ามาเกิดกายขอตันใดหายหอดร้ายอยู่โดยโสสะเดอาตมามอนน้อยเตสะนาธรรมดวงเดโชชกวานเกิดตั้งหลายได้สะสมเสพมาเกิดในความสุขตั้งโลกนี้แล
เมืองฟ้าทาลาพึงเนลาปาและเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตะตะกัลเลงกัลลันเทโตดาเวทังพระมัณณกัมมาวันสิจุจังโกดัมมาพระมโนเพ่กัจจันเลยายะกังหาปันนาสิตังนังเพนตวะเอกัสสมิงพระมโกเลธาเป็นตวะโพนาทันนังปริเยสะนันทายาการโตติลำดำธรรมเตสะนาคมมาเถิงมาต้องยังโจจักกระทำกันทวนหาส่วนพระมังหากษัตริย์ตั้งสี่พระองค์พ่อแม่ลูกออกไปปลูกสร้างเป็นละสี่อยู่ในบงกฎกิเลสป่าไม้ในกาละเมื่อใดตะตาในกาละเมื่อใดตะตาในกาละเมื่อนั้นยังมีพระมานาโหนึ่งชื่อว่าโจจักกระทำยินลำบากตกตุกอยากเห็นใจจริงเล่าใจก็ได้อันว่าจกใจพระมารว่าใดร้อยกะหาปันนาจักว่าใดปันเกินตาพิจันจะลำดับมาแต่ตนใดร้อยกะหาปันนาเลือนแห่งพระนั้นเล่ามีสีเจ้าเอาไม้เป่าหนุ่มมาแป่งเนี่ยย่องแย่งแม่นบ้ามาคือแกว่งหางก็ไว้แมวไอ้ก็เฟื่อนก่อนใจหาตีจับไว้ทงคำใดจับไว้บนหัวก็ว่าเป็นจ้องจับไว้หน้าปอกกันเหนียวว่าจนจับจกจังมันจริงปกเอาคำไปเล่าจะใจไปฝากไว้ที่ข้างคนที่ไหลบอกมีสังเท่าวังใจไฟหอยอย่างนางสาวหน่อยจริงลิ้งกันฝากไว้แล้วก็เดไปขอแทนเล่าจะมาถามของเก่าแห่งตนนี้ไปเหมือนจะลำทำว่าได้หลายปีนี้ไปเหมือนหลายกว่าเขาก็ว่ามันเมื่อมอนจริงได้ใครทงทอนคำออกใจเท่าก็ใจไหลขึ้นมาเนี่ยมาทำหาจะโจทย์จะจากเบิ่นจังตุนยาเตเมื่อนั้นข้าคนพรำถอยไหลบอกมีสั่งใจกล้าดีคำพามเต้ามีลูกเดียวยิ่งงามจะจอนจื้อบ้านนางเนื้ออ่อนมิตรตาจริงจับดาขายกว่าเป็นกล้าดีคำพามเมื่อนั้นแลโจจะกับทำจริงลมเหล่านางดุ่มหน่อยว่าเจ้าแม่หน่อยเมตตาคนเล่าปูจังเอาเจ้าเมื่อไว้แต่งตัวขาดนางก็เตี้ยงว่าจับได้แต่งครอบครัวตุกจองปูจับย่องเอาไว้เป็นลานนางเมตตาจริงมังคานว่าดีและปูเฮยเมื่อนั้นโจจังกระทำก็เอานางงามดุ่มหน่อยเมื่ออิ่งอ้อยใจสวยเลือนมันเมื่อนางงามเมื่อนอดแล้วนางแก้วโยบอกเอ่ย
มันก็มาเยี่ยจงเจยจ้าตอกบานดูแลนางน้อยหนอน้องรักปานใจเจ้าจักเมื่อเครื่องประดับอันใดโกปีก่อนยังฮือแต่งสร้างว่าจักมังนาต่างและคำซอยใส่ไปแขนรู้ว่าเจ้าจักมักตีแวนโกนิวรู้ว่าจักมักเสือใส่ไม่คำรู้ว่าเจ้ามักสินดำลงตาใหญ่โกปีก่อนจักแห่เงินใดจุกอันจะเล่นนาบ้านนางเมตตังตาก็ปันเตบาดมันดำเดิมลูกเจ้าป่มเลินพวนเท่าจุกวันยามพรามตั้งนายหันนางเมตตังตาป่มเลินพวนเท่าจุกคำเจ้าแรงไงเขาก็เสียได้อยู่บ่ได้ก็กล่าวที่ไก่เมียมันบ้านดูนานนางตั้งนายดังเรือปักมาดปอโอปาทางรักษายังโตตั้งลายจุกคำเจ้าเป็นดังนางอามิตันตาปั้มเลินพรเท่าโจจักกระทำนั้นจะเมื่อนานนางตั้งหลายก็มาจากกันบ้านดูแลสหายตั้งหลายแต่ก่อนหัวเราบ่อ่อนบานลายสังเตือดีเลยตั้งแต่เมื่ออีกาเลโพตีมาอยู่บ้านผัวเราจริงจักดาบ้านเราเทขันดีเราจักทำมันดีจากบ้านตีดีต้อเขาก็ปากันมาจมนมกันยังตาลองอ้นดาบ้านนางอามิตตังตาดูลาอามิตตังตาเฮยพ่อแม่นางมีใจดังเหินยังหนุ่มน้อยเป็นสาวจีจ้อยแกร่พรำเท่าพังห้อยนี่จะดังโกลำเปิงโดแม่นางผู้นั้นมีใจบาปเป็นข้าศึกหยาบจังนางจิงปดไปเฮือมึงนางแก่พรำเท่าดังจักส่งตัวนางน้องเดาได้ผัวเท่าสัมปูมุนมางลอยว่านางได้ทำบนใจเสนางจิงได้ผัวเท่ามาก่อนเจ็บกายแต่เด็ดเดโดรานางอามิตันตาเฮ้ยดังโดนนางมีใจปฏิพัติกับโดยพระเท่าแก่สามสาวหญิงคงเป็นสาวซ้ำเจ้าไผ่บ่อ่อนมีผัวเท่าเสมอดังใจเจ้าแม่ทิ้งบางนางนุ่งดีขึ้นเดือนแห่งปอมแม่จากสานุกกับโดยพรามเท่าแก่ดังเรือดีนั้นจะนางเมตตันตาบอดสมัติผ่านอยู่ใดก็ร้องให้ติ้วน้ำรีบมาเลือนโจจักกราบทางเสื่อนสัตตาพอหันเมียรักร้องให้บอกล่อมาหาโอดเมตตันนาบอดได้เจ้าใจเล็บมาทำบ้านดูแลนางน้องงามน้องพี่เจ้าเป็นสันใดจะจริงลองให้เดินจะดูบ้ากี่นางเบียพรามตั้งหลายโอบอกงามสักกาเป็นขี้ขาดตั้งตัวยังหัวโซนไปตั้งหน้ามาโยธาดาโซเสียเขาก็มาปนตาโกเนื้อใจโกโยบัดได้จริงร้องไห้เล่นตีมาและดาพรำเฮยพรำได้ยินกับนางอามิตตันตามาเก่าใจร้อนพังเผาโกธาจัก
ปิจารณาทีดูก่อนกรรมอันนี้ก่อนหลังบ่เป็นแต่จะแลโกจะได้ติดไตโดจักโจถึงจะบันจักจักขึ้นกวนเมืองฟังกันว่าโกแปะจักแต่ไม่ทำจะว่าจักไปต่อกับโยคะโพคะโพพดลงเล่นไปมานางอาเมตตันตาปนาจิงเก่าว่าโดราพรำแก่ตั้งแต่ต้นนี้ไปโกจังบอกกลางไกไปตักน้ำยังตาหาหิวติ้วผ่ามันเดือนเหตุว่าเบียพรำตั้งไหลเบือนลงกันดากำไหลว่าสหาว่าโกยังเป็นสาวดงน้อยปล่อยมาเป็นเมียพรามเท่าหลังโกนี้แลเมื่อนั้นโจจักกลับทำจริงจากำงามอ่อนอ้อยซึ่งนางแม่น้อยอามิตาตาว่าดูแลเจ้าแม่น้อยอามิตาตาอันว่าการอันใดมีในบ้านเจ้าอย่างบ้านจับแต่งตันกะตำเจ้าอย่างบ้านจับจำนำโต๊ะแต่งอย่างน้ำกินแห่งสองเราโกปีจับไปติ้วตักมาเต็มหาบแม่เต้าทาอาบยังเรือนราเจ้าโสภาเฮยนาดน้องเจ้าอยากจมฟ้องลาพี่น้องจังก้อยกัดตำเรือนนาโตเจ้าบ้านนันนางอาเมตตันตาจิงเก่าบ้านดูราท่านทางขออยากโกได้เกิดในข้างคนอันใดโกได้มาเกิดเอากำเนิดปฏิสนมาเกิดเป็นคนสักเพศทำมันจากโลกเหตุอันนี้ดินเลโกปีเตียงจักดีไปปอดโยเป็นเมียพระปูปอสองพิว่าเบิ่งปอกไปปอกสะแบ่งหาผู้ใดยังข้าใจยิ่งใจโกยืนละไอบอนโยในเดินเท่าปูปอสองโกจักปองดีเงือใดจังละทำเท่าไว้โยมองได้และนาโจจักกับพรำจริงเก่าบานัดเทเมสิบปัญชานังมาดูแลอามิตตาตาเฮยว่าเจอสีลำปัสสาแดนสิบปะคนโกเปก็บ่ได้เรียนมาหล่อเล็กหล่อต้องแดงหล่อกากแก้วเฮอเป็นกังกูปีก็บ่ได้เรียนมากูปีก็เป็นคนเท่าต่อยไหลพันยาตั้งมนยาหน่อยใหญ่โหลาตามกฎนอนจำโดยำมาดและนางปอนโกปีก็บ่ได้เรียนเอานางอย่างเงาอย่างเกียนจ๋าส้มเสียหัวใจปีเท่าจักก้อยขาดด้วยขาดใหญ่เล่นใจในตีไกลการนางจะแลเมื่อนานนางเมนตาตาก็มากล่าวว่าดูแลพาเห็นว่าเมืองบอกไปของควายได้ขาดจ้อยใจปั๊มเนินโกตัวโกอ่อนหลังจักโยจักละทำเท่าโปไว้บอนตายจักแดนตักโตเมื่อนั้นทำปาลาบาปไม่อยู่บนใดยิ่งกว่าเท่าเมาหัวโดยกามะลาข้าเขาอำนานกวมเมียเนียวว่าดังจังดีเสียบอนโยรำเท่าโปเตียนจาบ้าโดลานางเจ้าแม่อาบิตาตาเฮย
เจ้าจงแต่งดามาไว้ยังเขาทงไตเขาทงใส่ตั้งเขาสะโตหงสะโตย่อยดังพึ่งใหม่และพิงเกิดเพื่อจันเธอปรางเท่าไปกินโหดตังแล้วเอามาไว้ตีไก่เธอพระปราบใบเอาไปกินนั่นแหละโจจะโกงเป็นส่วนโจจะกระพังก็เอองบ้านนางแก้วอมิตรตันตาบ้านดูลานนางใส่ใจเฮยนางใส่ใจกูปีตั้งแต่นี้เจ้าอย่าได้ลาสะใจอย่าได้ออกไปนอกเดินเด้าของเรือนราเมื่อจวดเวลากาละอันค่ำอันหนึ่งอย่าได้ลาเต้ายำกลางคืนอย่าไปยืนทักคมใกล้พรามตกแล้วลามอย่าได้จามไอลักลืออะแหมลงอาจดังอย่าได้ปักมาดิเลนางยังเป็นสาวจีงามจงลมกว่าพรามเท่าดมคัดคืนอันหนึ่งให้มาร้องกลางคืนดกดึงนางอยากได้ตุนไปหากวนใจปัลลาเตียวสอดปุ๊บปั๊มกอดเจยจงเจ้าแม่จงพาลงกับการปัญญาใดขี้ขันตื่นนอนฝ่ายใดคบใจเจิงโจจักลิงโลมันยานันเตว่ากันว่าเก่ากำงามที่ถอยจากอิ่งอ้อยกับนางอามิตรตันตาปักนาน้ำตาไหลอาบนาตุกเต้าฟ้าเล่นลนแล้วก็ขึ้นบนเดือนสูบเกิบเท่าเกิบเก่ากำบทที่จำเลิงใจเก่ากำอำลาจักใจสบายทงใหญ่คัดไตเขาอยู่อึ่งปึงมันก็ปึงเดินไปจักใจเพื่อไปหาข้ามาไว้ป้อมเลินเบียมันก็ลงหนตั้งเสียเข้าไปสู่เมืองเสวิลานอันเป็นอัมบานเจ้าสิปีตีได้เจ้าสิปีจงดมกันบนหมู่พระเท่าก็เข้าไปสู่ธรรมหาว่าพระยาเวสสันตะลานตั้งดาวไปอยู่ดังดาวแดนใดข้าทุนใจจงจอดเต้าตนยอดสันปาละเมคนตั้งหลายมีมนโมสมกันอยู่ยังศาลาเขาเล่นมาลุ้มด่าพรามพระยางามเวสสันตะลานพรามกัดลิงกาลาดเมืองสู่มาบิดเบียนโกขอใจใจจังเพิดตั้นบอกไว้เตนดานเจ้าเมืองล้นลานเกียรติเฮอดาวขับหนีจากดาวเสียปีตั้นเอาลูกและเบียนหนีไปโยเขาแก้วโก้วงกดกิเลโซตั้งหลายเบิกเดสักหยาดเยอะเฮอเจ้าล้านโกนีคนตั้งหลายขับไล่ตอนมุกตียังทางตาจีใจปากเขาเก่ากำหยาบซึ่งทำว่าอันวันนั้นแหละส่วนโจจะกราบทำปัลลาอันเตบันดาหากบันดาลเข้าหัวใจก่อนลงเข้าไปสู่ปากกว้างปากเตตดาหิมมาปานมันก็เตียวไปใจสู่มาไม่ดงดันทามาผ่านเจตาบดก็มาหอมเหล่าหอมเท่าเหล่าเก่ากว่าตายมาผ่านตั้งหลายอันทานเดียงไว้ก็มี32 ตัวตวน
หนึ่งเจิมบาโปตุกแก้วแหวนเจือครบเจือกามตัวหนึ่งเจิมบาโปตามามันจังสาบจอมลอยตัวหนึ่งเจิมบาโปดำลอยโป๊กห่างครางไปตัวปลาเสียงตัวลาลอยเพตัวหนึ่งเจิมบาไอโหเลี้ยงห่างดอกตัวหนึ่งเจิมบาโปตอกปันจ้างซอกในหลอมล้อนหัวสัตว์มามันย่อมไหลหันคนเข้าไก่เปล่าเปิบตัวหนึ่งเจิมบาดาวสะเน็ดตีนตุ้เจ้าเป็นเน็ดยำกำนาแม้ว่าลงป่าได้เจ็ดบ้านปันก็หันมันหลอดตัวหนึ่งเจ้าบาให้ดำปอตาแวนตัวหนึ่งเจิมบาให้ตาแม่นมาเก่าเกลือมันย่อมได้เดือดตันต่างตัวหนึ่งเจ้าบาแดงต่างมันจังนอนปังข้างเจ้าเฝ้าอยู่ขันได้ตัวหนึ่งเจิมบาอีใจไว้หันอันใดมันเขาคบอยากเล่นกันกามยำเดียวตัวหนึ่งเจิมบาไอสาลักสะเหลียวดำปอนจ้างโดนสอดหาลอยก้อยโหตาแห่งเจ้าตัวหนึ่งเจิมบาอีเต้าเป็นมาเต้าตั้งแต่พ่อมันมาเล่งมักกาปล่อยแม่นใจโลกแวนหนตั้งหันวัดแหลกยังสับไปแสงพบแล้วแบกลงดอยตัวหนึ่งเจิมบาไอ้ตาบอยมันใจหันคนหัวล้านไหลตันใจตัวหนึ่งเจิมบาไฟเดินหาตัวหนึ่งเจิมบาฟ้าเดินหกอันยาจกก่อนใดมันฟังไล่เลยตาตัวหนึ่งเจิมบาบันติบันห่างการหันโมมันเม่งจังไล่ตามหลังพบหักติงกันกับเลือตายอันบาตัวหนึ่งเจิมบาได้ขาดลายแข่งเต้าหากเป็นมาเท่าแต่เหมือนมาตัวหนึ่งเจิมบาอีตาแดงเจ้ามันแป้งผูกไว้มันจังหุมไปย่ำเต้าปากมันเห่ายังแลนตามันเงนหาลังเฮงแหลกลังร้องหามันซอกเขาหาโลโหมันฟังหาเจ้ามันเรียกตัวหนึ่งเจิมบาอีกาเจียกแล่นตันต่อตัวหนึ่งเจิมบาของเคิงขาบเล่นกันกามเสื่อมมีตัวหนึ่งเจิมบาไอ้คนนี้สองสอจังหุบรอพบเสือตัวหนึ่งเจิมบาอีคำเคือคนหยาบกันมันกาบแล้วปองบางเอาบีดผ้ามางาการจริงออกไตหันพรำเข้าไกมาสะเลิศเขาพบองตัวหนึ่งเจ้าบางแสนตาวงอาวะอาวะตัวหนึ่งชื่อว่าสายฟ้าฝาดฮอลันเดหมู่บ้านดี32ตัวก็มาอ้อมเห่าเท่าเราเก่ากวนตายมันขาดย่อยขันใหญ่เคินต้นไม้สันตานยานโต๊ะไม่กวาวเป่าโต๊ะไม่มีตินมันยันแง่เก่าเอาไม่เต้ายกขึ้นหลังส่วนบ้าผ่านเจตาโบนเป็นผ่านเนื้อเกิดเป็นเชื้อผ่านมามันไปลาป่าเดินดงได้ยินเสียงพรานลงร้องไห้ล้วนเกินหน้าไม้ปิดเปิดไปเยินโยตอนหน้าด่าว่าจักขาดยิงพรำมันเหมือนดันพรำมีผีเพนเก่าตอก
ยังเจตบนบ้านดูราพันเฮยเคยยิงเท่าหัวโกจงฟังกาปูจักกล่าวตามข่าวอันมีมาพระราชาต้นโออันโยบันเวียงใจขามาลาทันนาตนโลกเหิมบังโปสร้างสะเบยบังเหินยศเลื่อนดังเก่าเป็นเต้าเล่าสองตีเพราะมีใจไม่ตีหลังโลกมีใจโพสิเดหายังนันดาลานรังยิ่งกับสับไปมิ่งมัดเทพยาสลีสนใจต้นโปอยู่บันไดกุดตงหาจริงใจข้ามาอัลลอฮ์ทันนาต้นโลกสิกสังโปแตนเมืองเจิญพระบนดังไปสักเบยลาดเป็นดาวลาดสองเดข้าบ่มีกำไรลดเลี้ยวไม่บางสังพิว่าเจ้ายังโรติโยพาแก้วกู้ปันนาสลาแห่งพัญญาเวสสันตะลานเจ้าจงมองแง่เท่าลงปันเตตั้งสุขกว่าพันเจตาโมดก็มีใจจอมเจริญเย็นเดมีกำลังเปิงว่าพรำเท่านี้บักโสดจะเป็นประโยชน์แต่และนาก็ผูกมันมาทำลายไว้ในป่าไม้ภายนาก็เรียกพระมาลงจากต้นไม้ว่าข้าจักบอกแก่มึงพรำอันหนทางนี้ไปสู่พระแก้วโกปันนาสาลาอันอินตาเทระเนลามิตไว้ตันจักไต่เต่าไปสู่เจ้าละสีก็มีน้อยเดยมพระกาดังกล่าวมาเดและนาโพนาโตดูแลตันตังลายหนุ่มเทาที่มาเด็กนั่งฟังบนอานิสงส์ธรรมดวงนี้จากได้กำจอดนอนเงินคำมั่งมนกำโจไปนะคือปุโลงสถาปนาจงได้มีอายุเตียงมันนอนยาวนานการเทศนาธรรมนั้นก็มาจบวาส
วงวาสนาจุโหไปติชินเนตาหากเพียรพาดพานนอกศาสนาขอสู่มาสถานใหญ่น้อยตั้งป้ออาจารย์ป้อนานป้อน้อยโปรดยกโทษเฮืออาภัยแม้นว่าส่งเสียนั้นสัมบ่อานั่งฟังไปเหมือนเสียงไอโคนเท่าถึงเวลาแล้วเฮาขอลุอดเลยลาพี่ละน้องญาติมิตรนาวงศาลาปู่ป้าลุงสถานหนุ่มเทาพร้อมขอลาตั้งเจ้าภาพเก่าโกคนจุงอยู่สบายดีจะปัดขอบลายเพื่อนใหญ่จุงเพื่อออกจากตัวเจ้ากูคนจับไล่ขอลายเพื่อไปไกลสัพพะขอจังลายอย่ามาต้องขอปีขอนองนั้นอย่าได้มากลัวมาคุยจงได้โยนิเตียงตามีความสุขโยนิกินเดทลากุมภาจงมีพละกำลังนาลาเก่งกล้าแข็งแรงมีอนามัยดีเลิศนาลามานกระแข็งจงมีเลี้ยวมีแรงดังจังแสนตัวหานขอมีอายุนานได้120 ปีอยู่คนค
คอนแดตนามาโจจังกังปังเด่นเทตังเตรียสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุอันพระดำพันตาไปด้วยคาถาวันใด79พระคาถาเดชเทนตาขอบังกงสมเลสเดสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาสดับรับฟังจบไปจูโชค79พระคาถาคนเกิดปีมะโรงงูใหญ่พระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ศรัทธาให้หอมก่อนจตุปัจจัยนะครับเราจะได้เกณฑ์บูชาธรรมคนเกิดปีมะโรงพ่อแม่ศรัทธาที่เดินทางเข้าวัดโลกโมลีดังบนมีเทศมหาชาติท่านใดจะบูชาตุงเงินตุงทองตุงชะตาราศีปีเกิดก็มาบูชาได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแม่ลุกเลยครับช่วยกันแม่ลุกเลยครับช่วยกันประเคนเราเป็นเจ้าภาพเหมือนกันช่วยกันเลยแม่ลุกเลยครับพ่อแม่ศรัทธาท่านใดจะบูชาตุงเงินตุงคำมาบูชาได้บนวิหารเลยนะครับเพื่อจะสืบชะตาราศีสืบไปเอายกประเคนสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาที่เดินทางมาแล้วขึ้นมาบนวิหารได้ฮับปอนคนเกิดปีมะโรงจะได้เป็นมงคลกับชีวิตสืบไปนะครับรับพรครับยะถาวะริวะหาปุลาปานิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตะดังอุปกปติอิชิตังปัจจิตังตุมหังจิปปเมวัสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาดีละอัจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายเจ้ามูลศรัทธาก็ได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังไตรยวัตถุสังฆทานเข้าตอกดอกไม้จตุปัจจัยมาบูชายังพระรสธรรมเทศนาเนื้อธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกกันที่5กันชูชก79พระคาถาได้เทศนาเป็นที่จบบรมนเรียบร้อยพระอานิสงส์ใดที่เกิดจากการฟังน้ำฟังธรรมในกาลยามนี้มีมากสันใดแล้วก็ขอย้อนมาปกปักรักษาให้เจ้ามูลศรัทธาได้เอากัญญาอินทรีย์ของตนได้ปะปนเสียยังสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตั้งหลายเป็นต้นว่าเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามเคราะห์น้ำต่ำไตเคราะห์เจ็บเคราะห์ไม่เคราะห์ไข้เคราะห์หนาวเคราะห์บลับบัตื่นเคราะห์บัดยืนอย่างเตียวเคราะห์มาเหลวบ่พอเคราะห์มาหลอดตาหันเคราะห์13น้ำ15เคราะห์อยู่หน้าและตามหลังเคราะห์ดำเคราะห์ขาวเคราะห์ยาวเคราะห์สั้นเคราะห์ต่ำเคราะห์สูงข้อติดตัง4ข้อติดตัง8อย่าได้มาติดแปดตนตัวของเจ้ามูลศรัทธาตั้งแต่กาลบัดนี้ไปเมื่อมีจบปีจบเดือนจบวันจบยามจัตตาปีจัตตาเดือนจัตตาวันจัตตายามเจริญก้างโป่งลุ่งเรืองในหน้าที่การงานของตนที่ปันมากะปันได้อยู่มีใจไปตั้งใดมีจบมีหลักพักแปรข้าศึกศัตรูก็ได้อยู่กำโจดูแลยังวรพุทธศาสนาไปถลาบ5 ปันพระวสาดังจุงจักมีเตียงแตะดิลีสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตตวนตะโยสุขีติกายุโกภวะอภิบาตนะสีนิสนิจังพุทธาปัญญายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏหันติอายุวันโนสุขังพระหลังสาธุสาธุสาธุ
อิตังตานากัมมังนิปานัมปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปานัมจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังคณะสัตจัดงานเทศมหาชาติก็ขอขอบนักปัญญาที่ตาธรรมโมวัดหางดงเมตตามาแสดงธรรมบทมนต์เรียบร้อยวันตามีพันเตสัมปังอาปะลาทังคามาธาเมพันเตเมยากะตังปุญญังสามินานุโมติตัมพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิทัตตุจิลังสตังธัมโมอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาคนใดเกิดปีงูน้อยมาเสงเข้ามานั่งในซุ้มชะตาเลยนะครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็มาแล้วนะครับวัดบ้านมอนเสียงม่วนนะครับจะมาเทศกุปีนิมนต์เมตตามาแสดงธรรมพ่อแม่ศรัทธาท่านใดก็เกิดปีมะเสงงูน้อยเชิญครับวัดจะสวยเพราะศรัทธาช่วยปัดกวาดวัดสะอาดสวยสดบทเศร้าหมองวัดจะเด่นเพราะประชามาประคองหากทั้งสองช่วยกันวัดมั่นคงดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุพชาติล้วนงามตานามรำค่านครพิงวันนี้ขณะนี้ทำก็รูปมาแล้วห้าทำนะครับน้องเขียนตุงชะตาเลยครับอยู่ที่นั่นเลยเขียนเลยไม่ต้องใส่ตู้แล้วนะครับเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็อธิษฐานมาห้อยในโขงชะตาจะสืบชะตาทุกปีเลยนะครับทั้งวันนะครับนักท่องเที่ยวขึ้นมาบนวิหารท่านใดจะบูชาตุงเงินตุงทองตุงชะตาชีวิตเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูพระเกตเกิด12พระราศีลวดธนูขานทองมะลงมะเสงมะเมียมะแม่วอกรากาจอกุลเจิญนะครับขึ้นมาเขียนตุงได้แล้วก็ขออนุญาตเลยเรื่องรถนะครับท่านใดที่จอดรถในวัดโลกโมลีจอดขวางไม่ล็อกเบรกมือนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ว่างไว้นะครับจอดให้เรียบร้อยเพราะเดี๋ยวรถคันในมันออกไม่ได้นะครับช่วยกันนะครับเราช่วยกันพระคุณเจ้าพระอธิการรัตติพงศ์นะครับมาแล้วคนใดเกิดปีงูน้อยเข้ามานั่งในซุ้มจะได้จุดเทียนส่องธรรมมีก็ครับบะหมี่จะได้นิมนต์ท่านเจ้าคุณจุดมีก็บะหมี่นิมนต์ท่านเจ้าคุณกระผมท่านเจ้าคุณสิทธิวชิรานุกูลนะครับงูน้อยกับท่านงูน้อยเจ้าคุณน้อยงูน้อยเมตตาธรรมนะครับจุดเทียนส่องธรรมสุมาเถอะศรัทธาพนมมือขึ้นตอนนี้จะได้จุดเทียนส่องธรรมบูชาธรรมแห่งพระพุทธเจ้าอาทิกัลยานางงามในเมืองต้นคือศีลมัชฌิกัลยานางงามในท่ามกลางคือสมาธิปริญโยสานกัลยานางงามที่สุดก็คือปัญญาบัดนี้ท่านพระอธิการรัตติพงศ์นะครับเมตตาขึ้นสู่ธรรมะแล้วจะได้บูชาธรรมจุลปนยกยอเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นักการณบัดนี้ด้วยเถิดจุลวันนานเลยอันว่าจุลปนกันแควดน้อยป่าเมื่อเจตบุตรมากล่าวถอยหุนตางเชื่อกำฟานลอยตำหวานถามปันข่าวฟานและน้ำพึ่งใหญ่กินแล้วบอกที่อยู่ไปอยู่ต้องจตุรสีเข้าดงน้ำป่าน้อยบัดนี้ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีโตน
วิเศษเมตตาแถวแดงธรรมจุลพลคาถามี35 บาทบาลีมัดนี้ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีโตนวิเศษเทศนาธรรมโพธิแห่งภูคาต่างหลายอันนั่งท่าคอยฟังธรรมังอาลาทานังกัลโลมังพุทโธเมนะโธของเอาพระพุทโธไว้เป็นที่จังกับตังพระธรรมพระสงฆ์นั้นเป็นสรณะก่อนสิ่งใดนาอาจจะเพลินแล้วสมภาทนาตั้งเจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาใหญ่น้อยอันมานั่งเรียบร้อยอยู่ดาฟังบัดเดก็มาเถิงเติงกานโจละปันใจเลยกันใหญ่กว้างปางเมื่อปุพามปลาโจจักกะนั้นจากได้ถามต่างไปยังเขาหวังกตะโนเกเลเพื่อจะไปขอปุตตาและโปเตเวสสันตะไลไปเป็นข้าใจที่บ้านตนดังอ่านก็ขอศรัทธาเจ้าคนนั้นจงได้ตั้งโสตาโนดาฟังหนึ่งทลามขอนอบน้อมถวายความเคารพนอบนบบูชามายังพระเถรานุเถระอันมีพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารพร้อมกับตังศรัทธาญาติโยมปอกแม่ออกตั้งหลายณสมาคมพระวิหารหลวงแห่งวัดโลกโมลีฐานันตรตินีในโอกาสต่อจากนี้นั้นจะได้นำเอาพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจารย์กันที่6อันได้ลำดับลำดามาเถิงเติงยังกันจุลปนมีพระคาถาว่าได้35พระคาถาปากเมื่อผู้พามเท่าชูชกจะได้ถามหนต่างเมื่อป้าพานเจตบุตรแล้วจะได้ถามหนต่างไปหาอจุนตฤาษีซึ่งอจุนตฤาษีนั้นจะเป็นผู้อันพระฤาษีที่เกิดอยู่ที่หน้าเขาวงกฏแห่งกรรมหนึ่งหลังจากที่พานเจตบุตรอันได้มาเฝ้าคุมขังหนต่างผู้พามชูชกก็ใจกลอุบายหลอกเข้ามาได้แล้วก็จะลวงหลอกเข้าไปถึงที่อยู่ของพระเวสสันดรเพราะว่าอยากจะได้กันหาชาลี
เอาไปเป็นค่าทาสบริวารของตนดังนั้นญาติโยมปอกไม่ออกตั้งหลายธรรมเทศนากันนี้เป็นธรรมกันจตาคนเกิดปีมะเสงปีงูน้อยในโอกาสต่อจากนี้ก็ขอเชิญชวนมวลศรัทธาญาติโยมได้ตั้งอกตั้งใจทำท่าดาฟังพร้อมกันในโอกาสบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจตัมปุณโตพระมานังโพเจตาปะไทยาสัทธายามันทุโนตุมปัญญาเจวัมปังกัมเมกันสันทินจันตันตัวมังเกธรรมเป็นตัวตั้งขินลาหัดทังอกขิมเป็นตัวมังหันสันตันสวันสันโนกันสังอาจิขันโตอาหาลำดาธรรมันเตสันนานส่วนวามพลันเจตัมบุตรผู้ใจงามยังโยจ้างกับลำเท่าเฮืออิ่มโดยเขาน้ำโพจันนางอังหานแล้วก็เฮือต้มพาอันใหญ่อันเตพระเนื้อโพจงใจกว้างจักบอกติโยพระเจ้าจ้างการศรัทธาก่อนยกมือขวาไขว้กวาดจีวาวาดแก่จีหน้าพรามจะบอกยังสาบองปวงคำตั้นพรามจงมาดีโกจะบอกจีหือลูอาสะโลมเขานั้นกลมงามเลิศเตียนยอมไปโดยหมู่แก้วและหินพาจื้อวางเขาท่ามาตันนาพระยาเวสสันตระเจ้าจังอยู่เสพสร้างกระตำพรโดยเมียตนเลิศแล้วกำตั้งสองแก้วอุดมในอาสาลมโบติใดตันจุงไปเข้ากว่าตามตางนิเตเอเตสะโคนาอันว่านกต้องไหลงามเลี้ยงเสียงกองเสียงมีกองมัวเมาเขามีหัวใจจมเจินนักกว่าหมื่นหลายแสนมาจุแดนโจนดาวจำไปเป้าแหลมปลายตานมีเสียงหวานใจจะเหมือนดังจองคำตีมแห่งนางฟ้าอันอยู่ในแหล่งลาชื่อว่านันตวอุทยานนั้นแหลมโดกาลาตันพรามอันว่าป่าไม้ตีนันโดงามใสภายผ่องเต็มไปด้วยดอกไม้ย่องเหลียงลายแม้นว่าคนต้องไล่ฝูงได้ไปลอดหันในป่าตีนันก็ยินดีเป็นที่สนุกดีแสนเต้าแม่นคนอยู่เก่าก็ยินดีอาสะโมอันว่างอันสลมโบตันไทยอันอินตานทินลานแต่งไว้ดูงามบอกกวางความเข้าสู่เมืองที่อยู่แห่งเทวดาต้องหลายนานและพระเผยยันสาเวสสันตโลลาจาส่วนว่าเจ้าเวสสันตรพญาแก่นไทยอยู่ป่าไม้วงโคตมีใจโจดกลางต่ำเปลี่ยนจุคำเจ้าเนื้อบอดเศร้าส่องใสงามกันพรามไปลอดหันในตีนันก็ห่างจากหันพระตะลงทำตูนศักดิ์สัตว์อันโยกรรมโดยนางลาเตเวนก
กับเจ้าจานลีแลงกันหาลงเตากลางด่านดาวดงลีพลานลานสีตนบนกวางศีลบอกมังโยภาวนาถ้าเล่นโตตั้นก่อนตอนลงพันวิเศษเอาเป็ดเป็นลันสีเธอขอนี้ยาวยืนหมวดเก่าเจิญเป็นจาดามย่อมือสาจมจอมไว้นบนอบกองไฟเปลวใสแสงบ่อเศร้าโจกคำเจ้าเป็นวัดแห่งเจ้าลันสีนั้นแหลบลำเฮยมังหาพลำเบนโดกันลามังหาพลำโหห่วงงอกโกจักบอกโดยดีหมากม่วงมีสองจำพวกมีตีไก่โปกอละนีวันน้ำมีปันลาดเป็นดังเขียดปากเขียวงามอาโถปลาการหนึ่งอันว่าปาตินันเต็มไปด้วยไม้ตาลไม้ลานสัดโซไม้เปล่าโยดใหญ่ๆก็มีเต็มไปตุกตามปุ่มเป็นป่าเป็นน้ำลุ่งเหลืองงามใจหน่อยเป็นดังคนหากลอยหากกลองไม่ต้องพองปูนเป็นดอกมีข้างขอกมักกามทรงไกลตาสุดพอเหมือนดังไปจอบปลายตรงและพลำเฮยโตกาวงแก้มใบการตากไปลายจำเกิดเป็นน้ำหอมหวานดูยังขันใจจะเหมือนโปกขลดีฟ้าฟ้าอันโยดแหล่งดาคงสักวันนอนและพลำเฮยพลำเมโดกาลาตันพลำเท่าโกจักเก่าตีโยเจ้าโอดดมเกิงอาสะลมเจ้าจางอันโยในปากฟ้างพระนมพายเลียลายไปตกขอกแดนดาวขอกหิมะวาลมจอยไปจอยแม่บ่อนไหลปัดแต่ไปไตทางกินแน่แล้วปัดไปหนปัดจีแม่ใส่ส่องปัดเข้าปล่องตามตางพระการหนึ่งส่วนโปกพลนีอันนั้นนามีตังหมู่ปาปาและเต่าน้ำงูเงือกทองและมังกรปูหอยนอนแต้ฟังน้ำคลังในวังป่าดุกยังมีมากป่าน้ำหากยินดีเงียงมันมีปีดแม่เต้นปลาปลากในวังมีตั้งปากกองและปากขาตื่นเต้นและยินดีก็เกิดมีในโปกพลนีตีนันและสังโกนาอันวานกตั้งหลายมวลมากโยหันหากหลายประการลองผ่านเสียงม้วนมาปลอมส่วนสาลาเขาเกิดมาสองคราบคือเกิดมาจากต้องสกุลนามและเกิดมาในไข่ตัวน้อยใหญ่เสมอกันเขาเกิดมามีวันนาลายหลากเป็นดันตันหากได้หันมาป้ากันท่านหลากเกิดกองแล้วน้องทองซึ่งกันโมตันตีก็จมจืนยินดีสักสู้กับโดยโมนกผู้โตเป็นผัวเป็นเมียน้องเสียงเสียสะสางลองกองป่าต้องมวนและพลำเฮยพระเมโดกาลาตันพรามอันว่าพระญาเวทสันตะแก่นไทยโยปากไม้แดนได้
ตันพลำไปก็ห่างจากหันบอดยาตันจงเข้าไปโซป่าดงตาลตันก่อนตอนลงพลันวิเศษโพเก่าเกตเป็นลักษีเธอขอดลีเกี่ยวใดยังโลกไม่เป็นเครื่องปูจาจอมพระวาสีตันกอดนุ่งเสื้อเลือหนังเสื้อลายสนที่นอนเนื้อตีทอละเนนตันกอดย่ออันจุลีนามันสักการตามโบราณปอดเสาตุกคำเจ้าหากเป็นวัดแห่งเจ้าละสีตั้งหลายหันแลอันบาติโยเวสันตละตนนั้นใส่อันพลานเจตัมบุตรบอกไว้ดูงามส่วนจูจังกาพรามนั้นใส่มันก็ได้ยิงกำแห่งพลานเจตัมบุตรนำออกกล่าวถอยบอกคนตั้งไปมันก็มียังหัวใจอันสลาพลามไปบาปยับหาสลายยังกำมันเปิงใจจึงได้กล่าวไว้ว่าโดกาลาเจ้านายพลานใจต่อเจ้าใจมอลานโกส่วนว่าเขาสันโตไหลดวงใหญ่นำเพิงใส่โจกอันวานนางใจวานอันทวนที่แปลงเฮือปีปามมามีตังเขาโนมแดกงาและเขากอดน้ำอ้อยหวานจื้นจ่อยเจียงจีนเป็นของกินแห่งคนเท่าปู่ก้อนจอกไว้แก่เจ้าโอ้ใจกว้างขวางบอกคนตั้งแก่ปู่ผู้เท่าผู้ก่อนโลกุลแห่งเจ้าอยู่เนืองหัวแลนลานเฮยตั้งสุดกว่าเจตพุทธพลันเจตัมบุตรได้ยินพรามเก่าไว้จันใจทำหากมอนก็เก่ากอมวาจาสานองตอบแล้วก็เก่าเฮขอบกอมพรามวันโดกัดลาตันพรามผู้บอกงามมีตั้ง8 แห่งเท่าปุ๊บแป่งเลือคูนเดินไพลโซนป่าไม้ก็แหกบอกไว้จุกอ่านตานจุมเลี้ยวปันเตียวปานเดินไพลลานดงไพส่วนของกินอันใดเพิ่งใจป้อแปงตันหากแบ่งไปคือตนโกเกิดเข้าสันโตก่อนสันโตย่อยกินข้าคอยแรงมากูก็บอกเอาในของตันใดจับไว้แก่ตานโพแพรามเมดูการลาตันพรามอันวางหนตังเดินนั้นป่าไม้ปอตายได้ตินเดียวพูดยักเตียวเข้าโตตีเต้าโยเป็นจีเป็นหนตั้งดีปันหลอดเกี่ยวซับสอดกิเลสหลานยินดีจริงได้บอกแม่โปรดเจ้าจอกออกแม่จากศาลาตั้นเต้าปรากจากดาวดงเทียวหนตั้งก่อนเส้นเดียวซื้อนำแลปรางการนึงมีเจ้าลักษีอยู่เสพสร้างกลางปากกว้างดงเลนชื่อวางอาจนตาลันสีตนสังสาเตียนยอมกินโลกมอยหาดหัวมานเป็นของสันตุกคำเจ้าบอกโศกเศร้าหิ่งต่างกลานตามเมตตาภาวนาทุกเมื่อใจไฟยินดีบวชเป็นจีเสพสร้างแฝงไฟข้างตั้งเตียวผ
ผมบอกเขียวสักเส้นบ่ตื่นเต้นโมหะมีตันตาพลังพร้อมเขียวก็ย้อมสองข่าวงามมีหัวติดตามไปโดยฝุ่นบ่ซ้ำฝุ่นการต้อยตะลงสินใส่สารโลดตันเข้าปวดก็สดใสตั้นใส่ใจเป็นพระเต็มองค์อาจหมวดเกล้าบาทเป็นจันดาจำมาวาสีนุ่งหนังเสื้อลายที่ทวนยาวยิ่งล้วนเป่าวานอนเนื้อดินนาบอกมีสัตว์ใบไม้ลาดโปเนื้อตากอ่อนนี้ก็แหกเป็นวัดแห่งเจ้าลักษีตั้งหลายโดการลางตันพรามจงก้อยเข้าไปข้าวโคดตั้งเขตพุทธเข้าสู่ติโยตาวองค์กักงามแล้วจงทำตุกสันดอกแดนดาวขอกมักการส่วนว่าเจ้าหลัดสีโตนั้นใส่จักบอกเล่าไว้แก่ต้านพรามบ่อย่าจะแลส่วนโจทย์ยังกับพรามโพนเท่าแก่จันยอดแต่พลงพรามได้ยินคำใส่งามอันพลานบอกกล่าวติโยเต้าการสัตราปันตังขีนังกัดว่ามันก็กระตามประทักษิณใจยินดีจมเจินนมยืนอันจุลีเจ้าอันจุนตะลัดสินตนบุญกว้างโยเสพแสงแดนได้มันก็เข้าไปติดนั้นแลก็เมโดดังกล่าวมาโจลวันนานิติตังคลิญามอันกล่าวห้องยังโจลปนอันปลาดาไปด้วยกาถาสาธุสาธุพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนจุลปน35ประกาถาคนเกิดปีมะเสงงูน้อยปัจจัยนะครับจะได้ถวายกันเทศพ่อแม่ศรัทธาที่ขึ้นมาบนวิหารหลวงคนใดจะปูจาตุงเงินตุงทองตุงสตางค์12นักกษัตริย์ราศีปูจาได้นะครับที่กองอำนวยการชุดละ100 บาทเขียนชื่อตามปีเกิดวันเดือนปีเกิดของท่านแล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่ว่างแล้วก็เอามาอธิษฐานเอามาแขวนในโคงชะตานะครับเป็นการสืบโหราชะตาบูชาธรรมตั้งแต่ธรรมที่1ปีนักกษัตริย์ราศีชวดจรูคานทอมาลงมาเสงมาเมียมาเมวอกลากาจอกูลเป็นลำดับไปนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในวัดโลกโมลีขอประชาสัมพันธ์สักกำหนึ่งนะครับอย่างไม่มีศรัทธาสัตว์แล้วก็ขออนุญาตศรัทธาทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาเที่ยวในวัดโลกโมลีเข้ามากราบขอพรก็ดีรถยนต์ที่มาจอดขวางคันด้านหลังถ้าจอดลอยไว้ไม่ใส่เบรกมือไว้นะครับเกียร์ว่างด้วยเพื่อจะได้ขยับขยายย้ายรถได้นะครับพร้อมแล้วเนาะยกเกณฑ์นิมนต์เจ้าคุณกรรมเจ้าหน้าที่
ดูแลการจัดงาน เดี๋ยวรอสักกำหนึ่งคือพร้อมก่อนรอแป๊บเดียวนักท่องเที่ยวที่มาแล้วนะครับคนไทยคนต่างชาติก็ดีถ้ามีไกด์มาไกด์ก็แนะนำด้วยนะวันนี้วัดโลกบุรีเขามีเทศมหาชาติบูชานักกษัตริย์ราศีคือปีเกิดนะครับเป็นการสืบชะตานะครับเอาแขวนไว้ในโขงชะตาอธิษฐานก่อนนะอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลด้วยแล้วก็เอาแขวนไว้ที่โขงชะตาเพื่อเป็นการสืบชะตาปีเกิดนะครับเราเกิดปีไหนบอกด้วยว่าปีอะไรอธิษฐานต่อหน้าหลวงพ่อพระพุทธปฏิมาพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถนามเรานามสกุลวันเดือนปีเกิดวันนี้มาขอพรหลวงพ่อมงคลในจักรวาลมงคลในโลกวัดโลกบุรีแห่งนี้ก็ขอให้กับผมดิฉันมีความสุขในวันยี่เปงสืบไปไม่เจ็บไม่ไข้ไม่หนาวไม่เมื่อยด้วยเทินนะครับอธิษฐานแล้วก็เอาขึ้นแขวนที่โขงชะตาตุงทุกตัวราศีทุกชิ้นราศีทุกตัวนะครับทางวัดจะห้อยไว้อย่างแบบเนี้ยจนถึงค่ำเสร็จงานเมื่อไหร่พอพระสงฆ์จะมาเทศนะครับบูชา12นักกษัตริย์ราศีก็เป็นการบูชาดวงชะตาเราไปด้วยนะครับเชิญนะครับท่านใดจะบูชากับบูชาเนอท่านใดจะใส่กันเทศเพิ่มใส่กันเทศได้คนใดจะใส่กันเทศเพิ่มทุกปีอาจารย์เทศบัดบันมอนแล้วละศรัทธาที่อยู่บ้านโดยอยู่ทางบ้านฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ดู YouTube นะครับวัดฝ่ายหินนะครับอาจจะมาวัดก็ยังตันอยู่เจิญนะครับเดี๋ยวเรียบร้อยรอสักกรรมกำลังเดินทางมาศรัทธามานะช่วยกันแล้วก็ขอย้ำหลายๆครั้งเลยเรื่องรถนะครับเพราะว่ามีปัญหาเยอะเลยการจราจรการจราจรให้เรียบร้อยพ่อแม่ศรัทธานักท่องเที่ยวที่เดินมาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดเมื่อเช้าเห็นหลายท่านเลยนะครับขับรถมาจากสุราษฎร์ธานีมาจากชลบุรีมาจากชุมพรขับรถในเชียงใหม่ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับการจราจรก็ติดขัดในเมืองนี่รถติดมากโดยเฉพาะถนนท่าแพติดมากนะครับขับรถต้องระวังนิดนึงนะครับการจราจรขับเชียงใหม่กับขับต่างจังหวัดไม่เหมือนนะครับเพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่มีรถมอเตอร์ไซค์เยอะนะครับต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวท่านรอสักคำนะครับพอดีท่านเจ้าคุณว่ารอคำเดียวครับผมใครจะเติมกันเทศกันทำเจิญได้เจิญเลยกราบอธิษฐานแล้วใส่ขันแก้วทั้ง3สวยดอกนะใส่ขันแก้วทั้ง3กรุงเทพไม่มีนะเนี่ยมีแต่เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำพูนนี่มีขันแก้วทั้ง3กรุงเทพมีข้าพเจ้าบูชาพระรัตนตรัยคุณพระพุทธ56พระสัทธรรม38พระสงฆ์อนมมือเคลื่อนประเคนเนกกันทำกันเทศสาธุสาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งอกตั้งใจฮับปอนกันนี้เนอยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปยะถาเอวังหนโตดีและอาจจะในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีติถีอันวิเศษเหตุนั้นว่าเป็นเดือนประเพณียี่เป่งก็หากได้มาจุจอดลอดเถิงเต็งแก่เจ้ามูลศรัทธาอุบาสกอุบาสิกายิงใจต่างคนก็หากได้ปากันสนงพงพายเล่งดาวตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมาโต๊ะบุพาราชาดองดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนพร้อมกับด้วยวัตถุไตรยตานสมสารมักไฟจุหยังจุประการนั้นจุงจะมีเตียงแต่ดิลีวิรุณลังหาพุทธศาสเนอโรกาสุกิตาโหทะสหัสเปหิยาติพีสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวตวนตรโยสุขี
ติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุอิปานาปัญจปุญญังสามินานุโมทิตังพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุโออาสะ จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุสาธุสาธุจะออกก็ออกโหลหนึ่งสองสามสัตโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าศรัทธาทุกท่านตอนนี้พักยกสกรรมนะครับพักยกสกรรมพระเจ้ามาหรือยังมาแล้วเนาะยังนะครับรอสกรรมคนใดไปได้กินข้าวตอนเตื้อกินข้าวตอนก่อนเจิญครับลงไปกินข้าวตอนที่ศาลาได้มีอาหารนะครับลงทานทางวัดจะเตรียมไว้พ่อแม่ศรัทธาเนอรถยนต์รถรางเข้ามาในวัดโลกมนลีก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ว่าจอดรถแล้วไม่เข้าเกียร์ไว้เป็นเกียร์ว่างต้องใส่เบรกมือนะครับละไว้แล้วก็พ่อแม่ศรัทธาแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากต่างอำเภอต่างบ้านต่างจังหวัดนะครับขออนุญาตวันนี้วัดโลกมีปีเกิดชั่วชารูคานทองมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกละกาจอกุลนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่จะบูชาตุงเงินตุงทองตุงสตางค์ตุงประจำนักกษัตริย์ราศีก็มาบูชาได้บนพระวิหารเลยเพราะว่าตุงนี้จะแขวนไว้จนถึงพุ่นค่ำพุ่นให้แล้วการแล้วงานพระคุณเจ้าเมตตามาแสดงธรรมก็จะเป็นการปลุกเสกอายุปีเสกอายุเดือนเสกอายุวันเพื่อกับสนศรัทธาตัวนะครับเป็นการบูชาดวงชะตาราศีสืบไปแล้วอีกจุดหนึ่งคณะศรัทธาที่มาในวัดโลกโมลีขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในลานพระธาตุเจดีย์ก็มีโคมแขวนพ่อแม่ศรัทธาท่านใดจะบูชาดวงชะตาบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบูชาวัดโลกโมลีก็ไปบูชาโคมแล้วอธิษฐานต่อหน้าพระบรมธาตุเขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนแล้วอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยก็เอาขึ้นแขวนที่บนฝ้ายที่เพิ่นเตรียมไว้นะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็คืนนี้เวลาประมาณ2 ทุ่ม30ประมาณก็จะมีการแสดงธรรมอานิสงส์ทางประทีปจุดประทีปปันดวงจุดประทีปปันดวงในวัดโลกโมลีเพื่อเป็นการสักการะในปูชาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าปูชาพระธาตุเจ้าเจดีย์ปูชาองค์พระพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยก็ดีแล้วก็ปูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอารามวัดโลกโมลีเพราะฉะนั้นในค่ำนี้เย็นนี้ถ้าพระอาทิตย์ตกเมื่อใดก็ก็จะปูชาละเพราะฉะนั้นแม่ศรัทธาพ่อศรัทธาท่านไหนยังไม่ไปไหนแล้วก็กลับมาช่วงเย็นนะครับกลับมาช่วงเย็นมาฟังธรรมแล้วจุดถางประทีปในบริเวณวัดโลกโมลีวัดโลกโมลีคำว่าโลกก็โลกของเราโมลีคือส่วนที่สูงสุดขององค์พระพุทธปฏิมาเพราะฉะนั้นมงคลในโลกมงคลในจักรวาลอยู่ที่วัดโลกโมลีก็ได้ฝากประชาสัมพันธ์พ่อคณะศรัทธาเดินทางมาตะกี้ก็เห็นดาราเข้ามาหลายท่านมีดาราก็มีนักร้องก็ดีศิลปินเข้ามาก็เยอะนะครับเพราะว่านิยมว่าจะมาวัดโลกโมลีจะประสบความสำเร็จมาขอพรแล้วเกิดขึ้นนะครับมงคลใดเกิดขึ้นกับคณะศรัทธาเชิญนะครับเราช่วยกันแล้วก็เรื่องสำคัญเลยจะประกาศบ่อยๆย้ำเสมอเกี่ยวกับการจราจรเรื่องรถยนต์ทุกคันนะครับรถยนต์ทุกคันเราจะขออนุญาตถ้าจอดขวางอยู่ฝั่งโน้นถ้าจะขอให้ชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับไม่จอดกลางถนนนะครับแล้วก็ที่สำคัญจอดแล้วเบรกมือไม่ต้องใส่เกียร์ว่างทิ้งไว้พอรถคันออกข้างนอกรถข้างในจะออกจะได้เคลื่อนย้ายได้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้แบบนี้สำหรับรถจักรยานยนต์เข้าไปจอดด้านในเลยนะครับตรงไหนมีทางเข้าไปก็เข้าไปจอดทางในไว้นะครับไม่จอดด้านนอกเพราะเมื่อคืนนี้จอดมาถึงประมาณครึ่งถนนกว่ารถเข้าออกไม่ได้ก็มีปัญหานะครับจราจร
เพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้าในวัดโลกมลีเยอะนะครับเราขอความร่วมมือเราเป็นคนไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับวัดโลกมลีปกติก็จะกว้างพื้นที่วัดโลกมลีกว้างนะครับแต่ช่วงนี้มีกินมีงานมีการมันก็จะแคบลงเพราะว่าคนไหนมาหนึ่งครอบครัวก็รถหนึ่งคันบางคนพ่อค้าแม่ค้ามาจำหน่ายสินค้าอยู่หน้าแถวบริเวณนอกวัดนำรถมาจอดในวัดก็หลายคันนะครับขวางกีดจราจรด้วยออกไม่ได้ก็มีนะครับมีปัญหาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตเราช่วยกันนะเราช่วยกันนะครับท่านใดจะตอนนี้มีเวลาอยู่ช่วงหนึ่งท่านใดจะขึ้นมาบนวิหารบูชาดวงชะตาราศีนะครับเชิญได้เลยเชิญได้ท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็เชิญสำหรับทำลำดับต่อไปนะครับมหาปน80พระคาถาคนเกิดปีม้ามะเมียเวลาประมาณบ่ายโมงตรงถึงบ่าย2นะครับท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์อันนี้ก็จับจองเป็นเจ้าภาพเจ้าเก้าเจ้าศรัทธาใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็เชิญได้นะครับชุดละ 1,500 บาทพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุชเวดากองประเทศเมียนมานะครับเวลาประมาณบ่าย2ถึง 15:30 กุมารบันมี101พระคาถาคนเกิดปีแปะคือมะแม่นะครับพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุพระบรมธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ลำดับต่อไป 15:30 ถึง 16 นาฬิกามัสสี90พระคาถาท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์นะครับท่านดร.ดวงคำประธานสงฆ์วัดโลกมลีก็เป็นเจ้าภาพอีกหนึ่งกันนะครับบุญกุศลถวายภายแพร่ไปถึงแม่ลดแสนยอดโยมมารดาพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุพนมคนเกิดปีลิงหรือปีวอก 16:20 ถึง 17:00 สักกบาลมี43พระคาถาคนเกิดปีละกาไก่นะครับพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุหรีปูนชัยจวัลปูน17:00 ถึง 18:00 มหาราช69พระคาถาคนเกิดปีจอหมาพระธาตุปีเกิดคือพระเกศแก้วจุฬามณีอันนี้ไปได้ไก่เพราะฉะนั้นมาไหว้ในวัดโลกมลีเนี่ยขอพรพระบรมธาตุวัดโลกมลีลำดับไปนะครับ 18:00 ถึง 19:00 ชักกษัตริย์36พระคาถาคนเกิดปีหมูหรือว่ากุญชรแปลว่าช้างนะครับพระธาตุประจำปีเกิดคือดอยตุงจังหวัดเชียงราย 19:00 ถึง 20:00 43พระคาถานี่รวมชะตาปีเกิดนครกันนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านหลังจากนั้น 20:00 ถึง 20:30 นะครับรวมอาทิสงฆ์ทางประทีปปูจาทางประทีปตีนกาแสดงธรรมวันยี่เปงเรียนเชิญเลยนะท่านใดจะบูชาตุงชะตาราศีบูชาได้เลยเอาสตางค์ใส่ตู้ชุดละ100 บาท100 บาทบูชาได้แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลใส่นะครับในปีเกิดแล้วก็เอาสอดไว้ในตุงที่ว่างนะครับหลังจากนั้นอธิษฐานแล้วก็ขึ้นแขวนอย่างซุ้มชะตาต่อไปแล้วก็ศรัทธาที่เดินทางมาจะกราบพระบรมธาตุวัดโลกมลีพระบรมธาตุวัดโลกมลีมีอายุหลายขวบปีหลายร้อยปีสร้างราวปีพุทธศักราช 2070 ก็เชิญไปกราบไปขอพรได้เลยนะครับบูชาส่งน้ำพระธาตุบูชาโคมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาต่อพระบรมธาตุนะครับเรียนเชิญได้เลยช่วยกันนะครับช่วยกันเรียนเชิญนะครับถ่ายรูปบันทึกภาพก็อธิบายนะวันนี้เป็นโคม12เขาว่าโคมพัดหรือมันหมุน12ราศีปีเกิดเชิญนะครับเชิญด้วยช่วยกันเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงเปิดเพลงบรรเลงไปบ้างนะครับบรรเลงไปบ้างก่อนที่จะได้มีการแสดงพระธรรมเทศนายุติการประชาสัมพันธ์สักครู่เปิดเพลงบรรเลงคณะศรัทธาที่อยู่บ้านก็เชิญนะครับมาวัดโลกมลีได้นะ
โหลเช็คเจ้าหน้าที่ทางวัดเอาตุงสตังค์มาบนวิหารกรรมเจ้าหน้าที่ต่างวัดตุงวิหารบ่มีแล้วนะครับเหลือน้อยเดียวเจ้าหน้าที่ทางวัดเอาตุงเงินตุงทองมากำมาบนวิหารน้อยตุงจะไม่พอเหลือนิดเดียวนะครับ
ศรัทธาตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วเนอะสำนักพระสิงห์หลวงนะครับเมตตาเดินทางมาถึงแล้วพระบดินทร์เอกวัดพระสิงห์นะครับมาแสดงธรรมมหาปนบูงอามคุณเจ้ามาแล้วเรียนเชิญคนใดเกิดปีม้ามานั่งในซุ้มจตาเลยเรียนเชิญเลยนะครับคณะศรัทธาทุกท่านแล้วก็ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ท่านก็เป็นเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหญ่บูชาธรรมปลูกนี้ก่อนนิมนต์ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ขึ้นมาบนวิหารตัวจะได้นั่งเก้าอี้สืบชะตานะครับพ่อแม่ศรัทธาที่เดินทางมาแล้วอยู่ตังลุ่มคนใดโพลัดรถยนต์มาสด้ารถเก่งมาสด้า9กไก่พอผู้เท่า3388 9กไก่พอผู้เท่า3388กรุงเทพเนาะกรุงเทพมหานครสีแดงย้ายรถด่วนนะครับขอความกรุณาด้วยนะครับประชาสัมพันธ์นะครับรถยนต์นะครับเข้ามาจอดในวัดขออนุญาตอย่าถ้าจอดขวางนะครับอย่าล็อกเบรกมือและใส่เกียร์ไว้นะครับเปิดใส่เกียร์ว่างไว้เพื่อจะได้เคลื่อนย้ายได้นะครับขอความกรุณาช่วยกันด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงพระเย็นๆรถเกือบทุกคันจะไม่ให้จอดในวัดนะครับแล้วก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าไม่จอดในวัดเด็ดขาดนะครับช่วยกันนะครับเราต้องช่วยกันเรียนเชิญเลยนะครับคณะศรัทธาขึ้นมาบนวิหารเหลือเวลาอีกสัก1 นาทีจะเริ่มแล้วเรียนเชิญเลยเนอะเรียนเชิญคณะศรัทธาครับพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาที่อยู่บ้านตัวนะครับเชิญครับท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์นะครับท่านก็เป็นเจ้าภาพด้วยนะกันเทมาเมียจะได้อุทิศบุญกุศลตาลไปถึงแม่ลดแสนยอดตอนนี้พระคุณเจ้าก็มาแล้วเอากลางๆก็ได้ศรัทธาเชิญเลยนะครับพ่อออกไม่ออกพ่ออุ้ยไม่อุ้ยพ่อหมอไม่มอนคนเฒ่าคนแก่เรียนเชิญครับรถยนต์เมื่อกี้ประกาศไปนะครับเลขทะเบียน3388กรุงเทพมาสด้าสีแดงย้ายรถเลยย้ายรถเลยนะครับย้ายรถแล้วก็ขอขอบคุณครับตะกี้ทำจุลปนผ่านไปแล้วงูน้อยตอนนี้มหาปนมานะครับคนเกิดปีมะเมียปีม้าพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุเชเวดากองเมียนมานิมนต์คุณพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์นะครับท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ตัวนะครับขอนิมนต์ขึ้นบนวิหารกรรมจะได้มาจุดเทียนเพราะท่านเป็นเจ้าภาพส่องกันนิมนต์เลยนะครับมาหรือยังถ้าบ่มาก็ถือศรัทธาจุดก่อนศรัทธาคนใดเกิดปีม้าพ่องกี่คน1 คนมาเลยเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวจะได้รับสู่พิธีกรรมลำดับไปอันคุณพี่จุดไปเลยจุดเทียนก่อนทำถ้าเบิกศรัทธาเจ้าหน้าที่ลั่นกองครับบัดนี้เจ้าภาพปีม้ามีท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์เป็นต้นเป็นประธานพร้อมในคณะศรัทธาเกิดปีม้าก็พนมมือขึ้นณบัดนี้ครับสาธุสาธุองค์การสังฆาแด่พันธินทลาย
รัตนาผ่านแผ่วพระแก้วเจ้าตั้งสามประกาศในโอกาสกาลบัดนี้ผู้ข้าตั้งหลายอันจุ่มนุมกันอยู่บนวิหารหลวงอารามวัดโลกโมลีหัวเมืองเดชเมืองตัตตินีได้ฟังสดับรับฟังจุลปน35พระคาถาก็สุดเสียงไปบัดนี้มหาปนกันใหญ่กว้างมี80พระกษาผู้ข้าตั้งหลายขอกรมกราบอาราธนาพระสังฆเจ้าคือสู่ธรรมาสแก้วเมตตาแสดงธรรมโปรดแก่ผู้ข้าต่างหลายอันนั่งท่าคอยฟังธรรมังอาราธนังกาโลมังวันตามิปุคาโคยอมือสันสาใส่เกลาไว้พระติรัตนธาไรแก้วเจ้าสิ่งสามองค์อาจได้แล้วเสียยังความประสงค์เพื่อฮือเป็นมิ่งมงคลสืบไปภายหน้าขอขจัดปัดเป่าเสียยังเสนียดจังไรชั่วช้าขอฮือมนุษย์โลกลาได้อยู่สุขจืนเจยบานขออัญเชิญเทวดาเจ้าจุตนโตไปบนหนอากาศกว้างไปใต้ล่างน้ำถึงพระแม่ธรณีเทวดารักษาวัดโลกโมลีพระศาสนาตตินีจุตนโตขอจงมาโมตนาบุญกับท่านสัตตาวานที่ได้ปากันมานั่งฟังธรรมในวันนี้นะขอให้มีใจมีโจคนเอากุลพาเลิศล้ำเป็นบุญกุศล
ำจัดสิ่งชวนช้าหมู่พายมันออกจากตัวแห่งสันทาใหญ่น้อยตั้งห้องสันทาฝูงหมู่ภัยมารอย่ามาเกิดไกลขอต้านหายหอดเลยอยู่ด้วยสดีอาตมามอนน้อยจะกล่าวถ้อยเปล่งวาจีเทศนาธรรมดวงดีมหาปนกันใหญ่กว้างต้านตั้งหลายได้สะสมเสพสร้างดังกรรมักกรรมพาธนาจุคนคือได้ความสุขตั้งโลกงานนี้และโลกหน้าคือในเมืองคนและเมืองฟ้าทลาบมหาเนรปัญเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกันจันโตภาลันตวาโจโสอาจุตันสาอาจุตังอิสิงตินสวนาตังฮาลตวาโตตัมโมติอิสินาสหันติลัมดับธรรมเตสะนามังเหิงมหาปนกันทวนเจนปาลิเชตอันพระพุทธเจ้าหักเตสะนามาส่วนพรามผู้หาพญาบ่ได้นั้นก็ไว้หน้าเข้าสู่ดงขวางด้วยหนตางอันพลานเจตบุญหากบอกมันก็เตียวซอกป่าหิมมาวันก็หันอาสะลมบทเจ้าอาจุตละสีหากอยู่ใน
แก้วกู้ตนเดียวกันมันเตียวไปลอดก็หันยังเจ้ายอดอาจุตละสีหากอยู่สร้างปาละมีมันยินดีใจใจก้มขาบไว้วันตามข้าขอย่อมือขาบไว้พระบาทใต้ละสีความสวัสดียังก้อยได้บ่หอนใครเป็นได้ตันเลี้ยงตนในป่าลูกไม้กว่าแสวงเอาหัวมันแดงขาวเป็นเงาขุดเก้าอันอ่อนกินหวานข้าการนึ่งเลือกแลยุงบินมาสวานลินไล่ล้านเลือดงหนูบ่ลงมาสอดแสวงตอดตอมกายเนื้อตังลายบ่ลาพบดันกว่าจะลือเจ้าตาปะสาลสีจึงกล่าวฮือหูข่าวการดีกูลสลานเจนโนพรมมเนดังนี้เป็นต้นดูลาตันพรามเฮามีความสุขเหลือแลอยู่ดาวแต่กลางดงเฮาบ่ตะลงพญาติญาติบอาบนับกังวลเฮาเลี้ยงตนในเถื่อนด้วยลูกไม้เปื้อนหัวมันกินทุกวันบ่ภาคชีวิตหากเป็นไปยุงในดงลีคบปวดลิ้นไล่ลวดเหลือดงงูบ่ลงแสวงสอดบ่ต้องตอดตนเฮาวันเนในดงเขาปากวางมีแลดจ้างเสือสิงเขาบ่หิงสากะตำโตดเมตตาแล้วลวดหนีไปและพามเฮ้ยดูลาตันพรามนับดูปีเดือนนานมาเขาอยู่ป่าไม้หาภาวนาก็หาอาพาธพญาติก็บ่ได้ก็บ่มาต้องปาดกาญาตันพรามมาโดยจอบเขาจะขอบใจพรามตันเตียวต่างไก่มาเป็นดังไกลเป็นดังใดเตียวเลิงตั้นเปิงใจตั้งนั้นไปสองสามได้บาดย่างน้ำในอ่างใสงามล้างตีนพรามตั้งกู้แล้วเข้ามาสู่หงเฮากันเตอดูลาพรามอันนี้นาหมากกับตองกินฝาดหมากหาดส้มกินนานหมากสร้างหวานปานใจไฟแต่งน้อยใหญ่กินลำเฮานำมาตุกสิ่งหวานหญิงอ้อยเมืองคนตันเตียวหนเดินเตดกินหือหายเหตุพักใจดูลาตันพรามน้ำอันนี้สายก็มาสายเย็นก็มาเย็นจืนจอยไหลแต่ต้องน้อยดอยเขียวเฮาเดินเตียวไปอาบตักแล้วหาบนำมาน้ำกินลาคำเจ้าเจิญทำเท่าดูดกินปานด้วยแต่อันกินลูกไม้กินอิ่มใดแรงมาและพรามเหยเมื่อนั้นจูจักพรามได้ยินดีจมจื่นยอมือยื่นไว้ละสีคาแด่เจ้ากูตันแปลกปูจ้าแขกแก้วข้า
ก็ฮับเอาแล้วจำเลินใจอาหารได้หลายหลากหวานแต่มากเพิ่งใจเต้าว่าด้วยมีแต่ผู้ข้าจะใครหันหน้าหนอเต้าตนภาพดาวเมืองไตลูกพญาสนใจอาข้าวเป็นหนอเต้าบุญเลืองเจ้าเมืองคับหนีจากขับเต้าภาคเมืองมาพาลาจาจื่นจ้อยข้าน้อยไฟหุ่มหานตั้นอย่างหูต่างอันใดขอบอกกล่าวฮือรู้ข่าวจักไปแด่เตอเจ้าตาปะสีจักกล่าวฮือรู้ข่าวกำจาจึงกล่าวกะทาวาภวังเตปุญญาทังสีวิลาจันสานตันสนังดูลาพรามตันนีนาดูบ่จอบบ่ประกอบด้วยการบุญหวังหันคุณนอใต้หวังใครได้สิ่งอันใดเฮาล่ำเปิงในใจฮือลอดลอยว่าใครได้นางยอดมเหสีผู้กตามวัดดีผ่านแผ่วแห่งนอกแก้วเวสันดรอันหนึ่งตานจากไปวนขอข้าคอยขอลูกน้อยตานยิ่งใจชื่อว่าจะเลสายใจที่ลาดนางแก้วอาจกันหาตันหักเอาไปเป็นข้าใจตีต่อหน้าตีนมือบ่อันตันจักขอสามสลีงามเลือจาเจือลูกอ่อนเนื้อเป็นเมียตนตันอยู่ในไพศาลป่าไม้ทุกอยากไล่บ่มีสั่งจื่อว่าเงินคำจ้างมาฝูงหมู่คายิ่งใจพระบุญพายเป็นเจ้าตันบ่มีเขาสักเนียตันต้องมีลูกเมียลูกเต้าอยู่ด้านดาวเขาคำปุ้นแลจัวเจ้ากะพรำผู้เท่าจักไล่เจ้าละสีเป็นกรรมดีวิเศษบ่ฮือได้เครื่องเกือดโกตาว่าข้าแด่เจ้าละสีตนวิเศษตันอย่าได้เกียรติพิใจข้าเดินไพรทุกเมื่อบ่เต้าเปื้อจักคอข้านี่เกิดใจขอข้าคอยไข่หันหน้าพายอดซอยละจาขี้ยาอันได้อยู่เป็นเปื้อนในท้องเดือนเป็นจีมีความสุขมีแควนมากข้าน้อยหากหุมหันตันทะลงทำงามจะจ้อนเขาบ่หอนเกยหันใครอาธรรมจำภาคขับเต้าจากเสียเมืองพิวตันยังหูยังตีอยู่เจ้าบุญเลืองเจ้าฟ้าจุงบอกข้าจักไปแด่เติงโสนตันสาวันจันนังสุนตัวเจ้าอาจุตลสิมได้ยินกรรมดีพรามกล่าวแก่ก็ใส่ใจว่ากรรมนั้นมีแต่ดีลีพาลสิเชื่อกำไลปูเทาจึงกล่าวว่าดูลาพามตั้นจงยังเศร้าอยู่กับเฮาคืนนี้ก่อนกูจะผ่อนสำแดงหนตางเข้าดงขวางป่าไม้เข้าสู่พระนอไทยละสียังมีพลาเหลือแลฮือพามเท่าแก่ได้กินเจ้าละสีบ่เศร้าก็ฮือพรามเท่านอนคืนในวันลุ่นลุงเจ้าตะวันส่องเข้าคำจึงนำพรามไปตั้งอยู่ตีข้างกูมักกายกมือคู่
สุดศอกอันจักบอกหนตั้งเตวในเขาเขียวแก้วโกจึงจากกับพรามปู่เทาเอสาเสโลพรมเมปัมปาโตกันตมโนดังนี้เป็นต้นดูลามรามดอยอันนั้นสูงเปียงจอมหมอกตัดข้างขอกดงนาชื่อว่ากันธมาศปูนพอหินพระกอกองกันพระจอมควันเมืองมิ่งอยู่สร้างสิ่งป่าละมีกับสองสาลีเลิศแล้วและนางนอกแก้วลสินีตันทะลงสินดีวิเศษอยู่สร้างเป็ดเป็นจีถือคอเลี้ยวลีเกี่ยวไม้หมวดเก่าไว้เป็นจดานางเสือลายมาห่มหอยลายผักพ้อยเตรียมตนตันกระตำผลจะใจข้าคอยไว้เปลวไฟดูลาพรามไม้ตั้งหลายเรือแหลมีเต้าแก่กลางดงทะลงลูกงามจะจอนท้องพงสุกอ่อนปูนกินเป็นแต่ดินสะอาดเปียงอากาศสูงเร็วเขาเขียวงามผ่านแผ่วเขียวดังแก้วเอ็นจานไม้สักเขียนอันบ่แพกไม้ทะแบกหูกว้างไม้ยางเขียวเป็นจ้อไม้สะข้อเปลือกบางไม้ลังมีกลางป่าปูนดีลาเดินลงลมจอยลงกิ่งก้อมอ้วนอ่อนน้อมหันงามดังใจลามกินเหล้านั่งล้อมเฝ้ากันและนานกตังลายมีมากสะเศร้าหากเหลือใจเบนไปมาเซลสอดอยู่บนไม้สูงเลี้ยวร้องเสียวเสียวทุกแห่งดังเสียงคับแห่งแต่งปูนฟังนกโพนนกร้องเสียงดังจืนทะเว้าตื่นตามหลังบินขันขวางป่าไม้แดนแต่ไกลอารามนั่นแลไม้ตั้งหลายเอกอันเป็นลูกควักลู่เรียกคนไปกวนสนุกใจปานไฟแห่งคนผู้ไต่เดินดงฝูงคนผู้ใดอยู่เก่าสุขร้อยเต้าใจบานพระจินนามานนอเต้าลือทั่วดาวทอนีอยู่เป็นจีจืนจ้อยกับลูกน้อยสองคนตันทะลงพันวิเศษเอาเป็ดเป็นจีขอกันลีแต่งไว้เกี่ยวลูกไม้พลานางเสือนาลายพักพ้อยเอาห่มห้อยกายาอยู่ปูจาไฟบอกขาดเตียนยอมปาถนาเอาทรัพย์ปัญญูเล่ายอดฟ้าแลพามม่วงและจุมพูมากวิดดูเรือหลากมีลูกมากเจือจานมากเดือหวานนักแก่ลูกแต่เก้าเทิงปลายไม้ตั้งหลายเรือแหลมีนักแต่ปอการในดงดานทุกสิ่งจำเลินยิ่งปันปวงในดงหลวงตุกกัมมีแม่น้ำกินหวานผิวใสงามเลิศแล้วเป็นดังแก้ววีทูลมีป่าสูนฝูงเต่าลอยเล่นเล่าไปมามีกินกันทาหอมยิ่งทวนทุกสิ่งเหลือใจเรือลงมาแต่ตั้งทัดแต่ข้างดอยคำอันว่าโบกคอละนี้ใหญ่กว้างมีแต่ข้างอาสลมมโนลมเลี้ยงลาบตากว้างอาบเย็นใจจังก่อนเต็มตุกใบตุกขอบอุบลดอกเขียวงามเหมือนอารามแต่ฟ้าทวนนาจือนันทวานุนดายานนั่นแลดอกอุบลมีสามสิ่งเกิดผมยิ่งดูดี
ในโบคอลานีตุกขอพงเป็นดอกบานงามผาเจจามแก้มด้วยวางมีวันหน้าต่างลายพันลางอันขาวภายพองลางอันส่องผิวแดงดังเลือดแฝงกันอยู่ตั้งเป็นกู้ไก่ย้ายก่อนนั่นแลเจ้าละสีนอแก้วก่าวยิงแล้วกองดียังโบคอละนี้เป็นเก้าหือพามเทาแต่งหุมหันตีนี้จะพันนามุจจลินอันยิ่งเจ้าจริงกล่าวกาถาว่าโคมาวาตาตาปาตุมาเสโสกันที่เยหีดังนี้ดูลาพรำดอกบัวขาวตั้งหาขาวดังผ้าโคมาหันเลือตาแต่การดอกป้านเปื้อนจังก่อนพักตบจรตั้งพักคาบหันมีมากเลือตาในดงนาจุก้ำห่างแม่น้ำมุจจลินกมพิลาจระเข้ป่าคามังกรลาไปมาป่าดุกตั้งเต่าน้ำขะค่ำแล่นตามกันดูลาพรามดอกบัวขาวงามมีมากเกสรหากเหลือใจหาที่สุดบ่ได้ซ้ำตัวฟังแม่น้ำตุกไปในยามหนาวยามฮ้อนบานเบ่งห้อมสะเมื่อกันแม่น้ำวางเปียงหัวเขามีลายเผาปูนดูดอกสาละปียามแย้มยอดลมปัดลอดลาวไผ่งามปอใจทุกสิ่งผาจิตยิ่งปอตาแม่เพิ่งบินมาตุกสลอกตอมดอกไม้เนื้อดงเต็มทุกปงปากกว้างแดนแต่ข้างอารามดูลาพรามริมวังสูงกว่าปากกว้างส่องปังข้างมุจจลินในดินแดนที่ไกลต้นไม้งามหากเหมาะไม้กลมก็มีเรือแหลกแก่ฝอยแต่กลางดงลามไม่ต้องลางเป็นดอกบานตุกขอบหอมไกลอังโกลาไม้ผาจิตงามเป็นยมมีไม้พุ่มแฝงกันไม้มักตันและปาลิชาติไกอาวาสเต้าบุญเปิงไม่กากระติงตุ่มน้ำมีจุกัมอาลามมุจจลินงามแง่แดนเต้าแต่ริมวังหิมวันตุกขอบไม่ขัดหมอกนานำไม่ยางพายดำเป็นหมู่ยางพายขาวอยู่แฝงกันมีตังไม่โมกมันและหมากทองบางเป็นแถวทองอยู่ในไผ่และพามเฮยเอตาอุนตากันสมิงดูลาพรามในดงควางมีจุกล้ำแตบฝั่งน้ำตุกปายสะงามลายมีบัวบานสะผู้ผักบุงอยู่เป็นกอถั่วตาเสือและถั่วก้างอยู่ตามข้างอารามถั่วเงินงามเหลือแหลบมากแปบอยู่เกี่ยวปอมคือน้ำสาละเฟือนเฟือยยะยองน้ำข้างฟังพระพางมีตั้งสายลายน้ำจุกำย่อมฟูงมากลางลิงแลนตุกเตตต้นสีเสียดยายแยงพักห่มแดงเหลือแลมีดาวแต่อารามเครือเขาเอ็นงามสะผู้ตั้งต้นอยู่นองนั้นดอกไม้ลายพันสะผู้เกี่ยวไม้อยู่ถึงปลายคนตั้งลายตัดดอกหอมลดออก7 วันมีกันตะทั่วลาพับไปมาหอมไกลมุจจลินใสงามแง่มีอยู่แต่ข้างริมวังดูงามฝั่งดอกไม้ติไกลอารามพักตบงามเป็นดอกผิวเหลืองหมอกซอยคอยตามลอยดอยงามสะอาดปานอากาศใสงามฝ
ฝูงคนลามตัดดอกไม้หอมลดใด7 เดือนหอมเจือนไปตุกขอกลมปัดลอดพับโดงเอ็งจันลงเขียวเรือแลเอ็งจันขาวแพร่ในไพรกันนิกาแดงพงเป็นดอกบานตุกขอกเป็นแถวไม่ซ่อมแมวมีมากดาวนั้นหากดูตั้งกอยในดงดอยตุกฟากมีเป็นเครือหากเต็มไปกวนเสนุกใจมีมากป่านั้นหากปุ่นเกยย่อเฟื่อยเจือดอกไม้วังแวดไกลอารามแม่เพิ่งงามตอมดอกบินทุกขอกเนืองนั้นปันปวงตามดอกไม้บินแอวไกลสนกันตีนี่กันกาลุจาตานิดูลาพรามหมากฟักมี3 สิ่งใหญ่แต่ยิ่งกินหวานเป็นสถานริมต่างแห่งหันตีนั่นว่ามุจจลินลูกเนื้อดินปานไฟใหญ่แต่เต้าให้ตาลหมากฟักนั้นนามีผู้มานลายเผ่าใหญ่แต่เต้าให้ลามมีอยู่ลาย3 ใหญ่แต่พรำก้อยวงมีตั้งส่วนพักกาดไก่อาวาสสันดอนหอมเตรียมตั้งหอมบัวมีตัวเล่าไผ่เป้าตาลใหญ่ๆเป็นหมู่ตั้งต้นอยู่เลี้ยงกันดอกพักตบอันดวงใหญ่ปอบิดใส่ทงป่าและเต้าพรามเฮยพามโพตาโซลิญาวันเลจะดูลาพรามเครือเขานางเป็นหมู่น้ำดินอยู่เป็นเจือจะเอ็มหวานเครือต้นใหญ่ข้าวป่าใจพอดีอโศกมีเหลือแลอยู่ใกล้แต่ดงลามดอกเข็มขาวงามจื่นจ้อยสลิดดอกซอยเตรียมเครือญาห่างจ้างวิเศษสะเอ็มเตดหอมไก่มีในไผ่ตุกขอกมีตั้งดอกซ้อนหอมไกลเกี่ยวขึ้นไปก็กอดมุ่งยอดไม่ถึงปลายกวาวเครือใหญ่ก็กอดไม่เกี่ยวแต่ไตถึงบนเกตุหุลาปาวาเซนเตไม่จุมแสงเรือแหล่ต้นฟางแก่แดงงามในดงลามดอกเกตเก้าหอมตัวดาวดงดานดอกสะทานและญาหานไก่จาตะบุตรไข่ตายหันบัวบกบานปูนพอตั้งจ่ออยู่หลวงลายมีไฟเครือและไฟเตะต้นดูดอกล้นเรือกันนิกาคำพุ่งเป็นดอกบานตุกขอกเหลืองามปันปวงจามปันย้อยเหมือนดังซอยคำแดงเฟื่อแฝงเรืองลุงพุ่งขึ้นเป็นดังเปลวไฟนั่นแหละพุ่มผานิจาดอกไม้ฟูงอันนี้กูว่ามีในป่าหิมมาปานบานในบกและในน้ำมีจุกร่ำเรื่องงามหิมมาปานทุกขอกมีดอกไม้เจือกันไปน้ำวังใสจมจื่นปูนดีตื่นลอยไปโบกคอละนีน้ำใสตุกำในแม่น้ำซัดแฝงป่าหางแดงและป่าปีกป่าดุกลีกันไปจะเคไว้ลอยเลื่อนป่าขาเปื้อนมังกรป่าในซ้อนสภาพป่าเสือมากสิแกงป่ากังแดงและป่าข้าวมีตัวดาวโบกคอละนีนั่นแลมาทูเจ้าภาการนึ่งลวงเพิงกินหวานนักแก่ตัวแม่จังบินหนีพักบุงมีเครือใหญ่ข้ามป่าใจปอเดญาเหนียวหมูมีมากต้นไม้หากเหลือใจสันตบุตรหนีไปทุกสิ่งจะเอ็มยิ่งกินหวานสูหลับปีการรวงใหญ่ตักกันไข่เจือจานสมุนเป็กมีทุกสิ่งกินหวานยิ่งเป็นยาเนียมภาษีและคักหมอกโกดสอดอกเลี้ยงลาย
ดอกคำมีลายเรือแลนอกน้ำแต่กลางดงคำมินคำเหลืองงงงามอลามหอระดางามตุกแง่กำกุลแผ่เต็มภายโกสอได้มีมากไม้แห่นมากลำมูลกาลบูนมีแลสมุนแหวนแผ่เต็มภายในป่านั้นนามีทุกสิ่งญาติยิ่งเหลือใจในดงไผ่ตีเต้าอยู่กันเข้าสู่เย็นใจและพระมหาส่วนลาเจ้าสีเสือโคงเสือเหลืองโคงหลังนอนมีตังปังปอนและยักษ์ขีนีเป็นหมู่แม่จ้างกูตัวปลายตัวทลายเอ็นเห็นมูดห่างมากหินห่างหุ่มเลวละมังงามเตียวองอาจฟานเหลืองหยาดกันเตียวสุโนปิจะมาดำแก้มมาด่างล้างตัวกันตัวเขาจอนหางยาวยอกกันย่างมีตั้งบางและนางนีข้างจุงกันนียะยุนลิงจอนจุนเปื่อเฟือยกวางเขาเงยเป็นกาละมั่งกว่าจมกันมีหางดำหางสันหัวเถื่อนดันก่อบงปังปอนปงแลดจ้างไล่แมวเถื่อนไทยเป็นจุมอนหางหุ่มกับอนหางแดงสนใหญ่ไล่คบกันกลางดงลานมีควายเถื่อนจิงจอกเปื้อนมาในปอมเข้าไปในลาวป่าบินเล่นล่าหากันเมียตั้งแลนคำตัวผู้เล่นต่อสู้ตัวเมียจักกาเลี้ยงหัวนอนกองเป็นหมูทลายกู้หัวเมียกระต่ายเชื่อเป็นหมูฝูงแล้งจับอยู่สาขาส่วนลาเจอสี่ตัวแหวเสือลายแผ่วไล่เสือป่านกยูงนั่นนามีลายเถื่อนทองสีตูดล่องปูนกัวสีขาวดีมัวมนมูดนกกนปูดผิวแดงมีตังนกแกงนกเขาใหม่เอียงก็ไล่คบกันน้องกลางวันงายามเตียงเสียงวิดเบียงปูนฟังนกยางเฟือยและนกยางขอโคนนกออกหาปลานกขวาและนกคุมแต่แวดกลุ่มกันไปแล้วลวงกับแล้วกอดบินสอดจอมกันนกก้อนหอยลอยเลียวฟังนกอังและนกพาหีปากันเนบลงมานกปะตาไปเป็นหมู่กับแกอยู่สายไก่เถื่อนลายมีมากนกขวากห้องเสียงจานนกกีวางแวนเป็นกูนกควักอยู่ในล้อมนกกะแกจอมเป็นหมูนกตู้กูนกดาวนกยางข่าวมีใจจ้านกจอกฟ้าเป็นจุมนกกางเขนหุ่มจังฟ้อนนกออดอ่อนห้องคอมีตังนกทนายและกาละวิกร้องวีดเสียงดีมีตังนกจุยสวยปากเศร้าตังนกเก้าตุ่มตาหลวงนกปันพวงมีมากใจหากเหลือตาห้องบินมาหลายหมู่จับไม่อยู่สวานกสาลิกาอยู่ลองเติมเทียนทองดงเดินเข้าจมบ้านเป็นกู้ผัวเมียอยู่ก่อนเดียวนกเสียงเสียวในป่าบินแล้วลาตามกันเสียงเนืองนั้นจูห้องลือตัวต้องดอยดงมีตุกปงไม้ใหญ่เกิดในไข่สองที่ปีกหางลียาวมากตาขาวหากลายปันเกิดมากับกันด้วยไข่งามแต่ใจสามาน
ในดงด้านป่ากว้างแดนแต่ข้างอารามจักกันอยู่จามร้องตัวปูน้องเสียงขันนกเมืองนั้นจมชื่นใจใจตื่นเถิงใจงอนตั้งไว้งามจะจนสร้อยคออ่อนหวานเขียวคันเสียงเจียวจมชื่นเกิดต้องตื่นเต็มไทยนกออกไฟเป็นเปื้อนหมู่ไก่เถื่อนในดงหงข้าวมีจุกำดีเดียบน้ำเป็นจุ่มกันนกกดดำแล้วกอดนกเก้าสอดไปมานกกะลิงดาร้องเต็มเถื่อนแขกเต้าเปื้อนสาลิกานกไฟเขียวมาในเถื่อนนกไฟเหลืองเปื้อนไฟแดงมีลายจุ่มแจงในเถื่อนทองนกจีจูบ้องแลบพับดงนกฮัดสดีลิงลงเป็นหมู่งางอนผู้ดูงามนกกินเปจำเต็มเถื่อนนกแขกเต้าเปื้อนหงคำไก่ยองกับนกออกมีตุ๊กขอกและหงเหลืองหงข่าวเฟืองแย้มยอดย่อมสอดล้องหากันนกปะหิตนั้นตุ๊กขอโกนนกก่อซับก่อนนกทาวาวอนจากกระปากหงแดงมากเป็นจุมนกจอกลุมดันเป็นหมูกาปากลูกกินปลาฮัดสดีลิงกาปากกว้างเหมือนดังจ้างปลายสารร้องคันหากันเศร้าเมื่อคืนทำเจ้ายังใหญ่นกตั้งหลายเรือแหลมีตั้งนกแก่แด่ปอนงามครับเสียงสารเพาะมวนจับกิ่งไม้ล้วนหากันร้องคับขานเป็นหมู่จับไม้กู้ผัวเมียห้องนมเนียจมชื่นปูนดีชื่นสนุกใจหมูนกมีเต็มในป่าล่องบินกว่าตามกันมีหลายพันต่างๆจับอยู่วางเขาคำประตำเสียงมีกองสาวสู่ร้องจมกันในหิมมาวันจุกำคางฝั่งน้ำมุจลินกลางดงดินมีก็ตายทลายไม้เสื่อมีหมูจ้างมีในป่าย่อมกว่าตามกันเครือเถาวันมีเป็นหมู่เกี่ยวไม่อยู่นุ่งนางฝูงกวางมีในป่าทลายล่าลงดงและพามดูลาพรามเข้านกมีเหลือแลเข้าเดือยแผ่เป็นก่อเข้าสาเลนั่นนาข้าวมากบ่ต่ำก็หากเป็นสารอ้อยกินหวานบ่น้อยยิ่งกว่าอ้อยเมืองคนก็มีแลดูลาพรามหนต่างอันนี้ปอผู้เดียวเตียวไต่ได้แม่นจักไต่ไปสู่อาสาลมแห่งเต้าอุดมเวสันตลาลาดแม่นจักกากาเตียวมาอันเป็นสื่อนักนาบอกกดขอดคนใดไปลอดแก้วกุดีก็บ่มีความอดอยากเข้าอิ่มปากต่อเต้าตีขาอาหารนาบอกกันอยากบ่ลำบากในใจเจ้าตนใดหน่อเต้าอยู่ในด่านดาวดงเลกับเตวีลูกน้อยอยู่ในแดนอ้อยดอยคำตันทะลงศีลธรรมวิเศษอยู่สร้างเป็ดเป็นจีขอกันนี้แต่งไว้เกี่ยวลูกไม้นำมานุ่งหนังเสือหนาใหญ่นอนห่มไม้เนื้อดินยืนใจดีทุกเมื่อใจเจ้าเจือพระนิพพานก็มีและพามาเฮ้ยตามมือทางประกาศเส้นโตสัทธาอาหาอีตังสุตตัวพรหมนาพันธุงอีสิงกันตัวปะตะขีนางดังนี้เป็นเก้าพระเจ้า
ว่าภิกขเวดูลาภิกขุตั้งหลายตนทะลงสินใสสาโลดส่วนว่าเท่าโคโจจักรพรามได้ยินกำงามแห่งเจ้าละสีกล่าวได้รู้ข่าวตั้งไปมันดีใจบ่น้อยกับด้วยพยอดซอยละสีพรามมีใจหุ่มกว่าเดินเล่าป่าดงดำมันก็กระตำปะทักษิณเวียนนอบส่วนสามรอบตามประเวณียออัญจุลีขับไว้จะใจกล่าวสาธุการมีใจบานเจือนจ้อยกล่าวอำลายอดซอยละสีพญาเวสันตละปวดเป็นจีอยู่สร้างหนตาตั้งแดนไกลมันก็เตียวไปจะใจอยู่เข้าสู่ตีพระเงาไทยกระตำธรรมก็มีวันนั้นแลมหาวันนาเนติตังขีญาสังวันนามหาผลอันพัดปดาด้วยกถาวาใดแต่สิมหาการทาก็บังกรมสมเด็จสระเด็จสาธุสาธุสาธุมหาปน80 ประกถาคนเกิดปีมะเมียมาพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุชเวดากองประเทศพม่าบัดนี้บรมวลเรียบร้อยพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาอยู่ในอารามวัดโลกโมลีก็ดีอยู่ตั้งบ้านก็ดีบัดนี้จะได้เข้าเกณฑ์ถวายจตุปัจจัยบูชาธรรมวันนี้มีท่านดร.ไพบูลย์ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ท่านดร.ดวงคำนะครับช่วยเจ้าว่าพระรามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพประธานสงฆ์วัดโลกโมลีเป็นเจ้าภาพเจ้าภาพศรัทธานะครับจะได้นิมนต์ประเคนนะครับพร้อมด้วยศรัทธานะครับที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพมาประเคนนะคนเกิดปีม้าเขาว่าขยันปีม้าไม่จนนะครับปีคนใดเกิดปีม้านี่ว่าขยันสาธุสาธุสาธุประเคนศรัทธาร่วมกันทำกรรมสาธุสาธุสาธุลำดับนี้ไปท่านใดมีน้ำหยาดน้ำบ่มีน้ำหยาดตั้งใจจังดังแฮมชุดหนึ่งมีก็บ่มีแล้วเนาะมีอยู่ไม่น้อยไม่น้อยมาเกณฑ์ก่อนใส่ซองให้เรียบร้อยแล้วก็ประเคนคณะศรัทธาที่มาใหม่นะครับเรียนเชิญท่านใดจะกุจาตรงกุจาธรรมเชิญได้นะครับเรียนเชิญเลยคนไหนเกิดปีม้าเข้ามาได้นะมารับพรศรัทธาทางบ้านตัวนะศรัทธาทางบ้านอยู่บ้านฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ฟัง YouTube เปิด YouTube พอก็อนุโมทนาไปตัวบัดนี้ได้เวลาเหมาะพอควรจะได้รับพรสืบไปนิมนต์ครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยถามณีโชติรโสยถาปนินามามีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาท่านพระอาจารย์พระครูดร.ดวงคำดร.บัดพร้อมด้วย
มูลศรัทธาทั้งหลายก็ได้หามายังรสธรรมเทศนาหนึ่งผู้นั่นก็คือธรรมมหาจารย์จาดกชื่อว่ามหาพลบัณฑินาก็ได้สำเร็จกิจก็ได้แสดงธรรมสำเร็จไปแล้วภาระอานิสงส์บุญกุศลนี้นาจึงได้มากำชูอุดหนุนให้ท่านทั้งหลายจึงได้อยู่ลมเย็นเป็นสุขอยู่ก็ขอให้ได้มีใจไปก็ขอให้จงได้มีโชคมีลาภในยังบ่เต่าแต่นั้นกุศลนี้นาดีแล้วยิ่งได้เข้ากินมาเป็นตานจึงได้มารวบรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะให้ได้มากำจัดปัดเป่ากิเลสมารซาตานมานันเอาแต่ความสุขความสงบให้ได้มาสู่จิตสู่ใจสู่สถานที่อยู่ที่อาศัยให้ได้ห่างไกลจากกังวลอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้ได้พ้นเสียยังสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสน่ห์ทั้งหลายทั้งปวงจงได้สรีระกัดกาจากตนจากตัวจากขอบจากครัวของมูลศรัทธานั่นจงจะมีเพียงแต่ดีนาบุญกุศลนนทุนีท่านทั้งหลายจะหวังไปเป็นพระวะปัจจัยไปหน้าให้ได้ถึงเมืองฟ้าโปร่งสวรรค์พระวะผลบุญตันหันต่อหน้าคือสมบัติอันมีในเมืองคนในเมืองฟ้ามหานิลปาเนื้อบุญสมปันตันยังบอกแก่กล้าเกลือยังได้ตอนเตียวใต้หลุมฟ้าโลกโลกีขอให้จงได้มีกายอินทรีย์งามผิวพรรณพ้นจากห้องเราพญาประทาหลายยิ่งพยัญชนะสิ่งหลายประการจะได้มาพานแบบเต้าหูเตียงเต้าโคคาปริโภคาโคคาคือจะยิ่งเป็นเพื่อนเกิดกับผลจงได้เป็นญาณอุดมมงคลที่ตามตรงตัวมุลศรัทธาไปจุหนจุแห่งนั้นจงจักมีเตียงแต่ดีลีไม่มันตันจักปรารถนาเอาสิ่งประการใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบไปได้ทำแล้วใส่ขอได้ชาบารมีจงได้สร้างมาจึงได้กำจูอุดหนุนให้ได้สมความมุ่งมาปรารถนาไปทุกสิ่งทุกประการนั้นจงจักมีเตียงแต่ดีลีสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโลกโควินัสตุมาเตภวันตรายโยสุขีที่ขายุโกภวะภิวาทานาสีลิสันจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังนิพพานังปัญจโยโหนตุโนนิจจังอิตังศีลากัมมังนิพพานาปัญจโยโหนตุโนนิจจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัญจโยโหนตุโนนิจจังวันตามิพันเตสัมปังอาปะลาทังกะมะทามิพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตัมพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมตามิสาธุสาธุคณะศรัทธานะครับบัดนี้ไปกุมารละบาน101ประกถาคนเกิดปีแปะพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุพระบรมธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่คนใดเกิดปีแพะเข้ามานั่งในซุ้มชะตาเลยตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วเชิญเลยเนอะคนใดเกิดปีแพะมาเลยมานั่งนี่เข้ามานั่งในซุ้มชะตาคณะศรัทธาที่เข้ามาในอารามวัดโลกโมลีนะครับคนใดจะปูจาตุงปูจาเตียนเจิญได้บนวิหารนะครับปูจาชะตาจิพระดวงชะตานะครับตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วพระครูใบดีกาไกรสอนกิติเวทีวัดท่าไคร้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วนิมนต์เลยครับนิมนต์ขึ้นเลยคนเกิดปีแพะนะครับคนเกิดปีแพะคนเกิดปีแพะเพราะว่าใจบุญชอบอยู่กับวัดเพราะว่าเป็นพัดปีเกิดปีประจำของวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพปีแพะ
คนไหนเกิดปีแพะและยิ่งไปเกิดวันพฤหัสบดีนะบอกโอ้คนใจบุญแท้ๆนั่นนะลูกมาหลายๆท่านเลยครับศรัทธาที่มาจากต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศถ้าเป็นคนไทยพูดภาษาอังกฤษได้เขาก็แนะนำคนต่างชาติวันนี้เขาทำอะไรในวัดโลกโมลีเขาสืบชะตาทำทั้งหมดบูชาดวงชะตาปีเกิดนะครับปีชวดฉลูขานเถาะมะลงมะเสงมะเมียมะแม่บอกลากาจอกุลนะครับก็จะแสดงธรรมไปเป็นผูกไปทศพรคนเกิดปีหนูไล่ไปลำดับ12กัน13การลวงชะตาปีเกิดนะครับตอนนี้พระคุณเจ้าวันนี้เป็นฉบับแบบล้านนาภาคกลางก็มีอีกแบบหนึ่งภาคเหนือก็แบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่ไปเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนมเทวบุตรเทวดาเตปาหักเสือวัดเสือวาเสือบ้านเสือเมืองลูกค้าเทวดาอากาศเทวดาอินพรหมยมยักษ์คุณหนักน้ำปรมัยไอส่วนเจ้าอติกองครับตีคล้องอยู่กำตีเลยตีคล้องเลยต้องตีคล้องก่อนเพราะเทวดาเพื่อนฟังเสียงคล้องเป็นที่ตั้งได้เวลาละจะฟังธรรมสาธุสาธุองค์การสังฆแด่พันธินทันไลรัตนาผานเพวพระแก้วเจ้าตั้งสามประกาศในโอกาสกาลบัดนี้ผู้ค้าตั้งหลายขอนบน้อมขาบไว้ยังองค์ทินทันไลรัตนาพันแผ่วกาบไว้สาองค์พระพุทธปฏิมาประธานประจำวิหารหลวงโลงอุโบสถนามว่าพระพุทธสันติจิละมโลกโลกนานเจ้าบัดนี้ผู้ค้าตั้งหลายอันมาจุ่มนุมกันอยู่บนวิหารหลวงอารามวัดโลกโมลีตัตินีขอกุมกราบอาราธนาพระคุณเจ้าเมตตาแสดงธรรมชื่อว่ากุมารบัณฑมี101พระคาถาโปรดแค่ผู้ค้าต่างหลายอันลังทาก่อยฟังธรรมังอาลาธนังกาโลมังโส
แห่งห้องทายสรักษาเมืองพรมนุษย์แห่งห้องรักษายังเมืองเจียงใหม่เต้นวัดโลกโมลีแห่งห้องนอลำขอจงได้มาโลหอมติตาโกศลบนตาสถานใดสร้างทานทำเวทสันดรเจ้ามหาญาติทมากันหลายยิ่งใจนามนามานั่งฟังธรรมมหาญาติแก้วได้เป็นเตียก็สอนบนตานมาตั้งโลกน้อยพ้องเข้าป่าลานมันย่อมือต่ำฟังธรรมผัดเจ้ารวมสืมหอละจัตตานานตามปีเกินเนทา
ประกาศหาที่เกิดปีเม็ดนั้นนาจื่อว่าเป็นเนื้อเจ้าพอได้ฟังแล้วมีลูกเต้าบุตรีบุตตาเลนลาก็ยังนะฟังกามโยธอยเป็นคนดีเลี้ยงมาจุดหนอขอคมวานนาเลนาขอยกมือ10 นิ้วไวสายังพุทธปิมปาสาลูกเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าอันเป็นสรณะที่เบิ่งสูงสุดของข้าพระเจ้าและโมเฮาเจ้าข้าทั้งหลายขอยกมือสาธุการในล่มปรมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์ท่านเจ้าอารามอธิบดีสงฆ์ผู้เป็นต้นเป็นประธานในถ้ำกลางวัดโลกมูลีตัตตินีด้วยความเคารพนอบนบบูชายิ่งและยกมือสาธุการครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ภิกษุสามเณรเถรเจ้าจุตนจุองค์ด้วยความเคารพขอความผาสุกในธรรมจงบังเกิดมีแก่พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมตั้นสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทุกคนทุกท่านที่ได้น้อมจิตน้อมใจได้ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจมาแต่บ้านปากันมาร่วมสร้างกุศลคุณงามความดีในการฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรจารย์ดกตั้งธรรมหลวงตัตตินีบัดนี้นั้นท่านสาธุชนญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายพระธรรมเทศนามหาจารย์เวสสันดรจารย์ดกนั้นถ้าเปรียบเสมือนละครนั้นได้เดินทางมาจนถึงประมาณครึ่งเรื่องแล้วเกือบแฮมบักกี้กันก็จะสุดซอยแล้วดังนั้นโยมท่านทั้งหลายสาธุชนพี่น้องเปิ้นบอกว่าสาธุชนญาติโยมท่านใดก็ตามเมื่อได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้วถ้าได้ฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรจารย์ดกครบถ้วน13 กันเกิดมาแห่งชาติหนึ่งนั้นจักได้พบศาสนาแห่งพระศรีอานหรือพระศรีอริยเมตไตรเจ้าซึ่งพระธรรมเทศนาแต่ละพวกนั้นอีป่ออีแม่เหยเป็นธรรมที่สืบโหราจตาผู้เกิด12 ราศีโดยเฉพาะกันนี้นั่น
เป็นธรรมสืบโหราจตาผู้เกิดปีมะเมหรือว่าปีเป๊ะตะกี้ได้ยินป่อพิธีกรประกาศว่าศรัทธาพี่น้องเฮาตันใดเกิดปีเป๊ะเป๊ะน้อยเป๊ะใหญ่อีหลอเฮอปากันเข้ามานั่งในซุ้มเน้อกันว่าบัดใจเป๊ะก็อยู่ตั้งนอกพอมอบซองเอาดังนั้นโยมทั้งหลายสาธุชนบัดนี้นั่นเพื่อบ่เฮอเป็นการเสียเวลาจะได้เทศนาธรรมมหาจาตุเบสสันดรจาดกคนเท่าบักเก่าป้อน้อยป้อนานเป็นจังว่าปุกคละยิงใจคนใดก็ตามในขนาดฟังธรรมมหาจาตุเบสสันดรจาดกกันว่าคนใดหาวเกิดมาจากหน้าฉันใดจังได้เป็นตกโตอีวะไม่เฮยกันว่าคนใดขี้อูขี้โวกันลักจิขี้ข้างกันเป็นเตื่อเกิดมาแห่งจาติหนึ่งนั้นยักได้เป็นคังคกคังฆ่าอีแม่ดังนั้นต่อจากนี้ไปจะได้เทศนาธรรมมหาจาตุเบสสันดรจาดกเชิญชวนศรัทธานาบุญเฮาตั้งหลายพี่น้องได้รับฟังเอาอานิสงส์มหาจาตุกันทวน8สืบต่อไปเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจงจางกอมปีอาจนตาปันเสนากันทินามังกินากันตวายาวาจังโตรันสามบองคารันนิติรันปันตวาจินเตสีธรรมโมฟังดูแลสอนตนจานะสัมปริสาตังลายอาสาโมอันว่าอาสารมบนแห่งพระญาเวสันตลลาดอันกายมาตาเต่าได้จูนจางกาพามันก่อนเตียวไปโดยโหนนาตาอันกายอันเจ้าอันจูนตาสีสายห่างบองเสียงตรงของเคียงหนตั้งมันเข้าไปถึงฝั่งแม่น้ำบองคาลานีอันมีสีแจงจาโตราชเสมอกันมันก่อนลำปึงในใจว่าอันจะในวันนี้ก็เป็นกาลวันอันทำตาวันตกต่ำลำด้อยไปแล้ววันว่านางแก้วลาจะมาทีอันเป็นแม่สองสาลีพี่น้องจังมาโซห้องสาลาจะเลมันตรงกามโมนามาชื่ออันว่ามาตรงกามโพยิงตั้งหลายย่อมมีกรรมตานิบโหติสาลาตันย่อมบันดาลให้หายจากราบแห่งยังจงวานิพงตั้งไรดันเสวาในวันโพงอาจารหนุ่มนาวราชมันทีอันเป็นแม่สอง
สาลีเข้าการด่านดาวป่าดงไผ่โกญาไปเข้าโสติโยตาวิสานนาดอนจังมาวิงวอนขอเอาลูกแก้วกันได้แล้วก่อนจางลิมดานนี้แต่อันนางมันที่บ่มาลอดจังยอดนี้ไปปัญจเลทันสาวินโทระโตเมื่อนั้นพรามจะจริงคืนโศเงือมด้อยก้อยโยพามเท้าโปดานอนหินผาปอนนามนเป็นตีสาลุงอุ่นกลางคืนเล่นนาต่างป้านารันติงในกลางคืนนั้นมาล้อนางแก้วยอดกันยานอนในศาลางานลุงน้อยเมื่อยามดึงข้างคอยกลางคืนนางมันที่เฟิงฟันลางนิมิตห่างโปนาโกว่าเองก็โปริโสนางฝันว่ายังมีใจดำเนื้อมันกำเหมือนมีเข้ามาส่งโกนดีกลางการนุ่งผ้าย้อมฝาดสองหืนเพิ่นหนึ่งนุ่งไปในเพิ่นหนึ่งสามใบไปน้องทันดอกไม้แดงสองโหพอเล่งโดนหยาบมือเธอดามเลื่อมแก้มตาเข้ามาโซสารลานางแล้วก็มาคำลำนางแก้วมันที่ยับเอาเกียสีหมวดเก้าจังเอาเจ้าเต่านอนไงวังเอาตาแม่นางตึงกูแล้วตันเอาสองแผ่นนางแก้วนิ่งกว่ายงความผาหัวอกมาปองจงเอาหัวใจนางหาเสดนางร้องให้เกินว่าตีงาตามันก็เอาวันโทตั้งหลายได้แล้วยามเมื่อเลือนนางแก้วหงไหลต้มมันก็ยกเอาแขนนางงามติ้วกว่าเข้าป่าไม้ไปปั้นแลนาสาปั๊มพนจินตัวนางมันที่ยังลำบ่ตื่นจืดนางแก้วตื่นกัดจางฟ้านางบ่เคยฝันหันหลังนางตรงใจมากนางนานนางพัญญาคันนิงนายใจว่าฝันอันนี้นาเป็นนันยาเป็นบามลายนางนานนางหันยาข้านิ่งใจโหรอดเถิงเต้าย้อนปอทาวากรรมฝันอันนี้นาไผ่ป้อยจักแกโหที่แต่แก่นางนี้ใจ
จาดังโกจังโหลอดภัยบ่โหเต้ายอดมีดสันดอนอันธามหาสันโตอันว่าพระมหาสันเจ้าอันยังอยู่เฝ้าภาวนาได้ยินปะโตสาลาดังกาโกกากางยินเสียงลางเตนังนาพระมหากษัตริย์พระตนโยนยิงเต้าจริงปิ้นจลนาดูว่าภัยมาต่อยปังตุงโกนิจังพิว่าพีก่อนลังต่อยไปบนกันว่าโคนก็ลังต่อยตามกลางจังว่าสันตลิชันก็ลังต่อยไปตามเจ้าก็พรำโหว่าเสียงคนนอพระตันสาโปจริงทางบ้าภัยมาต่อยประตูโกเต้าเพียนเมื่อเข้าด่านดาวเมื่อนั้นนางมันทิ้งขันตอกบ้าข้ามมันที่มาแล้วเนื้อหัวเอ่ยเมื่อนั้นพระจอมเงาจริงเจียนจ้าจิมเจ้าเตมีว่าพานาเตเห็นดูรานางมันทีเตวันหวนตีเหล่ามาบวนสังพานวนภาวันนาโกยังฮือกำกาติกาตงสิงฮือนางน้องมิ่งจำเอาโอบันนี้นางนงเล่าก้อยมาโสติโยห้องโกสาลามีกาวานางมังกำกาติกาเสียแล้วนางเกี้ยวจริงมาแลนานางมันที่จริงไว้พระบางไทยนอโพโตว่าคันเดนนอพระตันสังปนเป็นเจ้าข้าน้อยเข้าโซสาลาบ่ใจว่าจังมาแฝงตนเอื้อมข้างกำพระเจ้าจังเพื่อนสว่างงามโดยกิเลสกามมาจองจังแต่ขอฟันไล่นักเกแต่ดีลีข้ามันที่ฟันลานนิมินห่างปนกว่าจริงมาหาพ่อเนื้อหัวฮือเก่าแก่ฮือหูที่เตสวนสันดีข้ามันที่มาพินเมื่อเปื้อว่าข้าฟันไล่เมื่อกลางคืนนี้เล่นนาตีนาเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าจริงภาวานางนอนเนาฟันฉันได้จงแก้ไขแต่ไปน้องตีข้างของสางลาปุ่นเตอนางมันที่จริงเหล่านี้มิตรเก่าอันตนฟันแก้พระนั่งทำนั่งเก่าฮือพระบาทเจ้านอฟ้าเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้า
เมนกรรมฝันเจ้าก็ห่างไปตั้งโหลอดโดยพันญาย้อนเมธีอันวาตานาปาลมีจังบัวละมอนแก่โกเต้าในด่านดาวหิมมาปันนี้แลวันพงเจ้าลอยว่าอย่าจงจังเข้ามาสู่ขอเอาลุงแก้วโกตั้งสองปึ้งมิงจะแลกันเต้าแผ่นก้นไม้โหแล้วตนแก้วจริงคานิ่งดูว่าโกจักลมเล่านางนอนเนาราชมาทีคือคืนนี้เมื่อก่อนแล้วโซโลงแก้วโกตั้งสองแห่งนางเตอพระมหาสัจจาว่าโอ้ยานอเอ็นดูสองกุมารเจ้าป่อโกเหือแล้วก่อปาละมีทำบานนี้พรำใจดำมากำจัดต่อหน้าเป็นดังข้าเก่าใจเกิดกันเฮือนมาบ้านนี้ตาวันลงลำห้อยกากาก้อยลงเล่งเป็นปึงยาเข้าไทยเล่าป้อยจังมาปันเข้าเหือลูกเต้าโกกินนิจาโอ้ยานอกาละปังนี้นาก็เป็นกาละวันอันคำตาวันตกต่ำลำดอยไปแล้วสองลุงแก้วโกตั้งสองโกจังร้องไห้เข้าโศกคนใดว่าพ่อแม่จอมใจอ่องเจ้าเพื่องขาอย่างเขานั่งเกแต่ดีลีวันนั้นปุงขาละคนใดจังมีภัยเอ็นดูลุงเต้าจังมีภัยเล่ามาปันเข้าใส่มือขวาจังมีภัยนั้นนาจังมาบิดป่าใส่มือใส่จักเลี้ยงลูกเอ่ยไอ้ปอว่ามาว่าโดลาปิจาลีปิอายวันนี้ขอให้ก่อมาทงต้องตนลาพระมันดาก่อมายำคำเกี่ยวคำปนเวลาแม่ลอยคงควายหาได้ยังลูกไม่ห่างลืมมาพรำปาลาก่อมาตีไปใจเข้าป่าไม้แต่โดงงานนาเมพัญญาบ่โหใดเต้าของควายหาลงไม่ตั้งโจวันขอแม่มาตั้งยามคำเกี่ยวคำโดยเวลานี้โดยตีของอันใดแม่หามาได้คือลงไม่และหัวมันมาปั่นพรำโปเท่าอันอย่างเขาเล่าล้มใจ
การหาไออาเอหายห่างแม่มองเทิงเต็มว่าคานิ่งเติงห่างแล้วมือแก้วลูกน้ำตาตีเยี่ยมลาตั้งสองที่ทรงก็จังทรงเป็นน้องที่ปองก็จับปองเป็นน้ำที่จำก็จำเป็นเลือดบ่อหูเฮงเหือนสังยามพรามก็เล่งตีปายใจเต็มบ้าลาลองให้มันก็บ่หวังเต็มบ้าลาข้างมันก็บ่อยางเคลื่อนเหยาพาตีไปยาพาไก่ออกเจ้าเมลาจังมาส่องเศร้านอโศกหน้าตามองเลืองลางเพราะว่าลาพี่น้องได้พรันพางไก่ตาแม่ราจังมาหันสาลานเป่าแม่ลาจักมาเล่งแล้วเล่านอเล่งได้แม่จังมาไปน้ำตาเสียบอกขานเพราะว่าบ่ได้หันหน้าน้องหน้ากันหาวันนี้รานิกลายตาบ่ตันสั่งบันนี้นาแม่ออกเจ้านั่งหรือว่าจังนอนส่องโพทนหายอ่อนอาเอหายหักแม่แต่ปายมาลำให้หาจัดใจแก่ป่าไม้มาปานตีมนตาปากาเลนาก็มีโดยข้าดังกล่าวมานี่แลนะโดรา
tăng đề những trái thà lam leo phèo thâu thì đây pa cành mà nang phăng tham tăng tệ ta cháu phưa và chẳng đây cố son ta ni song tham đồ ni chẳng đây căm chu hốt nô ngân kha mang môn cam chô bài na pa lôn sát hà pa chung đây mi nhô tiếng man nọ nhau nan can tê sana tham có chôm và xa khó là mong vạn sát tha chỗ lệ tan nhạc đây tiết chín na nín ta và na lê na cô ma la pam pan ni thiết tăng khi nha
วัลลานาวิเศษจาห้องเหตุยังคงมาลาบันนันผัดดำผัดดาไปโดยกาถาว่าใดลอยเอ็นทากาบังกมสมเรนสันเดสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านทำจบไปแล้วชื่อว่ากุมารบัน101พระคาถาพระธาตุประจำปีเกิดคือพระบรมธาตุดอยสุเทพอันทะปนาตั้งไว้อยู่ในนพบุรีเชียงใหม่คนเกิดปีแพะนะครับแล้วก็คณะศรัทธาที่ฟังอยู่ทางบ้าน 104.50 เมกะเฮิรตซ์คลื่นของวัดฝ่ายหิน YouTube วัดฝ่ายหิน Facebook วัดฝ่ายหินนะครับบัดนี้ไปจะได้เข้าประเคนบูชาการทำการเทศเรียนเชิญนะครับคณะศรัทธาทุกท่านที่เกิดปีแพะลุกพร้อมกันเลยประเคนครับเรียนเชิญเลยนะครับช่วยกันศรัทธาอยู่ทั้งบ้านตัวพนมมือขึ้นจะได้ประเคนกันทำกันเทศบูชาธรรมแห่งพระพุทธเจ้าสาธุสาธุสาธุแล้วก็ปิกมานั่งที่เก่าก่อนแล้วก็จะได้หยาดน้ำใหม่ตาลอุทิศบุญกุศลไปให้กับบรรพชนบรรพบุรุษตลอดถึงเทพเทวาฮักอันทักษาอารามวัดโลกโมลีแห่งนี้ตัวนะครับเมตตาผู้ปอนครับผมยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสากัลลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโจติระโสยถาเอวังหนโตดีละอาจารย์ในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีเป็นวันสลีสีสุภมังกละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้ไม่มีตั้นเจ้าสมณะศรัทธาและมนละศรัทธาตึงสองเบื้องเฟื่องไฟตั้งไปในและไปนอกตั้งไปในไม่มีตั้นเจ้าอธิการสมปานตันอาจารย์พระโคไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์ตั้นเจ้าอารามธิบดีสงฆ์แห่งวัดโลกโมลีฐานนันตละวิเศษตัตตินีพร้อมด้วยพระภิกขุสมณเณรเถรเจ้าจุตนจุองค์ตั้งไปนอกไม่มีศรัทธาทานยกทายิกาสันนิบันปันเข้าจุหนุ่มเท่าใจยิงก็ได้ปากันสนองคงไฟตกแต่งเป่งพร้อมน้อมนำมายังกันตยวัตถุตานตั้งหลายพร้อมด้วยจตุปัจจัยไตยตานมวลฝงนี้มัทะปนาปุจจาลดพระธรรมเทศนามหาจาตเวทสันดรจานกกันทวนเปดชื่อว่ากันกุมารบันมี101พระคาถาเพื่อสืบโหราจตาผู้เกิดปีมะเมปีเป๊ะว่าสันนั้นเตดีลีบุญกินบุญตานที่เฮาตั้นทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างบุญญาตานาปาละมีศีลาปาละมีในวันนี้ขอได้เป็นเตจาขอได้เป็นบุญขอได้เป็นปรมีธรรมปกห่มฮื้อตั้นเจ้าสมณะศรัทธาและมนละศรัทธาตั้งหลายฮื้อได้อยู่ดีมีสุขฮื้อได้กำจูวละพระพุทธศาสนาตั้งแต่นี้ต่อไปแม้บักกรรมกรรมภาธนามีโดยประการสันใดก็ขอฮื้อได้ปันสมสารบุตรทิจุอย่างจุภาการไปใจนั้นจุงจักมีเตียงเตดีลีใจญาตุภวังใจญามังกลังใจญามหาลาพังใจญาสุขาวะหังใจญาโสถีภวันตุเตสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตวนตรโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาตันนาเสริสนิจจังบุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัมปังอาปะลาทังกามาทาเมพันเตเมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัมพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปัสสาธุสาธุอนุโมตามิสุขีติคายุโกอายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุลำดับนี้ไปนะครับมัทสี90พระคาถาท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์นะครับก็เป็นเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพศรัทธาคนเคยเกิดปีวอกพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมสำหรับองค์เทศวันนี้นะครับเป็นพิเศษกับศรัทธาวัดโลกโมลีเพราะเป็นลูกเป็นหลานเป็นทุเจ้าอยู่วัดโลกโมลีมาก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นใหญ่เป็นหลวงครูบาหลวงนะครับวัดจอมศรีบุรีนามนั่งรั้วยางกวงนะครับท่านพระครูปลัดทีนวัดญาณสิทธิวาทีนะครับก็ถือว่าเป็นสามเณรธรรมะทองของประเทศไทยเสียงม่วนนะครับเสียงม่วนมาแล้วพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาเนอคนใดเกิดปีลิงเข้ามานั่งในซุ้มเลยอันนี้มนต์ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์วันนี้ประจัตตาที่แม่ลดแสนยอดก่อนนิมนต์ท่านพระครูมานั่งในซุ้มจตานะครับเป็นเก้าเป็นการเป็นเจ้าภาพร่วมศรัทธาเนอะนิมนต์เขานำมาดแก้วทำมาดคำศรัทธาท่านใดเกิดปีวอกปีลิงเข้ามานั่งในซุ้มเลยนิมนต์ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์นะครับผู้ช่วยพระอาวาสพระรามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพเมตตาวันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่สองกันนะครับในการท่น2มัด4ถือว่าเป็นกันใหญ่ศรัทธาคนใดเกิดปีวอกเปิดลิงเพราะว่าจะมีสติปัญญาอันเป็นเลิศมีความจำฉลาดเฉลียวฉลาดนะครับแล้วก็ถ้าคนใดว่าเป็นแม่ยิงจะมีลูกหลานได้เป็นใหญ่ในอนาคตการเบื้องหน้าทำเป็นว่าไว้จากนั้นเพราะฉะนั้นในโอกาสวันนี้พระนักเทศนะครับถือว่าเป็นพระนักเทศองค์หนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่มีชื่อมีเสียงวันนิเทศ3ที่ละอันนี้เป็นที่3ศรัทธามาช่วยกันจุดมาเอาป้อจุดวะศรัทธาลูกมาช่วยกันจุดลูกกันจุดเรียนเชิญนะครับคณะศรัทธาที่เดินทางมาวัดโลกโมลีนะครับวันนี้วัดโลกโมลีมีเทศมหาชาติตั้งธรรมหลวงนะครับบูชาชะตาปีเกิดนักกษัตริย์ราศี12นักกษัตริย์ราศีบัดนี้จุดเตียนส่องธรรมปีวอกของไม่ลดเลยนะไม่ลด8ยอดเป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นวันนี้ขอกล่าวไม่ลดแสนยอดอยู่ณสถานใดสถานที่หนึ่งหรือขณะนี้อยู่ในอารามวัดโลกโมลีขึ้นมาฟังธรรมของลูกพระเนอะเพราะว่าลูกพระจะเตะถึงแม่รถเมื่อคันแม่รถมีอายุยังมีชีวิตอยู่เป็นปกตินะครับเจ้าหน้าที่ลั่นกองกำสาธุองค์การสังฆาแด่พันธินทลายลันตนาผ่านเพว
พระแก้วเจ้าตั้งสามประการณองค์การกาลบัดนี้ผู้ค้าตั้งหลายอันจุ่มนุมกันอยู่บนวิหารหลวงอารามวัดโลกโมลีเดชเมืองตัดตินนิบัดนี้ขอกรมกายังปารมีองค์พระพุทธปิมปาสารูปเจ้านามว่าพระพุทธสันติจิละบรมโลกนาถบัดนี้อันเป็นเวลาอันมหามังกละมงคลผู้ค้าตั้งหลายใครฟังธรรมมหาจาจือว่ามัดสี90พระคาถาขอนิมนต์ลูกศิลพระมุนีตรนผ่านแผ่วนามว่าท่านพระโคปรันทินวัญญาณสินทิวานที่เจ้าสมปานาธิปดีวัดจอมสรีบุรีนามนางรวยอย่างกวงโปรดเมตตาธรรมโพดแก่ผู้ค้าต่างหลายอันนั่งท่าคอยฟังธรรมังอาลาธนังกาโลมังนะมาเสลาสะวันตาใส่เก้าวายพระเตรัตนทลายแก้วเจ้าเสียงสาเสียดังความพระสงฆ์เพื่อเป็นเมงมงคลสืบไปนะขอได้ขจัดปัดเป่าเสียยังสัพพสนียดจังไรจัวนาเจ้าขอมนุษย์ในโลกลาได้อยู่สุขเจริญบานขออังเจิญเทวดาเจ้าจุตน
ไปบนหนอากาศกว้างไปใต้ลากงานถึงพระแม่เจ้าทอนนี้เทวดารักษาบ้านเมืองเมืองฝ่ายไล่นากรรมเขตวัดวานรักษาวัดโลกโมเลสะอาดสะนาตัดติดนี้จุตอนต่อขอมาโมตนาบุญกับศรัทธาว่าอันติได้ประกันมานั่งฟังธรรมมหาญาติเวสสันดรในวันนี้ขอเมตโยกเมใจวันนั้นแลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะญาปนะทังหัญญามหาบันทเวงนนะเตตวาพระมานันสาเปญาโปเตสุดิเนโสญาวะพระมาโลกาเงกาโกละลังเจตังอาโหดำมาเทศนามาเดิมมาเดกันดวงเก่าอันพระพุทธเจ้าหากเทศนามาสอนนั้นว่าปัญญาสัพพัญญูตัญญานันพระเสริฐนั้นพระโพธิสัตว์เจ้า
ตนลำเลินห่างผ่านดานนางเอาเป็นยาบนเดสุในเมืองพญาเวสันตาลาดอนผ่านแผ่วงานพระสานเฮโลกแก้วเป็นตานแผ่นดินดานนั้นนาสังขารได้ส่องเส้นสีเมื่อโยนยันนาการนั้นนาก็มาลงวันไหวไปมังโกละหอนเป็นอันหนึ่งอันเดียวทลาบตัวตาโอดังพมมาโลกาโงสิก่อเกิดมีปัทเวไว้ว่าโดยงานเฮโลกลังงังกาลาเป็นตังแก่พระมานาเจโอเท้าอันคมมาตาและเขามาขอนั้นแลเทวดาทั้งหลายมวลหมู่ตนนาโยเหมมาปานได้เงินเสียงตาแนบมาแห่งแก้วแก่นไทยทรงสัตว์เลงอันพระบุตรจำกว่าพระเดาดาจำไปแต่วันดาเมหัวใจบานจังแดงล้นลายและกังวลมาเป็นโกลาหอนมีมาจริงออกปากเจียนจ่าเปวานางมันเดนาหนุ่มนาวจะเดินเข้าสู่สันลำอาญามวันหลอนบองหันสองโซปันเป็นน้องน้อยแห่งห้องสันลานางพญาก่อนยังทำหันเอากันบันนางลุดเล่าว่าพระเฮลูกเราเป็นตันก่อจังแล่นไปตามลอยเตนันใหญ่งานนาเล่นไปหานางพญาก่อนยางลำบากสะเวยดงยากเหลือใจเทวันดาผ่านสะไลกันดังนี้แล้วจริงบังคับเพื่อเทวาผู้สามตนเวเศษว่าโสเจ้าจงไปกามกายเป็นเนื้อเป็นสามตัวมีโลปึ้งกว่าเครื่องขาบยามเป็นดังจังกันกามเตนดิเลตนเนืองเป็นนางอาเสือคงเท่างาเท่าคนนาตนเนืองเป็นดังเสือเหลืองยนต์เป้าปามตัวกาหยาบลือเลืองไปเนืองไขว่คว้างตาเตนางมันเดจังดันเกเลเตียวตองยังนางอาตายุงเตียวมาก็มีแรงอาตาเตไดโยเทวาพุทธาเทวาผู้สามตนเบเศษก่อนละเมาวันปาลิญาแห่งเทวดาตังอาลามนโมทวน นายโยเหมมาปานได้เงินเสีย
lì cứ cha lì ngắm lượt leo cam nang nọ keo căn hà đê văn đa mía hoa chạy trong trường đê và bút giảm toàn tường trong ban cỏ mà nê la mít bên nước chẳng can giảm tình nhảy lâm nhiên phân của năng hoa bông gương khả bên đàm chẳng căn cảm tê đi lì mà đêm bê xuân hoa năng ra cha mà đê sẽ lì nhau và nhỏ năng khả ninh loan cam phản bồ na sẽ chẳng bên tốt văn đại dỗ tên đi liêng quan cô ra cha mà đê hạ hơn đây nhang lúc mấy liềm lúc văn cô chẳng văn mà dỗ này cao cổ ra la lý tư nàng mà đê mê tỏ nan sàn lon lại bàn phải mà ta vô chân trời nàng có mà lo làm hai ngà bay mà khâu mà dỗ ra la nhút nhiên nàng cao chuyện bột hồn ca cha hồn an sai lộ mai hỏi bà vai vợ chẳng chẳng nàng có mà hành pra năng tham tôn bom bông ngoài na lo chân cha bò hành song phút ta lô kêu nàng mà đi bàn phèo có tâm lòng hai thà na chạy na am ta áp na pra so pha châu pha phiêu tan bò pa chim ca bờ nhà can pa lối thế khơn ni lẻ lông xa lương lai pha tiếng chẳng tài mô lỡ nà chạy ta khàn bên bì nhâm bồn đi phùng châu ta phát lan chan châu con hàng chẳng hàn bò nhà chan lên nàng tráp mang hà dân rô mờ nan bra má hà dân châu có khăn ninh na ma tri sa lê no nâu lắc lục tao lừa can à chẳng tăng tu càng ăn nhạp chẳng câm làm năng khai nhang hư hại xin hàng ăn nhạy còn tăng đôi dài lại câm và na nô mất tiền quan la lô hà ra cha bồ đề nha san ni đăng an ni
ราชามันเตดาลงสมเด็จสักสานเป็นลงเต้าลาดลูซานั่งนี่ไปป่าแต่เจ้าเดียวแต่เต้าตนเดียวมึงจริงเตียวมายามคำตาวันตกตามปนเวลาดังกูเป็นจาลานาดูนิโสจังเป็นต้นแก่กูหรือว่าจังได้แก่มึงนางอันจะเดินตั้งกังป่าไม้ทุกแหล่งในดงไกลยังมีคนใดไปรู้เม่นว่านางไปเล่นชู้จังมีไผหันในเห็มมาวันปากกว้างกลางป่าเต้ต่างดงโดนลอยว่านางไปเล่นนาชู้มาญาลอยว่านางบ่อแน่งนาเกิดหลอดจงใจจอดนั้นได้ลูกใส่ใจลืมเกิดลูกมัวไปเล่นจูหลอดลืมบัวสานุสมหัวบอนยิงคำเล่าจริงตามมาผู้ได้นาจักหันมึงนั่งแม่ลำเลแก่ดงนามึงนั่งจงมานีกูจะกล่าวเจียให้มึงฟังกำไปหลังอันคนเล่าไว้ว่าจังฟังยังดีเสียเดินยนต์ว่าจังปูเปื้อนบ่มีลายแก้วคนใจรวมลูกเมียไปเล่นจูก็เพราะว่าผัวใจดีลาจะเสียจังดีเสียโดยก็เพราะว่าโดยงานนั้นบ่มีลูกเปียวปากคำปาจักนี่เสียน้ำก็เพราะว่าน้ำมันนั้นบ่มีดอกบัวว่าจะแม่ยิงเปิ่นว่าจากนี้เสียโพก็เพราะว่าผัวขี้ลายหาเขาของบ่ได้แม่ยิงงานลาดูแควนเมียกายเกณฑ์แนงก็เพราะว่าผัวบ่จางเบี่ยงบายและคงควายกำโบราณคนทั้งหลายกล่าวไว้ก็มาได้แก่ตนกูนี้และนางเฮยวุตาปังกาก็มีโดยภากาดังกาว
มาเลียก32 ควันมาเตโนจันนาเมียลักเยงาจาอัญญาวามาเติมควานเกษวามาเติมควันโมกขทวลาโกเกมอันงามชาติแหลมเจริญเจริญเอ้ยจูว่ามาเติงควันโหและเด่นนาควันข้างควันยกยางงานยายเตียวบาทโกอนจรจงมาเติงควันนิ้วมือน้อยอันเลวงามสะลอนอังกุลีเล็บงามสาสว่างอันโกกะโยบ2 ปางข้างโลกหลักลาโดวังไทยนางมะละโกเป็นนาวาอยู่กับไผ่ใจว่าโกเปบ่อะไรและบ่มีเจตใจไฟห้อยใจกูไปบอกขาดกะยังอยู่น้อยตาเอาญาไอ้บัวก็เป็นตอนเป็นนาผู้จักอยู่กับไผ่ลือ
กันว่าบ่ได้นางน้องไทยก็เป็นจะเงียจาได้เดตาก็เอาน้ำต้นกันเดมาหอหล่อเมียแก้วนอสายใจน้ำเย็นก่อมาเย็นสาโอ้นาเมียกำพร้าก็ได้สติเตือนแม่วันและนามันเดียพระปางเนริตัมขีญาสังมันนาเวเสจาห้องเหตุยังมันเดงานบาดาปาดาด้วยกาถาว่าได้เก้าสิบพระคาถาก็บังกมสมเลสเดสาธุสาธุสาธุขออนุญาตประกาศก่อนนะครับรถกระบะเลขทะเบียนกไก่หอหีบ2194รถเลขทะเบียนกไก่หอหีบ2194ย้ายรถด่วนนะครับเลขทะเบียน2194กไก่หอหีบนะครับขออนุญาตรถยนต์ทุกคันที่มาจอดซ้อนคันนะครับปลดเกียร์ว่างด้วยแล้วก็ไม่ดึงเบรกมือนะครับเพราะว่ารถคันไหนออกไม่ได้เดี๋ยวก็จะติดอีกนะครับขออนุญาตรถกระบะ2194นะครับย้ายรถด่วนเลยรถตู้ทุกคันรถกระบะทุกคันย้ายรถด้วยนะครับลำดับนี้ไปท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพกันนี้เป็นเจ้าภาพมัตสีนะครับท่านองค์แสดงพระธรรมเทศนาครูปลัดตินวัฒน์ญาณสิทธิวาทีขอนิมนต์นะครับท่านพระครูไพบูลย์ปีวอกด้วยกันเนาะเชิญครับด้านหน้าเลยธรรมาสน์เดี๋ยวรอนะคณะศรัทธารอกันด้วยด้านหลังช่วยกันช่วยกันนะศรัทธาอยู่ด้านหลังด้วยนะครับคุณแม่รถท่านดร.ไพบูลย์เจติยานุรักษ์จะตาคือแม่รถแสนยอดนะครับกันนี้วันปีนี้เป็นปีเกิดคล้ายวันปีเกิดของแม่รถตัวนะครับใส่แล้วครับใส่แล้วยกเลยสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวรอแหมตังหลังแหมยกหนึ่งจับผ้าเลยครับผมจับผ้าด้วย
จับผ้าประเคนเลยสาธุจับผ้านะครับจับผ้าเหลืองนะครับผมประเคนให้เรียบร้อยสาธุสาธุสาธุกลับมานั่งที่เดิมก่อนแล้วก็รับพรเป็นลำดับไปครับผมยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโจติรโสยถากุสลนาบุญกุศลมวลฝูงนี้อันเจ้าสมณะศรัทธามูลศรัทธาภายในและภายนอกภายในนั้นหมายมีหลวงพ่อท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์ประธานสงฆ์วัดโลกโมลีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารภายนอกนั้นหมายมีมูลศรัทธาสันนิบาตตันเข้าญาติโยมเท่าแก่และใจยิ่งได้ทัปนาถวายกันเทศกันนี้กันมาทีมีทั้งหมด90ประกถาเพื่อจากอุทิศกัลปนาผลละบุญลอดเติมถึงแก่พระคุณแห่งมารดาแม่วิโรจน์แสนยอดหากแม่นจิตตะดวงวิญญาณของแม่วิโรจน์แสนยอดจากอยู่ที่หนึ่งตั้งใดโปรดได้รับทราบอนุโมทนากุศลผลละบุญเหล่านี้ด้วยจงทุกประการบุญเกียรติบุญตาลปกห่มรักษาสมณะศรัทธามูลศรัทธาหลวงพ่อท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์ตลอดจนถึงมูลศรัทธาหมู่เฮาเจ้าข้าคู่คนให้ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขแม้นจะฮิก็ขอให้ปันมาแม้นจักหาก็ขอให้ปันได้ดูตั้งกินดูตั้งใจดูตั้งอยู่ได้เป็นตานั้นจุนจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีใจยะตุภวังใจยะมังกลังใจยะมหาลาพังใจยะสุขาวหังใจยะโสธีภวันตุเตสลีติกาอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุวันตาปิพันเตสัมปังอาปะลาทังกามาทะเมพันเตเมยังกาตังปุญญังสามินานุโมติตามพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุบุญกุศลก็ขอนอบน้อมแผ่พายายบุญไปถึงเมโลแสนยอดตัวคุณพัชระเนาะศรัทธาวันนี้เรามาสืบโหราจตาบูชาธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มาแล้วบนวิหารหลวงอารามวัดโลกโมลีท่านใดจะบูชาตุงเงินตุงคำตุงจตานะครับมาบูชาได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอายุบางคนบอกว่าเขียนอายุได้ก่อนได้เพราะว่าบางคนไม่อยากบอกอายุเท่าใดว่าถ้าเขียนเป็นอย่างบอกแค่วันชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเอาละแล้วก็อธิษฐานเอามาแขวนไว้ในโขงชะตานะครับตุงเชิญตุงคำก็เหลือบรรนักนะครับขอบพระคุณนะครับท่านพระครูประหลัดธินวัฒน์ญาณสิทธิวาทีเจ้าวาดวัดจอมสิริบุรีนามหนังรั้วยังกวงนะครับใครมีเวลาผ่านไปทางปุ้นตรงกาดก้อมไปไว้หลวงพ่อพระเจ้าแสนแท้ได้ใหญ่ที่สุดในเวียงเจียงใหม่นะครับเชิญครับเพราะฉะนั้นศรัทธาที่มาในวัดแล้วก็เรื่องขอประชาสัมพันธ์เรื่องสำคัญคือจอดรถในวัดขออนุญาตนะครับจอดซ้อนคันก็เบรกมือไม่ควรดึงเกียร์ต้องใส่เกียร์ว่างไว้เพื่อจะได้ย้ายรถได้แล้วก็ในลานพระธาตุเจดีย์บูชาโคมแขวนนะครับโคมแขวนบูชาพระธาตุวัดโลกโมลีก็ไปบูชาได้นะครับ
พ่อแม่ศรัทธาที่อยู่บ้านรับนำนี้ไปกับสักกบาลปีละกาไก่พระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุธริปุญใจนะครับ43พระคนใดเกิดปีไก่เข้ามานั่งในซุ้มได้เลยเข้ามาเลยครับปีไก่เจ้าแม่มานั่งรอละเจ้าภาพเจิญครับเจิญครับผมคนใดเกิดปีไก่ครูบาใหญ่กับครูบาน้อยอันนี้ป้อลูกกันครับท่านพระครูไพบูลย์ทุกปีฟุกอันนี้ป้อลูกกันอันนี้แม่อันนี้แม่วะแม่ไก่เจิญครับเจิญครับเกิดปีไก่เนาะเนี่ยเมินป้อลูกก็จะมาเจอกันเมินเพื่อนมาปะกันมาเคยหันหน้ากันมาเคยหันหน้ากันเชิญครับศรัทธาที่อยู่ตั้งร่มก็เข้ามาเน้อแม่ไก่ทั้งหลายแม่ไก่ป้อไก่เอาเก้าอี้เข้ามาตัวเอาเก้าอี้เข้ามาไก่นักวัดโลกโมลีนี่ไก่นักเชิญครับเชิญครับศรัทธานั่งหาเก้าอี้นั่งรอทุกเจ้าพระคุณเจ้ามาก็จะเริ่มศรัทธาการเทศมหาชาติคือตั้งทำหลวงคนเมืองหลวงบูชาชะตาปีเกิดตั้งแต่เจ้ามาเป็นตำรับตั้งแต่เวลา7 โมงเจ้าทศพร19พระคาถาคนเกิดปีหนูไล่มาทศพรหิมปานคนเกิดปีวัวทานนกันปีขานวันนประเวศปีเถาะกระต่ายชุมโลงงูใหญ่จุลปนงูน้อยมหาปนปีม้ากุมารบันปีแปะมัสสีปีลิงนะครับสักกบันปีละกาไก่แล้วก็ถ้าคนใดที่กล้ามาแต่เจ้ามาฟังว่าปีเกิดไม่ทันเดี๋ยวเรารวมชะตาปีเกิดนครกันคือเกิดทุกปีอยู่ในนครกันนะครับอันนี้เล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเราร่วมด้วยเราช่วยกันวัดโลกโมลีก็ถือว่าเป็นวัดเก่าตั้งแต่หลวงพ่อฟื้นอารามวัดขึ้นมา2544วัดนี้บ่เคยขาดกุปีจะมีงานเทศมหาชาติเสมอเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาที่ปีนี้อาจจะมาจ้าปีหน้าก็มาเจ้าเอาที่สำคัญคือวันแรกจะเริ่มคือกระทงน้อยวันที่2จะเป็นกระทงใหญ่นะครับวันเทศมหาชาตินะครับทุกปีแบบนี้ทำเป็นงานประจำแล้วที่สำคัญงานวัดโลกโมลีสำคัญก็เช่นวันที่9วันที่10วันที่10นะครับวันทำบุญให้กับบรรพชนอารามวัดโลกโมลีก่อร่างสร้างแปลงมาเพื่อจะกินเพื่อจะทานทุกวันที่10 เมษายนนะครับอันนี้งานใหญ่ของวัดโลกโมลีงาน1แล้วก็วันที่15 เมษายนทุกปีจะมีพิธีสืบโหราชะตาสืบชะตาชีวิตให้กับพ่อแม่ศรัทธานะครับฉะนั้นเรียนเชิญชวนประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะครับแล้วก็คณะศรัทธานักท่องเที่ยวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับมาแล้วท่านใดจะบูชากันเทศกันธรรมบูชาดวงชะตาราศีนะครับเชิญได้ตุงชะตาราศี12นักกษัตริย์ราศีนะครับชวดฉลูคานทอมะลงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลนะครับก็บูชาได้ในวิหารหลวงมาบูชาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วอธิษฐานนำมาแขวนในโครงชะตาเป็นลำดับไปนะครับแล้วก็วันนี้ในเวลาคืนนี้เวลาประมาณ20 ทุ่มก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์ทางประทีปวันนี้เป็นเดือนยี่เปงท่านพระครูท่านเจ้าคุณน้อยพระสิทธิวชิรานุกูลนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพก็จะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาจุดทางประทีปคณะศรัทธาท่านใดวันนี้เดี๋ยวสักกรรมนึ่งถ้าแดดมันล่มบูชาทางประทีปเอามาบูชาพระธาตุบูชาพระพุทธรูปเพราะฉะนั้นทาง
วัดเตรียมพร้อมไว้ให้แล้วเหลือเวลานะครับอยู่บูชาทางประทีปแล้วก็จะเล่าเรื่องทางประทีปตีนกาความเป็นมาอย่างไรนะครับพ่อแม่จะได้จูดบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบูชายังองค์พระบรมธาตุวัดโลกโมลีนะครับบูชายังองค์พระพุทธรูปเป็นลำดับไปขณะนี้ก็มีการถ่ายทอด 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหิน YouTube วัดฝ่ายหิน Facebook วัดฝ่ายหินนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วอนุโมทนาท่านใดจะมากินมาตาลวันพรุ่งนี้วัดโลกโมลีก็ยังมีเทศอยู่นะพระเจ้า5 พระองค์เพราะฉะนั้นคนใดจะมาฟังเทศก็เรียนเชิญได้นะครับวันพรุ่งนี้กราบอาราธนานิมนต์พระประหลัดสุรศักดิ์สมณจิตโตนะครับจะได้มาแสดงพระธรรมเทศนาพระเจ้า5 พระองค์วันพุธนะครับอันนี้ประชาสัมพันธ์ไว้ในเบื้องต้นเชิญครับผมช่วยกันคณะศรัทธาเชิญนะเชิญด้วยเชิญเลยนะครับตอนนี้พระคุณเจ้ารอพระคุณเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาพระสุทธิชาตินะครับวัดชัยศรีภูมิวัดชัยศรีภูมินะครับเมตตาเดี๋ยวรอสักกำหนึ่งในเวลาจะเดินทางมาถึงขณะนี้ก็เวลา 15:40 เดี๋ยวรอเวลาหำกำแต่มีเทศบรรพุหำกำบนว่าอันกันเดียวเพราะฉะนั้นรอเวลาศรัทธาท่านใดบูชาตุงเงินตุงทองตุงชะตาชีวิตเนี่ยปีหนึ่งมี1 ครั้งเท่านั้นเนี่ยแบบเนี้ยวัดชัยศรีภูมิครับไก่วัดชัยศรีภูมินี่ไก่พ่องเดี๋ยวรอสักกำรถติดคนละแจงวัดชัยศรีภูมิบักไก่แต่รถมันติดนะครับรถมันติดเจียงใหม่ช่วงนี้เทศกาลลอยกระทงรถติดจริงๆตะวานี่ผมอยู่สัมปคอยเนาะขับรถมาอย่างวัดโลกวัดชัยไปวัดเชียงโฉมใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษรถติดนะครับเพราะว่าปีนี้เทศบาลจัดงานใหญ่สืบสารประเพณียี่เป่งนะครับเอาพ้นจากโรคโควิดมาเจอโรคหลายๆโรคเปิ้นกระบือจัดงานเนาะมาปี2 ปีเนี่ยเปิ้นจะจัดงานก็เลยจัดใหญ่เลยแต่เจ้าผ่านมาถนนท่าแพประมาณตี 5โอ้เปิ้นจัดไฟใหม่เรียกทำไฟใหม่ตั้งแต่ตี 4 ตี 5ละงามคืนนี้ไปเดินเนอถ้าเราแล้วจากวัดโลกโมลีแล้วโมละนะเดินเตลเอาไปถนนท่าแพไปดูโคมไฟไปดูแสงสีเปิ้นจัดหันงามนะครับประมาณนู้นนะแล้วก็ประมาณสัก4 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มนะครับก็ไปพอไปแอวเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองเก่าปีนี้727 ปีมี727 ปีนะครับเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมเปิ้นฟื้นไว้โดยท่านจะโดยเฉพาะวัดโลกโมลีเนี่ยบะเกยละประเพณีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณดอยสุเทพก็ว่าดำริไว้วัดนี้เป็นวัดเก่าเพราะฉะนั้นต้องส่งเสริมประเพณีเทศตำหลวงเนี่ยหลวงบะเกยขาดมีทุกปีท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ท่านก็รักษานะครับท่านเจ้าคุณน้อยเพื่อนก็ช่วยกันแบ่งสถานที่จัดโคมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวเชียงใหม่ก็ช่วยกันนะครับททเนี่ยเพื่อนจัดช่วยกันทั้งฝั่งหน้าฝั่งในวัดพระสงฆ์สามเณรช่วยกันนะครับแบ่งโคมห้องจัดแสงสีเสียงห้องตอนนี้มีโรงทานขนมเส้นอยู่ในด้านล่างนะครับที่ศาลาท่านใดหิวไม่ได้กินข้าวแรงไม่ได้กินข้าวตอนเตื้อเจิญได้นะครับโรงทานขนมเส้นเจิญได้เลยวันนี้มีคณะศรัทธาเพิ่นมาช่วยออกโรงทานตั้งแต่เจ้ามี2 โรงทาน3 โรงทานนะครับตอนนี้ก็มีขนมเส้นคนใดไม่ได้กินข้าวเตื้อเจิญสำหรับนักท่องเที่ยวคนไทยถ้าฟังกันเข้าใจหูเรื่องก็ไปกินได้ฟรีนะครับฟรีเจิญเจิญในศรัทธาตอนนี้คนใดจะให้จะหอมกันเทศก็ให้หอมได้เลยนะครับให้หอมได้เลยบูชาปีละกาไก่ปีไก่ตำราพรหมจาร์เพราะว่าคนใดเกิดปีไก่นะครับจะได้ไปหากินที่ไก่พ่องนะครับเมื่อมีอายุเสวยอายุนักขึ้น
จะมีฐานะนะครับคนเกิดปีไก่เพิ่นทำนายไว้ตำนาพรหมจาร์นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดปีไก่นะครับจะมีความสุขในบ้านปลายตั้งแต่ยุควัยกลางคนไปก็จะมีความสุขตำราพรหมจาร์เขียนไว้อ่อนเพราะฉะนั้นเจอนะครับแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์วันนี้ต้องประชาสัมพันธ์บ่อยๆหลายๆครั้งเกี่ยวกับเรื่องรถเข้ามาในวัดโลกโมลีขออนุญาตนะครับรถคันไหนที่จอดซ้อนคันรถคันไหนที่จอดซ้อนคันนะครับไม่ดึงเบรกมือใส่เกียร์ว่างทิ้งไว้นะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์เอาเข้าไปจอดด้านในอย่าไปจอดขวางถนนนะครับช่วยดูแลช่วยกันดูแลช่วยกันตัวช่วยกันการจราจรในวัดจะได้สะดวกสบายแล้วพ่อแม่ท่านใดที่จะบูชากันเทศตามนักกษัตริย์ราศีทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมก๋วยนะครับกันเทศไว้ข้างวิหารตั้งแต่ชวดฉลูขานเทาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมไปใส่กันเทศได้บูชากันเทศตามชะตาราศีปีเกิดการบูชากันเทศคือการเสริมราศีปีเกิดเราบางคนว่าปีนี้เพื่อว่าปีชงพ่องมีเคราะห์พ่องนะครับพระบูชากันเทศก็เหมือนเป็นการเกาะป้องกันอันตรายเขาจะเจอเคราะห์ใหญ่มันก็จะเบาลงเปิ้นเชื่อแบบนั้นคนโบราณก็ว่าไว้เพราะฉะนั้นคนใดจะไปบูชากันเทศกันเทศรวมแล้วก็บืดคนเทศเรื่องอานิสงส์ทางประทีปเรียบร้อยจะได้โอกาสเวนตาลนะครับสังกัดอย่างก็ทายธรรมทุกชิ้นกันเทศตึงโมดตึงมวลนะครับจะโอกาสเวนตาลเท่ากับบรรพชนบรรพบุรุษต่างหลายนะครับแล้วก็จะได้กล่าวคำถวายต้นการเทศการธรรมตึงโมดตึงมวลไว้ให้กับวัดโลกโมลีต่อไปนะครับวันนี้ก็คงเสร็จราวๆประมาณ3 ทุ่มเศษ3 ทุ่มน้อยๆกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราช่วยกันเราช่วยกันคนใดมาแล้วอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ให้มันครบปัญวาเวลาทำบุญทำกุศลนะครับทำให้ครบเกิดชาติหน้าชาติใดจะได้ครบสติปัญญาครบสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับเป็นลำดับไปเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงเปิดเพลงบรรเลงไปพ้องนะครับเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงเปิดเพลงบรรเลงขับกล่อมนะครับตอนนี้ท่านใดจะไปทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำสุขาก็เชิญก่อนให้เวลาอยู่5 นาที6 นาทีก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวปิ๊กมาศรัทธาตอนนี้มีโรงทานน้ำเงี้ยวอยู่ที่ลานพระธาตุน้ำเงี้ยวนมเส้นกินได้นะครับกินก่อน
โล12มีโรงทานนะครับท่านใดจะไปกินข้าวกินน้ำเงี้ยวขนมเส้นได้อยู่ที่ลานพระธาตุเชิญครับเดี๋ยวรอทุกเจ้ามาค่อยเริ่ม4 โมงคณะศรัทธาแขกผู้มีเกียรติครับตอนนี้รอพระคุณเจ้ามาก่อนจะได้แสดงพระธรรมเทศนาบนวิหารหลวงคณะศรัทธาแขกผู้มีเกียรตินักท่องเที่ยวท่านใดจะขึ้นมาสดับรับฟังธรรมมหาจาร์ลำดับนี้ไปต่อไปจะเกิดปีไก่เป็นการสืบโหราชะตาปีไก่นักกษัตริย์ปีไก่นะครับก็เรียนเชิญบนวิหารได้เลยนะครับบนวิหารได้เดี๋ยวรอพระคุณเจ้ามาเราก็จะเริ่มสำหรับรถยนต์นะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์ขอจอดเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งนี่ได้นั่งฮะเรียนเชิญรถยนต์จะย้ายรถยนต์นี้ไม่ใส่เบรกมือนะครับไม่ดึงเบรกมือนะครับไม่ดึงเบรกมือเกียร์ว่างด้วยเราจะได้ย้ายรถได้และเดี๋ยวเวลาประมาณ6 โมงรถที่จอดซ้อนคันต้องย้ายออกให้หมดนะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์จอดเข้าไปด้านในเลยนะครับเพราะว่าในลานเราจะมีกิจกรรมของทางวัดอีกนะครับเพราะฉะนั้นขอสงวนไว้นะครับ
คณะสถาที่มาแล้วเจิญได้บนวิหารได้เลยอีกสักครู่พอคุณเจ้ามาก็จะเริ่มแสดงพระธรรมเทศนาละแล้วก็โคมแขวนโคมอยู่ในลานพระธาตุคนใดจะไปบูชาองค์พระบรมธาตุวัดโลกโมลีก็ไปบูชาได้นะครับไปบูชาได้เลยพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาแล้วก็ตุงจตาราศีอยู่บนวิหารตุงจตาราศีบนวิหารคนใดจะบูชาตุงจตาปีเกิดไปบูชาได้สวัสดีครับวัดโลกโมลีนี่เทวดานักเนาะนักแต่ว่าไปวัดอายาเจียงโฉมเพราะว่านักแล้วนะสู้วัดโลกโมลีไม่ได้คนไทยคนต่างชาติเยอะนะครับแต่เจ้าก็นักนะครับแต่เจ้าก็นักมาเป็นช่วงช่วงนี้เป็นเทศกาลงานยี่เป่งแล้วก็เป็นเทศกาลพ้นกำลังอย่างก็บอกว่ายุคเทศกาลท่องเที่ยวพอเข้าสู่ฤดูหนาวแต่ปีนี้บักค่อยหนาวเนาะปีนี้บักค่อยหนาวแต่ใดนักท่องเที่ยวเยอะคนจีนเยอะฝรั่งเยอะต่างชาติเยอะนะครับเจิญเลยนะครับคนใดแล้วก็เจิญ
มาแล้วเนอะพระคุณเจ้าวัดใจศรีภูมิแม่มาพนันกันตะกี้ตู้เจ้าเลี้ยวรถเข้ามาหรอนั่งรถเข้ามาเนี่ยมาแล้วเนอะเขาได้กินเขาไม่ต้องหันเกือบอะเขาได้กินละเข้ามาละแม่นแล้วนะแม่นแต่ก็เจ้าเขากินเป็นกกตอยู่กระตุกินกระตุยังไงบอกหูแน่นอนมันต้องซองเขาให้ได้กินละมาละเจิญครับคนปีไก่คนปีไก่วัดชัยศรีภูมิพระสุทธิชาติสุมาเตอฉายาเพื่อนเขียนมาบอกให้อ่านบอกออกสุมาตัวปีเนอวัดชัยศรีภูมิครับผมคนเกิดปีไก่เนอคนเกิดปีไก่ละกาไก่คุณพัชระจิวธนกิจอันนี้แม่เลี้ยงใหญ่วัดโลกโมลีแม่เลี้ยงใหญ่วัดจองกวงแม่เลี้ยงใหญ่เชียงใหม่3แม่เลี้ยงแล้วก็ศรัทธาช่วยศรัทธาช่วยกันตัวทุกท่านช่วยกันมาคุณแม่คุณพ่อคุณทั้งหลายเป็นเจ้าภาพมาช่วยกันจุดเทียนทรงธรรมมาช่วยกันเด้อมาช่วยกันมาคนเท้าช่วยกันแม่มาแตะกันเลยแตะกันเลยมาช่วยกันแตะกันเลยแตะกันเนี่ยเขาต้องเอาเป็นตัวอย่างเนี่ยคนต่างชาติมานั่งสมาธินิ่งตั้งเป็นชั่วโมงนะศรัทธาเนอช่วยกันบัดนี้โนมเทวดาฮักเสื้อวะเสื้อลูกขาเทวดาอากาศเทวดาอินพรหมยมยักษ์กุดหนักน้ำบัดนี้พระคุณเจ้าได้ถึงมณฑลพิธีอารามวัดโลกโมลีเดชเมืองเชียงใหม่ทำปีละกาชื่อว่าสักกบัน43พระคาถาพระธาตุประจำเกิดปีเกิดคือพระธาตุธารีปุญใจบัดนี้ทุกท่านพนมมือขึ้นตั้งโสตาประสาทตั้งใจณบัดนี้ครับสาธุองค์การสังฆาแด่พันธินทันไลรัตนามผ่านแผ่วพระแก้วเจ้าตั้ง3ประกาศในโอกาสตีกากาลบัดนี้ก็หากเป็นวันดีที่อันละวิเศษบัดนี้ผู้ค้าตั้งหลายอันมาจุมนุมกันอยู่ในอารามวัดโลกโมลีใหญ่กว้างตาตินีไข่ฟังธรรมมหาจารย์สักกาบันมี13พระคาถาบัดนี้ขอลูกศิษย์พระมุนีโตนผ่านแผ่วขึ้นนั่งสู่ธรรมาแก้วแล้วเทศนาธรรมแก่ผู้ค้าต่างหลายณโอกาสกาลบัดนี้ธรรมังอาลาทานังกาโลมาบาอิโมนีวายพระธรรมเลิศนาเลี้ยวออกกำตังพระโส3ไตรโลกพระแก้วเจ้าเป็นแก้
นุษย์โลกมือคนเอาโกนพระเลินเป็นโบนกุศฮือมาบันดลเป็นพรแก่กล้ามากำจันสิ่งจูจาโมภัยมันออกจากตัวแห่งสันดาใหญ่น้อยเอียตัวห้องสันทาฝูงหมู่ภัยมาอย่ามาเกิดใกล้ขอตาหายหอนละอยู่โดยสาวดีอ่านธรรมามอนน้อยจางกล่าวถ้อยเปล่งว่าจีอีเต้นเตสนาธรรมดวงดีการสักบาลใหญ่กว้างฮือตานสาธาตาอีได้สะสมเสพสร้างดังกามอังกามภาทันนาคือว่านายเมืองคนและเมืองฟ้าทะลามมหา
เนลปาเลเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวันเตโสอัญญามัญญังสัมโมทนิยังการังการเรนเตสุลามดำดำมาเตสานามันอดกันสังกาบานกันทวนซิมแควนกฎหมายแควนลำเลิศการประเสริฐด้วยตาณปานามีเตโสมากกว่าดาวีสุกันติเยโสในเมื่อตั้งโอกาสานฤาษีตั้งสองพระองค์ยังพงเจียนจาสาธุการจมจืนตานซึ่งกันไปมาดังอ่านในกาละเมื่อนั้นพระญาเห็นตนวิเศษโหจินเจนอละไตก็กะนิ่งน้อยอาจารย์ว่าอะยังเวสันตโนละจาในวันวานีโสดาวผู้สร้างโพธิสมปานคือพระผู้บานเบญสันตานลันอาจหือสองโลกเกลลาดนาจาคู่มาเก็บรามนาจาด้วยง่ายเธอโลกเกลใจเป็นตานแผ่นดินดานไว้วันสองกองสนันดึงโปรเอตานีในกาลาบาดนี้จักมีใจผู้หนึ่งผู้ใดมากเจือจาดอันถอยอาจจะเข้าไปสู่สำนักพระญาเวนสันตะละลาแล้วขอเอานางแก้วลาจามาดีปัวประกอบด้วยอิฐลังการนางงามจุกแอมมีวานปฏิบาลแก่ผู้ตุนจักลานอประดมสาบนอยู่ในกุเกียวดงเกียวแต่คนเดียวป่าไม้กันใดนางนานาได้ราชามาดีจากน้ำน้ำนี้ไปจากพระญาเวนสันดรก็บอกมีพระองค์ประทานด้วยลูกไม้บากหัวมันกันกูอินลงลูมาฟ้ากับไก่เป็ดนาเป็นพรามเข้าโซอาลามราลสีเลิศแล้วขอเอานางแก้วลาจามาดียังยอดตานาปาลามีอันเต้านั้นก็กิ่งเงาแล้วกูก็บอกเฮอนางแก้วราชนงคลานเป็นสาธานเกจใจผู้ใดผู้หนึ่งแล้วจะคื
นางแก้วราชามาดีแก่พระฤาษีดังเก่าเนียขึ้นเล่าเมืองสวรรค์ควรจะเล่พระญาอินรำเปิงดังนี้แล้วจึงลงมาโศกเกี่ยวดงลามติพระลามพระบาทยามขึ้นมาว่าวานแห่งนั้นสามีพระสุริยรังสีรอดวงกดยอดเขาอยู่คนทอนวานแลเอวังโวเตในเมื่ออินตาสังกราพระมานาบันพระมหาสังเจ้าจิงจางเจียงจากามินตาสังกราปามจึงกล่าวกาอากุลสาลันเจวันโนพระเมอาโตพระเมอานามายังอาโตอุนเจนายาเปมาอาโตมูลาปาลาภาโหดังนี้ว่าพระเมดุลาพระอุมาโยปาอาลามสุขยิ่งบ่อคนกิ่งด้วยโลกโอ้ก้อยหาเลี้ยงชีวิตในป่าด้วยอันลาแสวงหายังโมปาลามีมากหัวมันหัวชวาก็ยังมีมากพอจำสัตว์ตัวอันน้อยน้อยคือเหลือบและโยงจากกิดแม่งปองก็ยังมีสะหน่อยเขาก็บอกไอ้ตอมโตนโง่สิงาโซในป่าและจ้าลงลีตั้งเสือมีและแมวป่าเขาก็บ่มาลาราวีด้วยไมตรีเฮาก็เกลือหมูเนื้อจริงบ่เบียดเบียนหาและพระมหาสังเจ้าสำแดงกายิงกาตุกบ่มีแล้วตนแก้วจังสำแดงเจตสิงกาตุกมีสะหน่อยจริงกล่าวถอยคาถาวาสันตโนมาเสวาสตังดังนี้เป็นต้นดูลาตันพรามเฮามาอยู่ป่าไม้พรำว่าได้7 เดือนนี่เสียเรือนมาอยู่ป่าทุกอันนี่ก็หลายกว่าทุกอันวันนี้เฮาได้หันพรามผู้หนึ่งแล้วบัดนี้สามมหันแขกแก้วเฮาทวนสองในละลองเพลินนับแล้วงามเหมือนแก้วปิมปาหาตาถือไม้เต้างำไม่เหมือนเฮาดังกระตุ้งไข่สุกเลืองนางเสือเหลืองพลังพลอยตานเอามาห่มหอยดวงงามเจนนาเลอาตาในกาลนั้นพระมหาสันเจ้าจิงเจียนจ่าเสิงสาวเจ้าสากาพรามว่าดูลาตันพรามมันว่านางมาตีเมียมิ่งเป็นตีหักดิ่งของเฮาเราว่าปัญญาสัพ
ปัญโยตัญญาณการอันเป็นพระเจ้าอันนำสันเข้าสู่นิพพานพ้นจากสงสารระยิ่งหาวหากว่าเมียเมงราชามาดีกว่าร้อยดีแสนหมื่นเฮายอมมอมเอื่อนด้วยตาหน้าไม่ตานั้นนี้จงเป็นปงกาดีนิสัยอันจะงอดปัญญาเกี่ยวย้อนสัมปัญญูตนเป็นครูเกโลกนี้จุงมีเตอพระมหาสัจจากล่าวเท่านี้แล้วก็เฮือนางเกียราชมาดีแก่พระญาอินตาสังกปรามวานาเลเมื่อนั้นพระผู้บานนินสันเลดก็ตอดพระเนตรเล็งเล่เพรพอดูนาเกี่ยวย้อนฟ้าราชามาดีเปื่อหูใจดีหรือโศกเศร้าแห่งเมียเขาเทวีเมื่อนั้นนางราชามาดีจะกล่าวเทวาคาแด่พระพานฟ้าเอเล็งดูนาคาเหตุใดจะนางจะกล่าวกำจาสิงหนาถองค์อาจบอกเก่งครามันจากไปตามพระอันจางไปตามพระเท้าจากจริงกล่าวกาตาวาโกมาเลียสหางปาลิญญาสามิโกมาอินสาโรบปิตราแด่พระเจ้าข้ากล่าวแก่เจ้าตนเป็นผัวส่วนตัวข้ามัดเนี่ยมาทีนี้นะแต่เมื่อข้ายังน้อยเป็นสาวยังชมชาวเพิ่งเป้าไม่มาพระเสด็จนาสอปอข้าก็บอกไปตันปอหูลอดที่แจ้งจอดการโคนไปหูก็เป็ดไปหูเหตุการณ์สันนี้ชื่อว่าอันพิษและอันจอบเล่าเปลี่ยวหลอบจึงใจจึงจากได้10 ปีไปดังดาวชื่อว่าการบ่าวและการสาวการเบิ่งเป่าจึงจูก็ไปตานโหสักอันดอนได้ปมประจอมควันเจ้าลาแต่เมื่อข้าอายุได้10 ปีปลายส่วนประจมใจก็ยังเป็นบ่าวเปิดถึงเต่าทรงดีเจ้าก็ได้เป็นสามีแห่งข้าเป็นเจ้าฟ้าจึงจอมจังเป็นที่ฮักแห่งข้าบ้านนี้เจ้าลาจะคือข้าแก่คนใดหรือจะขายก็ตามใจพระบาทน้องนานาฏสงสารจะไปตามพระมันเต้าฝากเพราะเต้าพระศาสตร์เธอเป็นตาเมียสงสารกากินเลือดลำสิ่งแสนตานอย่าว่าพระมารเต้านั้นโสดเมนประโยชน์โดยเข้าของและจะปองขายค่าเอาค่าเป็นประโยชน์ด้วยจิ้นเล็กตำปอดเลือดใสยอดหูเตหาทายาทุกสิ่งข้านอนมิ่งก็บอกกลัวพระเนื้อหัวนั่งเขา พระเจ้ายอมจอมใจเมเลนาตาสังโกดาวสังกาลูหูเล
วยังอาจาใส่ใจจินนันประณีตดีนักแห่งคันติญาลาดสองพระองค์เจ้าทรงทำยินดีมากสร้างสรรค์หากย่อบุญเมื่อนานแลดนาเอวังสะโกปรญาอินสุริลินเจ้าฟ้าก็น้อมนาอนุโมทนาสาธุการเสิงโอนตามมาตาแห่งมหาสันเจ้าแล้วจันฟ้าเกตาวติงสาจิงกล่าวกาดาวอาหาตาทามีโพโตปาลิยังมาติงสาปังกะโตปานังคาเดปาลาเจ้าคาทาก็ขอคืนอางลาจามาเดียต้นงามดีอาเกียวองค์เกียวยังสาปาการงามเคียงคานไปแก่ผู้เป็นเมกันหาจันแก่พาฤาษีเป็นเจ้าเป็นนอนเนาจำเริญไปพระจงใจงามเงก็หากควรเป็นผัวเจ้าแม่มาทีนังเทวีตนองค์อาจก็ควรเป็นอังการาชมเหสีอันว่าพระบุญมีตั้งคู่ควรสองเจ้าอยู่ด้วยกันคือดังหอยสังอันข่าวพองบ่อกุนของมองมัวน้ำนมวัวคำคือสองเจ้าหากเปียมเดียวและพระลาจันเจ้าทั้งสองอันเจ้าเมืองจงใจว่านาจะขับไล่เฮือใครนี่มาสองพระลาจาก็เกิดมาแต่คันตียันอาจอันเป็นเจือเต้าลาดเสือบสายมาจุ้เอากันกระตำบุญภาวนาไปใจด้วยอันตั้งสัจจะไว้แต่โหนหลังอย่าขาดเดอเอวังวันตัวครั้นปรัญญาอินกล่าวเท่านี้แล้วโอตนแก้วจังสำแดงสภาวะตนเป็นอินกินสองสวรรค์ฟังฟ้าจิงรอนกาวกาดาบาสังโกหามันสามีเตวินโดอาคาโตสามีตาวาสันติเกวาลังสาลาจิสิวาเลอาตาตาตามิเตคาเดพาลาจะเจ้าอาโทใจคนโยธาสามารถคืออินตากินสองสวรรค์ฟังฟ้ากระเป็ดเป็นพรามเข้ามาสู่อาลามตานาตาลวดน้อมนาวถวายปอนบอกวอนแปดประการแก่เจ้าจุงหับเอาป้อนแห่งคาอันนุแต่จานาฟ้ามาถวายปอนนี้เติบเอกาเทนาโตยะอินตาเจ้าฟ้า
เจียงจากกับด้วยพระมหาสันเจ้าเต้าก่อสยองขึ้นโซอากาศกลางหาวหันดูพราวงามเฮรันสามีแผ่ดูดีเป็นดังราชมีพระอาทิตย์เมื่อยามมาเจ้างามบ่เศร้าสีใสนั่นแลข้าแด่พระยาอินเป็นเจ้าเลือเต้าถึงอินอันกินสองสวรรค์ฝากฟ้าผู้ข้าจางขอเปิงสมปานพี่ว่าเจ้าปันปอนแก่ข้าขอฮือพระนอนนาพิตาลังอับเสียยังโกธามโนปะโทษแล้วก็น้ำโปรดมายังว่ามวลเสนามาตอาลาทานังข้าเมื่อสะเบยพาลาดังเก่านั่งเต้นแก้วโอสองตีอันหนึ่งคันเข้าเมื่อสู่บุรีลอนแล้วเมืองแก้วใหญ่สิพี่ยาฮือข้ามีใจมั่งใครคาดวนหน้าโมยิงใจได้ผิดลายแต่เต้าพวกดาบหน้าไปปั้นขอฮือข้าท่านได้โปรดปล่อยฮือพ้นโอดตั้งตายอันหนึ่งฝูงคนใจหนุ่มเนาฝูงแถวเท่าเด็กงามเพื่อมีความงามยินดีบ่หยาบจ้าได้เพิ่งบุญคาเลี้ยงชีวิตประการหนึ่งอย่าเฮือข้ามีใจง่ายเล่นจุลายเมียภัยหักษาใจฮือโลดอย่าได้จอดอิทธิเนนอินทรียาขาดอย่าได้เข้าอำนาจมาทุกขามปอนอันงามทวนที่ขาขอไว้ตีเนนใจจาลีใดองอาจอันคาปราสาทเฮือเป็นตานแก่พรามมานาจารผู้เท้าโลกเต้าโยยินดีจุงเฮือมีฤทธิ์ที่แด่ปะจนแพ้แก่ฝูงคนด้วยบุญตนโนเต้าปราบตัวโดยเนื้อดินขอคุณอินเจ้าฟ้าบนตวนหาของดีไปไว้ปัญจาลีลูกพ่ออันเป็นนอลาจ้าเดเตอในเมื่อข้าเมื่อโลดแล้วนั่งเต้นแก้วบุรีในดวายตีจังไก่นุ่งคันคาขึ้นคงลำเปิงด้านขออินบันดาลเพพายแก้วขอเฮือเต้าช่วยข้าวางลงตกเต็มคงเมืองเตดของวิเศษนำมาพายลงมาแด่ฟ้าแถวตวนนาเต้านีประการหนึ่งข้าเฮือตาน้อยใหญ่ยาเฮือข้าไฟกินเนงแป้งตานไปใจใจยาเฮือได้บกบางเฮือข้าได้ซึ่งของตานปั้นใจปอนเจนสิ่งขอเจ้าฟ้าจุปันตานแดดเตอขันคาตายจากชาติคลาจากเมืองคนจุงหือใดเอาตนเมื่อเกิดนายจ
จันฟ้าเลิศประเสริฐดูสีดากันตายคลาดคลาจากเมืองฟ้าได้วายน้ำลงมาเฮือได้ทาลาดปัญญาสัมปัญโยเลิศแล้วนั่งเต้นแก้วเตสานารามปอนดีงามทวนแปดขาของแควนทรงสารก่อนแล่นนาตามมาทางปากาเซนโตสัทธาทางวันวานมาเขาว่าเทวาลาจาปิงกาเวดุลาปิงคูตังลาอันวาตาพระญาอินลงมาโสติโยเจ้าเวนสันโดนมางอนสอนางนอนเนาเป็ดพรามเท่าแก่จะลากันขอเอานางพระญาได้แล้วซ้ำคืนนางแก้วแก่พระเวนสันดอนวัดภายปอนตั้งแปดเท้าแขวดเฮือเพียงใจตาวานาสายส่องแล้วก็คืนสู่จานาฟ้าเมืองแก้วไปบนอ่านเป็นที่อยู่แห่งโตก็มีวานานาแลมานานีการเต้นเตสนาทามการสักกะบันก็เสรียมลอยอาตมามอนน้อยจะขอปันโจงใจงามตั้งโจกลามานาหลังลายลาโยกปีเดือนวันยามหลังไหลข้าวมั่งโมนตูนาเต้าเหมือนการกู้คนอานิสงส์นี้จงเป็นพระลากุศล
จุงมาบันดลสันทาหนุ่มเท้าคือกู้คนคนนานแล้วอยู่จืนตีกาอานิสงส์ธรรมนี้จุงโจยหักษาศรัทธากูไว้ญาเจริญดีบ่อนน้อยอย่าได้กล้ากล้าหาญกล้าอีจืนเจยบานวานเลนาสังกาปัมปังนิติตังเปลี่ยนญาณกล่าวห้องสักบานอันประดาโดยกา43 บาทกาถาก็บังคมสมเรนสเดนสาธุสาธุสาธุสักกบัน43พระคาถาชะตาคนเกิดปีละกาไก่พระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุธารีปูนใจละปูนพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านบัดนี้ธรรมก็ล่วงลุมาถึงสักกบันพ่อแม่ศรัทธาบูชาปีไก่ณโอกาสบัดนี้ไปเรียนเชิญนะครับคุณพัชระจิวธนกิจมีตังใดเรียกเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหญ่พร้อมด้วยทุกท่านเรียนเชิญครับมีตังใดด้วยเรียนเชิญแล้วก็พ่อแม่ศรัทธาที่อยู่บ้านพนมมือขึ้นตั้งอกตั้งใจเอาจิตเป็นกุศลเอาใจเป็นมงคลมังคละมงคลเกิดขึ้นนะครับเรียนเชิญครับผลเกิดปีละกาไก่ออกมาเลยมาตั้งหน้าเพะครับเชิญครับคุณพัชระไปตั้งใดมาเลยลุกมาเลยแม่ลุกมาเลยไปโวยเช็คเวลาโวยเพราะเวลาเราจะไม่มีกระชั้นชิดอีกหลายกันอยู่พระคุณเจ้ามารอละมาเลยครับทุกท่านพนมมือขึ้นยกเกณฑ์บีบูชาปีไก่เนื้อสาธุสาธุสาธุทั้งหลังใส่แหมบูชากันทำแหม100,000-200,000ใส่ไปเตอะเป็นหยังพระเจ้าว่าใส่เตอะเป็นหยังเวลามีแหมถ้าเติมกันเทศนี่รอได้เป็นหยังครับปิกมาที่เก่าหยาดน้ำไหมตาลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปนะครับนิมนต์ครับ
ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนรสโสยะถามณิโชติลาโสยะถาเอวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุขปมังกละพาเสดลำเลิศอียิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบัดนี้คณะศรัทธาสาธุชนตั้งหลายได้สนองคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังวัตถุบุพภาราจาดวงดอกตลอดถึงวัตถุไตรยาตานกีฬานปัจจัยน้อมนำมาท่าปัญนาการมาทำบุญถวายปูจาการเทศนาธรรมมหาจาตเวสสันดรจาดกกันสักบันบัดนี้ตนตัวอาตมาภาพเทศนาจบลงไปแล้วเจโตปณิธานะแม้นหากว่าคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีความปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมอนุในไฟอ้างอย่าได้หลงคล้องข้างสักเยี่ยงสักประการและประเต้าแต่นั้นพระผลบุญกุศลอันเกิดจากกันได้ให้ตานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาการฟังเทศฟังธรรมในที่คากะละบัดนี้ก็ขอจุงได้เป็นปาฏิพรย้อนสนองปิกไปถึงตนตัวเจ้ามุลลาศรัทธาญาติโยมตั้งหลายทุกท่านทุกคนให้ตั้นตั้งหลายนั้นได้อยู่ดีมีสุขให้ได้มีอายุมั่นขวัญยืนให้ได้ปราศจากยังทุกโศกโรคภัยโรคาพยาธิทั้งหลายอย่าได้มากำกายราวีนั้นจึงจักมีตั้งแต่ดิลีอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกสุขวัฏโกญสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคะพญาเวลาโสกาสันตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจะเตจะสาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีคายุโบภวะอภิวาธนาเสเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังนิปปานัมปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังปานาปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังวันตามีพันเตสัมปังอาปะลาทังกะมาทะเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุขอบพระคุณนะครับพระสุทธิชาติวสีอาวัชชัยศรีภูมิเมตตาแสดงธรรมบรมนเรียบร้อยขอบคุณครับพ่อแม่ศรัทธาลำดับนี้ไปกันมหาราชกันใหญ่69พระคาถาคนเกิดปีจอปีหมาพระธาตุประจำปีเกิดพระธาตุพระเกศแก้วจุฬามณีพระเกศแก้วจุฬามณีนี่อยู่สูงไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมาวัดโลกโมลีเนี่ยมาใส่ขันแก้วใส่ขันธรรมบูชาธรรมนะครับคนเกิดปีจอปีหมาครูบาอาจารย์มาแล้วนะครับวัดสันปุเลยพระครูสถิตชัยพัฒน์นะครับเมตตามาแล้วนะครับขั้นใดเกิดปีจอเข้ามานั่งในเลยนะครับ อ
พ่อแม่ศรัทธาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะได้มีการธรรมเทศนาพ่อแม่ท่านใดที่นำรถเข้ามาจอดในวัดรถตู้โตโยต้าที่จอดขวางอยู่หน้ารถเดี๋ยวสักกรรมขออนุญาตย้ายเนอะรถตู้โตโยต้าสีฟ้าจอดข้างหอระฆังอีกสักครู่ขออนุญาตย้ายนะครับแล้วก็รถยนต์ที่จอดอยู่ในวัดที่จอดซ้อนคันอยู่ด้านบนถนนกรุณาไม่ดึงเบรกมือแล้วก็เกียร์ไม่ใส่นะครับอีกสักครู่จะได้ย้ายนะครับขออนุญาตด้วยแล้วก็รถยนต์ที่จอดอยู่ข้างวิหารอีกสักครู่ก็ขออนุญาตย้ายนะครับตอนนี้ก่อนที่จะเทศก็ประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับพ่อแม่ศรัทธาช่วยกันประชาสัมพันธ์ไว้คนคือเกิดปีจอคนเกิดปีจอขึ้นมาเลยครับนั่งบนในซุ้มชะตาคุณแม่มาแล้วก็ขออนุญาตจุดเทียนส่องธรรมนะคนเกิดปีจอมีกี่ท่านออกมาหมดเลยครับมาช่วยกันจุดเทียนเราร่วมด้วยเราช่วยกันเอาประคับประคองไม่ให้เทียนดับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดมาในวัดแล้วจะปูจาตุงชะตาปีเกิดนักษัตริย์ราศีเจิญนะครับบนวิหารได้เพราะจะได้ปูจาชะตาปีเกิดนะครับบัดนี้พระเดชพระคุณพระอาจารย์ขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้วแล้วยกยอเอาเทวบุตรเทวดาเทปาหักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดโลกโมลีมาเป็นประธานเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านลูกค้าเทวดาอากาศเทวดาอินพรหมยมยักษ์ขุดหนักน้ำมาเป็นเก้ามาเป็นประธานอนุโมทนาบุญกินบุญตานชะตาราศีนะครับปีเกิดนักการบัดนี้สืบไปสานทุงองค์การสังฆาแด่พันธินทันไลราชนาผ่านแผ่วพังแก้วเจ้าตั้งสามประกาศในโอกาสกาลบัดนี้ผู้ข้าตั้งหลายอันมาจุมนุมกันอยู่ในอารามวัดโลกโมลีหัวเมืองใหญ่กว้างบัดนี้ขอไฟฟังธรรมมหาจารย์ผูกอันพระเสริฐบัดนี้ขออาราธนาลูกศิลพระมุนีโตนผ่านแผ่วคืนสู่นังธรรมาสแก้วเทศนาธรรมมหาลาชกันใหญ่เพื่อโปรดแก่ผู้ข้าต่างหลายอันนั่งทาคอยฟังธรรมังอาลาธนังกัลโลมาสุนันตุโภนโตฟังลานจุงฟังมหามุราสันทางตังลายิ่งใจหนุ่มเท่าอันมานั่งน้อม
พ้นอนิจจังโตงขาสังขารังบะเมติยังมานะ ยอมเกินแก่เจ็บตายนั้นห่างเป็นธรรมดามาพระองค์กล่าวไว้ว่าอย่าได้ละสาแต่เกินเป็นคนมายอมตุมขานะหมดน้อยตุกหลายอันเป็นปันหมื่นร้อยตั้งแต่น้อยถึงแก่จะรามาตั้งแต่หนังเนื้อเล็บฟันโผตาเป็นชาแข้งขากระดางเบิดเจ็บหัวเข่าเบิดเจ็บขี้ข้างปวดหันปวดนี่พอลามคาจำเพิ่งลูกหลานนั้นก็สัมมาบ่เหมือนจาการพ่อแม่บ่มีสมบัติอันใดมาปานยืนโดยบ่มีเงินซื้อให้นาสืบแต่นไปถ้ามีสมบัติให้นั้นลูกเต้าต่างกองเอาใจการได้ให้นาไปพ่อแม่จะเป็นนั้นอย่างใดให้ถึงบ่มาส่องเยือแม้แต่เข้าสร้างมือบ่เคยปั่นยืนเลยนะแต่ลูกบางคนนั้นหูกลบ่แม่ปี
นาตาเถิงบ่มีให้มีนาก่อนยังอุตสาห์พอเฝ้าเถิงบ่แม่จะเจ็บเป็นอันใดนานแล้วก็ปฏิบัติเฝ้ารักษาดูแลเถิงจะเจ็บป่วยเมื่อยล้มเป็นบาดเป็นแผลก็ยังดูแลรักษาเปลี่ยนผ่านบ่บ่แม่ได้ตกตามนาจาก้อยถ้าลูกเต้ายิงใจเถิงบ่แม่จะเสียงจีวินดามจิตใจตาก่อนล้ำตาไปสบายสู่โลกภายหน้าถ้าเกิดจะทำดีแล้วอย่าเอาสมบัติมาโกมีปอสมควรดังกล่าวมานี้ตายฆ่ากันตายแล้วคำว่าสบายยังตุว่าสบายแล้วนะเหงื่อแตกพึ่งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโปรดเทสันโตจัมมันเทจังสัมโมทัมมันนันสังกังคันติเยอัสสเมวัสสิงโสโจจังโกมเปลำดำธรรมัดเตสันนาก็มันลอดมันตึงมังหาลานกันร้อยเรื่องส่วนว่าบุญเรื่องแร่นางลาจะมัดเดก็ไม่ใจอภิลมจมจืนยินดีซึ่งกันไปมาแล้วก็อยู่ในตูบแก้วศาลาอันอินตาเด่นลานห่างแต่งไว้เฮิงแก่ตนวานนาโจรจังโก
เปเมืองบ้านโยนจากกระพรำกองเอาซองโกบมันงามเป็นน้องเข้าสู่มองพระนาไหลเสียงหนตางไกลกลเลี้ยวโลดได้โยดโยงกันนาเทวดาก่อนตามหังสามบ่ขาดยังส่องน้อยล้านกุมารเมื่อพระโสดิยะโลงตำเข้าสู่คำลับเหลี่ยมเข้าพรำก็เอาสองกุมารนอดไทยผูกกำกุ้งไม้เคินนอนเหนือดินทรายตัวมันก็โกนตายตเมื่อนั้นดาวไทยยอดสนใจนอนสำราญในภาษาในเมืองแก้วราชผู้เดในร้อยทีจังไก่รุ่มเต้าก็มุ่งฝันหานนิมิตร่างฝันเมนังเนว่าโตนั่งอยู่ที่เป็นจารณากำหันใจบนหนึ่งดำเนื้อในมือมันกำเหมือนเมนำเอาดอกบัวสองดอกมาโดนจังไว้ในพระหัตถ์พระกษัตริย์ดนนั้นระดรงในหูดังสองฟ้านว่าละอองไกรสองปุ้งเคลื่อนเหนืออกตกลงมาเหนือตาก็มีแลโศความบนเย็นดวนดาวไทยสนใจสัตว์ลุงตื่นดังพันกันลุงเจ้าก็พรามดังลายอันหูทำน้อยดอยนิมิตมาสู่ที่เป็นจารณากำจิงทำดูยังเหตุเพื่อเพิ่นแจ้งเจนกำฝันคุ้มพรามอันโจกเพศจริงบอกเหตุทางวายสารว่าตีว่าข้าแด่พระภูบาลเป็นเจ้าญาติเผ่าวงศาแห่งพระราชาตนบุญมากอันพลัดพากไปนาการว่าบอกมีลานก็ลอยว่าลูกเต้าจากไก่เต้ามาเถิงในวันนี้จันแลเมื่อนั้นนาเทวดาก็นำเมาสองเจ้ากับพรามเท่าแก่จันลาไปฝากคนแก่เต้าไทยในที่ไกลขวงหลวงตัดที่ดวงเนตรแห่งเต้าปรมันสนใจเต้าก็วันนาไข่ยังดูกุมารดังสองถามว่าดูราเจ้าจะเลหลานละแก่บุคคลดังหลายมวลมากย่อมออกปากยกยอสักเสริญพ่อเจ้าไผ่บอดได้เล่าทิ้งเดียนพ่อเจ้าตนมีเปลี่ยนบุญมากผู้จังออกปากคอนถามเมื่อพ่อเกิดตาเกิดเจ้ายังความโศกเศร้าสันใดเจ้าจะเรจิงกล่าวว่าข้าแด่ผู้พญาเป็นเจ้า
พ่อพญาเบื่อข้าเบื่อเธอเบื่อข้าดังสองเป็นดานมีความโศกมองตุกหอนหายใจหอนไปมาพระจารเนตาเต้าตังกูปอนเดกูนังดวงไฟน้ำตาไหลบ่อนใจหน่อยปากเมื่อเฮืองกาคอยร่างเป็นดานบัดนั้นนางแก้วกันหาจริงกาวแก่บูปัญญาเป็นเจ้าว่าพรามเท่าผู้หยาบจ้าตีเบื่อข้าโดยเงินเจืองเกเรงข้าเขาพุ่งมียามตันหลังข้าขานเป็นลายข้าแด่ผู้พระญาเป็นเจ้าที่นานายนางการนามาตรำพาราอาญาไปพิจารณาจ้างมาตั้งหมู่ข้ายิงใจสิ่งละร้อยบอกกาดสิ่งละร้อยเป็นขานานไปไทยเอาสองร้านออกเป็นตายโจรจังโกมเป็นส่วนโจรจังข้ามพรามบูดเท่าอันเดินมาเดินตั้งวันศาสตร์พื้นเจ็ดจันตางอาสนาอันเจยจมอาวิลมวางโกดเก่าน้ำโกดโทนจันนาอันมีล้นบานลายยิ่งกินเสียงตกสิ่งเหลือประมาณตามความกันอันอยากต้องปราบบัดนี้นะมันได้ป้มของกินแป้งต่างๆหนึ่งยังมาจับบอกเหียว่าลำบูพามเท่ากินส้มกังกับมันโมสองเมินโหเข้าปากเนี่ยจานถูกจานจามซาสุยสานสายกินดังหลับควายและแก่งแค่เป็ดแก่งแค่เผ็ดว่าวีกินดังจินปิ้งและป่าเผาพรามเท่านามันกินบอนเลือกมันบอนแยงกินตั้งแต่งและเต้าเกณฑ์ต้องพรามเท่าไก่ปุ่มเปิงคงเด็กยิงใจตั้งหลายจริงจุงแขนโปกลูกล่างเท่าหายใจเศร้าโยนยันหยอกบังจังจกซ้ำปล่อยปองมาแถมเล่าซ้ำลายกว่าเก่าแถมละนากะเอายามาลูบไล่วังจากได้เบาใจพรามหายใจสะอื้นสลดขึ้นหูคอปากหัวมอสาวหายใจเศร้ากลางกระตาบลับเหลือคือนะเขาก็เตียวใบหาหมอจุกแห่งเพื่อจังแต่งเงือพรามหายไปหาหมอหัวไฟก็ว่าคึดโวงไปหาหมอหลวงก็บ่ได้อยู่ไปหาเต้าปู่ก็ว่าใหญ่ยำอยู่กำบ่ออกไปหาหมอหัวงอกก็ว่าสุมาเตลานไปหาหมอจังตานก็วัดตายเสียแล้วไปหาหมอจังแก้วก็ว่าผิดเมียมันไปหาหมอกำปานก็ว่าไปการแข่งไปหาหมอหัวแดงก็ว่าเป็นไอไปหาหมอคำบายก็ว่าไปการแห่งการหาหมอหัวแดงก็ว่าบ่มาไปหาหมอกุลาก็หนีไปให้ไปหาหมอ
อนามัยก็ว่าข้าเจ้าบ่แม่นะเขาจริงโยกขึ้นมาดังเก่าก็คือเกณฑ์หมากก้างก็เสียงสามทงกินยาพงก็เสียงสามไต้ต้องรามเท่าใกล้แตกเสียงดังโต้คนนั่งอยู่นางอุ้มงานานอยู่สาวแม่ยิงตายไปปวดใจตายไปปันหมดที่ล้นบัดตันนับบ่ได้เต้าบารมาสนใจก็เฮรีส่งสั่งการพรำผู้บอกเฮอยู่ปอนยามคนขาหักก็มาห้ามไปนะคนขาหันย่างจ้าฮือมาห้ามไปหลังคนเข็นปองเฮินตีก้องคนเข็นง่องเฮินตีก้องคนนะจ้างฟ้อนเธอตบแสงเอาคนปากแหว่งมาเป่าเนเตละเนรักชาติกางพองว่าย่างพองว่าไปเอาจังเสียพรามเท่าที่ใดจะจังเสียติดน้ำก็เอาไว้กินปลาจากเสียที่ต้งตีนนาก็เอาไว้กินเหนียวเนียงและอีหวกจังยังเสียยังจอมพวงก็เอาไว้กินเห็ดจากเสียเก้าพักเพชรก็เอาไว้กินนาดองกลางเสียตีปลาพักดองก็เอาไว้กินใบจากเสียที่กายก็สัมว่าขี่ข้านจังเสียที่ใกล้หนทางก็เรียกว่าจังกวนจังเสียที่ใกล้หัวโคก็จักเอาไว้เตียวไต่เต่าจังเสียงไก่ตนหมากเป้าก็กเป้าเบาหวานจังเสียไก่เข้าตาลก็กวดตานบันใหญ่จังเสียที่ไก่เก้าไผ่ก็เอาไว้กินแห้งเขาจริงชวนกันอยู่สานเช้าเต็มตุกด่านดาวข่าวตาเถิงที่วางพรามโบเขาจริงปูเย็นจากันเพื่อจังทำหาเล่านิมนต์สวาตุเจ้ามาบังสกุลเพื่อเงอเป็นกุลแก่พรามเขาก็ไปอาราธนานิมนต์สวาตุเจ้าวัดน้อยก็ว่าคึกควงไปนิมนต์ตุเจ้าวัดหลวงก็ว่าเขาไปหมดใดไปนิมนต์ตุเจ้าวัดใจก็ว่าเขาบ่เมื่อไปนิมนต์ตุเจ้าวาดนาเนื้อก็ว่าเขาบ่ไปไปนิมนต์ตุเจ้าวัดใดก็ว่าเขากลัวพี่ผู้พามหลอกนิมนต์ตุเจ้าวันอองก็ว่างกลัวสะคมไปนิมนต์สวานตนเจ้าวันตกก็ไปปะใส่ตนเจ้าจีดกมงย่างโดมปัดจังปันปอนและปันศีลแล้วก็กล่าวว่าอุบาสกเขาขอจักบังสังคนสันหน่อยเอาไม่ต่อยกองโลแล้วก็
ก็ปันบอนบุบรามว่าพอออกไปอยู่อับเวจีกันว่าได้อยู่ที่ดินดีก็ของได้ย้ายกันว่าได้อยู่ที่หายก็ของโจมอยู่หันเมินนะอย่าได้หนีไปอยู่เมืองฟ้าจูงก้มหน้าระบำกำเวนเมื่อไปโยนเทนเทวัดตัดลุ่มไตอย่าได้เกิดมาเป็นคนสัมพรสองบาอันแล้วก็กล่าวคาถาว่านะโมนะมังกลมังกัสสามิกุศลธรรมากุศลธรรมากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาว่าอันนะก็มีแลเจ้าปรมาสนใจเจ้าการว่าส่งสั่งการภาพแล้วเต้าตนแก้วก็ดังคนดังลายตีกองใหญ่ล้อมเป่าทำหาข่าวญาติวงศาแห่งพระหัวงองตรงสันล้อมทุกกองคนต่างลายตีแน่กองดังจักพูดจักขาดก็บหันเจือจานบุพรามมาเมื่อนั้นนาของนานาบ่มีคนเฝ้าเชื้อพรามเท่าเป่าเสียสูญก็คนเตือนมูลมั่งในลาจะโกตการเล่มสร้างแห่งเต้าสนใจดังเก่าก็มีว่านานาเลนะจบแล้วมามีแล้วสุดทำละมามีเด๊ะหมดละหมดทำละนะการมหาราชก็ตึกเตี้ยตึกที่บุพามต้องแต่งแหมกันก็จะเป็นสักกติกับกันก็จะเป็นกันนครก็เชิญพระเจ้าเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองไปครองเมืองเป็นลำดับไปน้อยหนึ่งเป็นกับไปโอนโตสันดานดังลาตั้งยิ่งใจหนุ่มเท่าที่มานั่งฟังธรรมตั้งแต่เจ้าได้กุศลเล่าต่างบุญอันนี้ทรงธรรมดวงอันนี้จังได้กำจูโอนาโน
มังมูลกำจูปายนาบุรุงสานาปานาจุงได้มีอายุเยี่ยงมานยาวนานการเทศนาธรรมนั้นก็จบวาสาขอลาวงวานสันทาจูและด้านผู้รู้ขออย่าได้ติชินนินตาหากผิดพลาดพลั้งนอกสานาขอกราบสุมาสันทาใหญ่น้อยต่างป้ออาจารย์ป้อนานป้อน้อยโปรดยกโทษภายแม้นสุ่มเสียงนั้นซ้ำบ่เอานายนั่งฟังไปเหมือนเสียงอ้ายคนเท่าเห็นเดวนดังบางกะเรนะมังหันลันจำบัมบังเด่นเด่นตังอันเก่ายังห้องธรรมังหาจาดเวทสันดอนจานโอกันดวนที่11อันประดับประดาว่าได้69พระคาถาก็บังโคมโสมเรสดีสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านมหาราชกันใหญ่สดาจบไปเรียบร้อย69พระคาถาปู่พามก็ท้องแตกตายตุ้มวันนี้พ่อแม่ศรัทธาที่คนใดเกิดปีหมาประเกศแก้วจุฬามณีเป็นพระธาตุประจำปีเกิดวันนี้คนปีหมาจอมาเกณฑ์กันทำเลยนะครับขึ้นไปโมดเลยพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่บ้านตัวได้ยินเสียงฟังธรรมพนมมือขึ้นเอาจะได้เกณฑ์กันเทศกันธรรมบูชาธรรมแห่งพระพุทธเจ้าอัญกเอากุลแห่งพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งสาธุสาธุสาธุเติมก่อนเดี๋ยวเพื่อนกำลังมาเดี๋ยวจ้าหน่อยเอาแหมยกสาธุสาธุสาธุมีแหมก่อหมดเนาะหมดละนิมนต์ครับผม
ยะถาวาดิวังหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังทุมหังคิปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปรณะโสยถามณิโชติระโสยถาเจโตกรรมกัมหาธนาแห่งเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธามีด้วยประการสันใดสมิฉันตุจุปันอุดมจุนอย่างจุประการนั้นจุจงมีเตียงแต่ดีดีอิตังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยจยะสิทธิธานังระพังโสติปะกยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโพกังวุธีจะยะสวาสตวะสาจายุจะชีวสิทธิพวันตุเตสัพปีติโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีดิขายุโกภวะอาภิวาทนะสีนิสานิจังมุทาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรังสาธุสาธุอิตังตานากัมมังนิปานาปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังปานาปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังวันตามิพันเตสัมปังอปะลาทังกะมาทะเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินานุโมติตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรังสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการก็ขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านพระครูสดิชัยพัฒน์นะครับวสันต์ปุเลยเมตตาแสดงธรรมมลเรียบร้อยขอบคุณครับผมพ่อแม่ศรัทธาคนงามวันคนงามวันโลกโมลีทุกท่านนะครับอยู่บนวันโลกโมลีตั้งแต่เจ้าถึงบัดเดียวนี้ก็เวลา15:40 นาทีเดียวรอแห่งการนึ่งนะครับวันนี้ถ้าอย่างแล้วเจ้าการเทศการทำแห่งการนึ่งชักกษัตริย์ปีกุลนี้บอกไว้ได้2แบบตัวนี้เท่าไหร่17 นาฬิกาตาลายเอาเป็นยังเพียงเป็น2 ชั่วโมงกุลคือกุลชรแปลว่าช้างถ้าเป็นกุลไทยคือกุลหมูนะครับเพราะฉะนั้นใครเคยเปิดเป็นยังก็เป็นได้นะครับเป็นกุญชรเป็นสัตว์ใหญ่เพราะฉะนั้น36 พระคาถาพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุดอยตุงเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาคนใดเกิดปีจ้างเกิดปีหมูออกมานั่งในซุ้มเนื้อตานะครับเพราะฉะนั้นเหลือแห่งปกิกันคนใดแต่เจ้าไม่ได้มาเข้ามานั่งในซุ้มเลยเดี๋ยวจะแนมแห่งซองกันแล้วก็รวมชะตาปีนั้นมาลุ้นแบบว่าเพื่อเดี๋ยวก่อนเอาทีละอย่างให้มันจะสูญการเอาให้มันจบเป็นเรื่องแล้วก็บูธอานิสงส์ทางประทีปแล้วจะเล่าทำไมต้องจุดถางประทีปในวันลอยกระทงวันขึ้นวันยี่เปงเปิ้ลมีประวัติความเป็นมาเป็นไปทั้งนั้นทำไมถางประทีปต้องมี3 ขาศรัทธาหูก่อหมูเดี๋ยวเบิร์ดเล่าให้ฟังบูยูเบิร์ดแล้วจะเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ไปวัดเชียงโฉมวันก่อนไปวัดเชียงโฉมไปอู้เรื่องประทีปปีนกาคนไทยภาคกลางเปิ้ลบอกหูว่าทำไมต้องจุดถางประทีปแล้วถางประทีปด้านล่างมันจะมี3 ขาทำไมต้องเป็น3 ขาทำไมมี4 ขา5 ขา6 ขาทำไมต้องเป็น3 ขาไปเชื่อประชาเชื่อนะลองว่าไปเอาถางประทีปมาละแกะดูตั้งในถางประทีปแล้วมันจะมี3 ขาทำไมต้องมี3 ขามีประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า5 พระองค์เรามีพระพุทธเจ้าในพารกัปนี้พารกัปนี้คือพารกัปที่31มีพระพุทธเจ้า5 พระองค์ตอนนี้มีแล้ว4กักกุสันทาโกนาคมนากัสสปะพระสมณโคดมและอนาคตการอาจจะมาตัดอนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้านามว่าพระศรีอริยเมตไตร
ครบ5 องค์อีกไม่กี่ปีศรัทธารอได้ 2,000 กว่าปีเท่านั้น2,000 กว่าปีพระพุทธเจ้ามาเกิดแห่งตนหนึ่งแล้วสังเกตพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายจะเป็นพระพุทธรูปจะเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องว่าความสมบูรณ์ในโลกจะเกิดขึ้นแหมน้อยนะ2,000 กว่าปีนะไขมันตาลมันกินมันตาลโดยเฉพาะวันนี้ใครฟังธรรมตั้งแต่ผูกที่1ถึงผูกสุดท้ายครบบริบูรณ์ว่าบ่ต้องมาเกิดแหมจะมาเกิดอีกครั้งหนึ่งในสมัยพระศรีอริยเมตไตรมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะได้มาฟังธรรมแล้วจะบ่ต้องมาเกิดแหมแล้วด้วยความเชื่อครูบาอาจารย์สอนไว้อย่างนั้นในยุคนั้นเราไม่ต้องทำงานเขาว่าบ่ต้องทำงานทำการใครได้อย่างไปสอยเอาจะมีต้นกระบะพึกใครได้อย่างกับไปสอยเอาคนเดียวอยากแต่มีข้อแม้ว่าต้องหมั่นทำบุญบ่อยๆรักษาศีลเป็นปกตินะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังความเป็นมาในพระพุทธศาสนาเยอะเพราะฉะนั้นมีหมายเหตุทำไมพระเวสสันดรเป็นมีเรื่องพระเวสสันดรพระพุทธเจ้าตรัสอนุตตรสัมโพธิญาณก่อนวิสาขบูชาวันหนึ่งนะครับปฐมยามกับเวลาประมาณ1 ทุ่มปฐมยามพระพุทธเจ้าได้อนุตตรสัมโพธิญาณเป็นผู้ขนาดนั้นได้ดวงตานะครับได้ดวงตาเห็นธรรมกึดนึกชาติได้พระพุทธเจ้าย้อนกลับไปชาติพระชาติเดิมๆเคยเสวยพระชาติเกิดมาในสมัยพระพุทธเจ้าหลายๆตนตั้งแต่ปฐมแห่งพระพุทธเจ้าเรามีพระพุทธเจ้าแล้วประมาณ28 พระองค์นะครับพระพุทธเจ้าตนองค์ที่1นามว่าพระตันหังกรอายุ 80,000 ปีเรามีพระพุทธเจ้ามาแล้ว28 พระองค์ใครโหชื่อนามพระพุทธเจ้าไปเปิดคาถาชินทบัญชรสมเด็จพระจารย์โตเขียนไว้ชัดเจนนะครับพระตันหังกรพระเมธังกรพระสารนังกรพระทีปังกรพระโกธัญญะพระมังคละพระสุมาณะพระเรวตะพระโสพิตะเนี่ยเป็นต้นพระคุณเจ้ามาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับชักกษัตริย์พระอานนท์ญาณสุนทโรวัดปักกองเมตตามาแล้วคนใดเกิดปีหมูปีกุลเข้ามานั่งในซุ้มเลยครับแตะกันไว้แล้วก็จุดอธิษฐานจุดจุดให้ติดตั้งใจเทียนส่องธรรมเป็นเทียนส่องชีวิตส่องมงคลชีวิตคือเกิดกับศรัทธาทุกท่านจุ่มนุมเทวาฮักสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมื่นโลกธาตุจักรวาลพรหมอินทร์ตลอดจนถึงเสือวัดเสือวาลูกขเทวดาอากาศเทวดาทุกองค์ได้มาอภิรมย์จมชื่นยินดีณบัดนี้สาธุองค์การดำบัดนี้ผู้ข้าตั้งหลายอันจุ่มนุมกันอยู่บนวิหารหลวงอารามวัดโลกโมลีขอกรมกราบองค์พระมุนีโตนั้นผ่านแผ่วบัดนี้ผู้ข้าตั้งหลายก็มีใจจมชื่นยินดีใครฟังธรรมมหาจารย์กันอันใหญ่กว้างอันชื่อว่าชักติอันมี36 บาลีบัดนี้ขอนิมนต์องค์พระมุนีโตนผ่านแผ่วขึ้นทางนาดแก้วแล้วโปนเทศนาธรรมแก่ผู้ข้าตั้งหลายอันนั่งท่าคอยฟัง
ธรรมังอาลาทานังกัลโลมาก็ต้องขอถวายความเคารพมายังพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครู ท่านพระครูไพบูลย์เจดียานุรักษ์ตลอดจนถึงคณะพระภิกษุสามเณรที่อยู่ณที่นี้ขอความผาสุกจงบังเกิดมีแก่เจ้าอุลาสธาทายกและทายิกาตอนนี้จะเป็นการเทศธรรมสักคติประจำคนเกิดปีจ้างหรือว่าปีกูลก็ขอให้เจ้ามูลศรัทธาได้ตั้งอกตั้งใจเป็นลำดับต่อไป เสียงตู้บ่มวนเล่าแจ็ดแล้วบ่ได้ตาน้ำตาลน้อแม่น้อเสียงกำปากกูเฮยบ่หวานเหมือนดังน้ำอ้อยเสียงนี้บ่ไปลอยชัดแล้วบ่ได้ตานมโหลีลาเสียงแฮปปี้บ่ไปไกลเต้าได้เจ็บแล้วบ่ได้ตานปีจุมยายเด็กแม่มอยน้ำย้อยตีนก่อนเด็กแม่อ่อนจอนดาวมองมนฟ้าแม่ง้อมงานใจไปทุกยอมแย่ละวิเววังเงียบนักมนุษย์ต่างหลายอยู่ในสำนักมาดักเงียบปิ่งเย็นบ่อยลมก็บ่พัดสะบัดเงียบหายซอยแสงเดือนมอยรอคอยกิ่งก้านผ่านบุยวายไปทุกตัวบ้านหนาวเย็นกิ่งสะตานมาง้อมงานใจดวงไทยเหี่ยวแม้นบ่มีคู่ป้องนอนเคียงบ่มีคู่ซ้อนไฟของอาเสียงหนาวเย็นคิงคนเดียวเปียวกานเปิ้นมีกู้สมกู้จมไฟฟันแต่ตัวใจเอาขาดละอายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจันลิคุมันโลปิมุจจลินดันสลันติเลกันตัมวลังนิวันสาเปตวาจุนตัสสลาทาสังหัสสนิอาคาตมะคาภิกขุนันเนวะทะเปตวาตันสามิงปะเทเสสิหาพญคาทิปิขังกาติสุอาลักขังสุสังเวทาหิตลำดับธรรมเตสนา
ส่วนว่าเจ้าจันลีสะลีหนุ่มเนาอันเป็นเจ้านำพลเข้าไปโศไปสนปากวางจริงฮือตั้งขันตีข้างหมดจะลินทานสาระสามพัทธะเครื่องพร้อมนานุ่มน้อมดูงามเมื่อยามลดยังไฟไอแน่ลูกเจ้าฟ้าหากแต่งมาควรลดตั้งหลายตั้งมวลมี44,000แหลมก็ฮือใบหน้าเฉพาะซึ่งมักคางฮือฝนรักษาอยู่บ่ขาดเพื่อป้องเนื้อนายลาดจะสีสิงองค์การติงแลแลดจางเสือคงอังกินคนบ่ฮือกะตามไล่แก่ลิปนมวนหมู่ฮือเขาได้อยู่สุขสบายอันว่าเสียงแห่งลิปนทั้งหลายเกิดกองนั้นตัวต้องหิมมาปานแผ่นดินดันจักแอนเป็นต้นว่าแจ้งล่องแสนสะเขียนตัวแหลงเวียนสอนยากแม้บดีกากอ่านคำสองมือกำหิงแห่นจางแก้วแก่นทรงคำไพไรตามจุจอดบางพองก็กอดกำแคมกุบและเอ็มหอยบาลองสวะสวาจุคนจ้างมาสนกันไปคราคืนเสียงรถนานอาคืนตัวดงนี้ฝนพงทุรีมืดกุมอากาศคุ้มไปบนยอดตุงสนไล่สามมีพำพร้อมไรสีก็มีหันและนาเมื่อนั้นพระมังหาสัพเจ้าได้ยินเสียงเกินเก้าลีพลคงคนโห่ร้องเสียงสนั่นกองเต็มภัยเจ้าตกใจเลือนลาคิดมาแค่ซึกหากเลือนลายได้ข้าตายเสียแล้วยังตนแก้วสลีกันจะสั่นใจแล้วพร้อมใจกันตั้งหมู่ปากันเข้ามาสู่ศาลาเพื่อจะขาสองลาพี่น้องในแห่งห้องดงดีผ่านละสีเวทสันดรจริงจวนนางอังกานาดนงเหล่าขึ้นสู่จอมเขาทรงใหญ่สองเจ้าก้อยไต่บนดอยแล้วก็แม่จวนนางมาทีเล้งพอนิพนธ์พระเจ้าพ่อแห่งตนพระเวสสันดรได้ยินเสียงโยธาฮึกแถบลองให้แหบกังวลก็มีตัวตนอันสั่นลองไล่หักปันหัวตายเหตุว่าตัวเดียวได้ไล่หมู่ให้สะสู่เจียนจากับนางพญาจะและนาวัดดูแลนางแก้วและจะมาที่พูดอารมณ์สมดีลำเลิศอันว่าเสียงเกิดกองโกลาลิพลโยธานาเดินปนดีเงืดดีกว่าฝูงโป่งมัวมืดฟ้าตั้งคนจางมาหลังกันมาบ่อาจขนานานับได้เหมือนดังป่าไม้จักเกือนและจักปางจ่อตุงยางใหญ่ยืนสองเต็มจูห้องหิมมาปันมีขาสังคำมีสุทากาดูแลนางนงคานเจ้าพี่ลาวตั้งสองนี้เมื่อเนื้อใดดงอันทามป่าจงใจจอดหือมวยมอดมอละนาล้อมกันแม่กูจ้องเพื่อตกปองลูกปุ่มแล้วก็ลุมกันแตงด้วยหอกเทียนกาฟันด้วยผ้าเทียนคมหือชีวิตจมมวยมอดบ่หือรอดตั้งตาย
แจวเมืองตั้งหลายปองกระทำโทษเขาขี้โคตรวันเราบดีครับสองเราดีมาอยู่ป่านั้นก็เอวลาเสวงหายังหาแลลูกไม้กันเบ็ดใดก็รีบป่ามาเลี้ยงสองลาตั้งคู่กูปีนี้ก็อยู่สบายกูที่นี่ก็หากำลังบัดใดแถมอดไล่โมโยธาบัดนี้สองลาพี่น้องจะถูกต้องอนตะลายจะขาดใจตายในป่าบลังว่าจับในคืนเมืองจะแลนานางละจะมาทีได้ยินผ่านละสีแก้วดังอันนางก็เล่งที่สันโมเสนารีบโหนโยธาบอดน้อยย้ายเป็นถอยดูงามนางก็รู้ความว่าเสนาตนแต่ก่อนจักเล่าลงพระขมอมจอมหัวบ่เฮือตกใจกลัวสะดุ้งจิตแต่ฟุ้งเวทนาจริงกาวกัดหาบักคาแดบพระเนื้อหัวจอมตายเจ้าอย่าได้สลังในปาลมิตนเจ้าตัดซอยสลีสัพพัญญูญาณบ่ภาคจักนำสักคามโคนโอคาสงสารเข้าสู่เวียงแก้วนีละปันข้าศึกใดเป็นแมนลายก็จากการป้ายปาละมีชะเลนาพระมหาสัตตราสีฟังนางมาทีแก้วแก่เจ้าก็กำนั้นว่ามีแต่บ่พิกพวนจริงจวนนางคืนที่สู่ที่บรรณศาลาฮาทายาเฮมันเตียงบ่คอนเคียงเก่งคำก็มีวันนั้นแลเมื่อนั้นพาผู้บานสนใจผ่านแผ่วก็จะกับนางแก้วลาเจ้าพูดสดีว่ากูปีนี้จักผ่านเขาไปก่อนเฮือจะผ่อนตัวไปส่วนลานนงไว้ตั้งคู่ก้อยเข้าสู่ไปหลังจริงรีบหายพันเข้าสู่ยังที่อยู่ภเวสสันดรแล้วหือโยดมีดังเก่าเป็นเต้าเล่าปอสองมหาสัตโตพามหาสัจเจ้ากับนางนอนเนาลาเจ้ามาทีลำเปิงดีเกิดลอดว่าพ่อเจ้ายอดสันใจจะกะไก่มาสู่ในแก้วกูสารลาหันพาปิตาตีลาดโยละญาติเดียวมาก็ยกมือสาแทบปัดหาจริงเจียนจะต่อเสียงบานมาคาแด่พระผู้บานเจ้าคอยข้าน้อยชื่อมาทีถ้าลงเกสีหมวดเก่าขอไว้ตีนพ่อเจ้าชอบตามกองพาทั้งสองน้ำตาน้องไหลต่อลูกละพ่อสิเนหาตนแก้วพ่อพญาจากมาพาสะไหลซึ่งลูกแก้วว่าดูแลเจ้าทั้งสองพี่น้องเจ้ายังบ่โศกเศร้าอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีพยาธิอันใดจะเลือขาดแต่พ่อเป็นเจ้าเพื่อข้าลูกเต้ามีกำหาทนาใครใดคือไม่ใต้แก่โลกามีพญาอันรู้ยิ่งรู้จูสิ่งในธรรมข้ากระทำเจ้าจะลีและกันหาเพื่อเป็นปาลมีบ่แผกแลกเอาพญาสัพปัญโยลูกข้านั้นเป็นสายสืบเชื้อเป็นที่เอื้อเฟื้อใจเติงบ่ได้ถึงพุทธาพิเศษอติเลกลาจาห้ามแปลานำกว่าตีแล้วดำจำไปตีหลังใสจำเล่นเหมือนดังใจน้อยเกวนตีงูข
ข้าแต่ป้อพญาเป็นเจ้ายังรู้ลูกหลอดเมืองใดส่องสายใจตั้งผู้พี่ว่าปอรู้ข่าวส่องสลี จงเอาข่าวสารดีมาเล่าให้ได้รู้ลูกเต่าสับปันนั้นเด็ดเตอเหมือนนั้นเต่าบรมสันใจก็จะไขข่าวสารพาจริงแสงกล่าวว่าดูแลลูกหลานแก่พ่ออันว่าลูกน้อยหนอสองคือห้ามน้ำเมื่อหลอดเลี้ยวหลานแก้วปูถึงเมืองพ่อบ่เฮือเครื่องใจเจ้าลวดไทยลูกเต้าออกเป็นไทยของอันใหญ่บอดน้อยของอันละร้อยไทยกูแมนตามดังเจ้าหากสั่งไว้บาดนานี้ป้อก็ได้แลนตั้งสองยังมาจอมหลังกูป้ออันจะเข้าลอสลาตั้งสุดตัวมังหาสัตโตพามังหาสัตเจ้าได้ลูกข่าวแสนนิตานรู้ว่าลูกตนปนเป็นข้าหวายหน้าเป็นไทยก็มีใจจมจืนแล้วตนจักเจียนจาด้วยพญาตนป้อว่าป้อข้าแด่ป้อพญาเป็นเจ้าโยดตัวเต้าสีพีป้อและแม่ยังคอยอยู่ดีบอกใครบ่ได้โศกต้องกันได้ยังสุขใจพังพร้อมบ่ลำบากกันได้ส่วนนางสาลีนงไว้ตนแม่บ่เท่าแก่ปานใดแต่ยังใส่ไว้ยิ่งแย้มไว้สิ่งเสมอดีพญาสันใจตนเป็นเจ้าก็กล่าวซึ่งลูกเต่าสับปันว่าดูแลเจ้าลูกลักแก่ป้อเป็นเจ้าหนอสีพีโลดยังมีไหลซ้ำบ่รู้คำสักอันแจ้งไปแสนตัวใหญ่แม้ตัวใสอันคำยังคอยจำนำดีทวนทีหือป้อขี่เตียวไปภายใต้ก็สุกแม่เข้าของหากเจือโจรฝนตกดีบ่จาภายฟ้าอยู่ดีก็มีมากนักและนาส่วนนางแก้วและเจ้าพุทธดีจริงมีใจเกิดลอดถึงดาวยอดตั้งสามว่าบัดนี้ควรกูเข้าไปสู่ลูกแก้วกู้แห่งตนนางแพทย์กฎหมายรู้ดังนี้แล้วนางแก้วและเจ้าผู้สดีก็เข้าไปสู่สำนักลูกของพ่อของตนก็พนมมือใส่เก่าอินดูลูกเต้าแม่เป็นทุกข์ดีเสียสุขลำบากภัยฟ้าหาครับนี้จากสีพีแหล่งล้านนางก็มีน้ำตาอาบหน้าหันลูกกำพร้าถนอมตายส่วนลูกแก้วจะหนีเล่กันหาอันเดียวมาหลังค้าคอยมีเด็กน้อยเป็นปอลิวานเข้ามาสู่อารามตนแม่แต่ไก่ตานางพญาก็ลองให้เล่นไปหาส่วนกุมารสองคนงามแง่หันแม่มาแต่ไกลก็เล่นเข้าไปหาแม่ลองให้พับแผ่ปูนผานินนางมาทีก็มีน้ำตาไหลหลังนางรีบเร็วหันลูกเต่าก็นำเข้าสู่ศาลานางพญาหลักลูกลอนไหลถูกถึงใจเนี้ยลองหายกันลวดตายสยบลงไปนั่นแหละแม้แต่ปิตาโลอันว่าพ่อและแม่พญาเลิศแล้วหันลูกแก้วตั้งสองล้านหัวใจบานผ่องแผ้วสยบเต้ากองกันสองจอมทำบ่อาจยักตั้งตนอยู่ใดก็ลองให้สยบตายแต่โด
งอามาตย์ทั้งหลาย60,000 คนบ่อาจหาลงตนอยู่ใดก็ร้องล้ำให้สยบตายดาวทั้งมวลก็มีแลพญาอินตาในติบเตศดาวไตเวทเวตนาว่ากูอินตากวนโหดหล่อหือฝนตกลงมาแล้วต่อเศษนากับตังพญาหนอเต้าหือคนตัวเต้าอาสโลมเนรมิตฝนตกลงมาซาสอดหือเป็นโบกคลพัดตกตอดลงมาจุดดาวยังตีประสุมจุมโนมแห่งเต้าคติยาลาดพระองค์ในเมื่อฝนตกลงมาถูกต้องในแห่งห้องอาสโลมอันว่าเต้าคติยาลาดทั้ง6 ตนคือพญาสันใจตนพ่อกับนางนลาพุทธดีเวสันตราสีเชื่องเจ้านางหนุ่มเนาแม่บัดฮีจรีสลีงามเงตนางแก้วแก่กันหาแม่จุ่มหนุ่มกันในศาลากูแก้วมีอยู่แล้วยามใดก็อัญจลีป้อพญาเจ้าสันใจทิลาดพระบาทเต้าบุญเลืองและนางเมืองแม่เจ้าอามาตย์เหล่าเสนากับโยธามวลหมู่อันเข้ามาสู่อาสโลมก็ย่อพนมมือใส่เก้าไว้พระราศีเจ้าจุคนแอนลาธนาตนพระเจ้าเจิญปกเต้าเมืองมีนั่นเนืองไว้กาบกรมนาถลาบอาราธนาว่าคานแด่พระพุทธาตนวิเศษเจ้าจุงตะลงเพศเป็นพญาเสวยเป็นเจ้าแจ้งเหือกอาจเลือจะไปเป็นพญาตนใหญ่เฮือหมู่ไพฟ้าจมบานไปเป็นเจ้าแจ้งสารงามเลิศแล้วไปเป็นเจ้ามังมาแก้วใส่อันคำไปเป็นเจ้าธรรมแก่ไพฟ้าไปเป็นเจ้าฟ้าลือจาข้าขออาราธนาเมื่อแด่ควรแก่เจ้ามาทีจุงละขอลีวางไว้ตั้งกะเจ้าใส่ลูกไม้พาลาและตั้งเสียมดำนาจอดบองคออาราธนาเจ้าพี่น้องดาเมื่อว่าอันก็มีแลเอเตโวตาปะกาเลนะก็มีด้วยพระกาดังกล่าวมานี้แลนะสาคันติญาปะปังนิทิตังขีญาอันแก้วยังสาคติอันประดับประดาไปด้วยคาถาวาได้36 คาถาก็บังคมสมเลศเสด็จสาธุสาธุอาชักษัตริย์36 พระคาถาคนเกิดปีกุลหรือว่ากุลชรแปลว่าช้างพระธาตุประจำปีเกิดคือดอยตุงจังหวัดเชียงรายโอกาสบัดนี้ไปคณะศรัทธาทุกท่านคนใดที่เกิดปีกุลปีจางเนอะออกมาบกเคนขันธรรมบูชากันเทศครับผมศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านตัวปีจางกุลชรพนมมือไว้อธิษฐานนะครับศรัทธาทุกท่านยกมาขึ้นมาเลยคนไหนเกิดปีจางเกิดปีหมูคุณแม่ลุกเลยจ้ะคุณแม่เพราะว่าคนเกิดปีจางครับประเคนขันธรรมเลยทั้ง2 ค่ำนะครับเชิญเลยครับทั้ง2-3 ท่านไปเลยศรัทธาของวัดของเฮากันเทศรวมเจิญเนอเจิญเดี๋ยวเกณฑ์ขันธรรมเรียบร้อย
วันตาน้อยเรียบร้อยจะมีเรื่องเล่าให้ฟังสาธุสาธุสาธุปีกมานั่งที่เก่าก่อนเราจะได้หยาดน้ำใหม่ตาลอุทิศบุญกุศลสืบไปขอนบน้อมกราบไหว้สาปารมีธรรมครับผมเด้อศรัทธาตั้งใจหยาดน้ำเป็นลำดับต่อไปยะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาด้วยกรรมกรรมผาฐานาแห่งเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธามีด้วยประการฉันใดจะมีจันตุก็ขอให้สมมุติไปจูเยื่องจูประการแม้นว่าจะขึ้นกองล่องใต้ไปที่ไหนก็ขอเตบบุตรเทวดาและเหล่าไก่ทิพย์ไก่หยาบทั้งหลายจงได้ปกห่มยังเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนั่นจงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีสปีติโยวิวัชชันโตสัพพโลโควินาศตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสิลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัลทันตุอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังนิปานะปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังปานาปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังวันตามิพันเตสัมปังอาปะลาทังกะมาทะเมพันเตเมยากะตังปุญญังสามินานุโมติตัมพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตะปังสาธุสาธุจัตตาโลธรรมาวัฏันตุอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุขอบพระคุณนะครับพานนท์ยานสุนทโรเมตตาแสดงธรรมบรมวลเรียบร้อยแห่งกันสุดท้ายรวมชะตาปีเกิดเดี๋ยวรอพระคุณเจ้ามาแล้วก็จะมีแห่งกันนึ่งอานิสงส์ทางประทีปศรัทธาฟังเล่าเรื่องนิทานให้ฟังมีก่อนทุเจ้าจะมาแล้วใส่กันทำอย่างน้อย เราอูเล่นอันนี้ทรงทางประทีปทำไมเราต้องมีทางประทีปตีนกาแล้วก็จุดวันขึ้น15 ค่ำเดือนยี่เป่งศรัทธาตอนนี้มีเวลาท่านใดจะไปบูชาทางประทีปไปบูชาข้างวิหารเลยแล้วก็จุดแวดวิหารเนี่ยจุดที่ข้างวิหารบูชาพระธาตุเจ้าคนใดจะไปจุดที่พระธาตุเจ้าก็ได้นะครับแล้วก็จุดข้างวิหารก็ดีพ่อแม่ศรัทธาที่เดินทางเข้าในวัดโลกโมลีเจิญนะครับท่านใดจะบูชาถางประทีปตีนกาท่านใดจะบูชาตุงชะตาปีชุงชะตาราศีปีเกิดนะครับไปบูชาได้ที่หน้าข้างวิหารแล้วเอานำขึ้นวิหารเอามาบูชาพระพุทธรูปองค์พระพุทธปิมปาสารูปเจ้านะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาสืบโหราชตาไปตัวยนะครับแล้วก็แห่งกันนึ่งพระเวสสันดรมีถึงหมด13กันสุดท้ายรวมชะตาปีเกิดนครกันตอนนี้พระเวสสันดรเข้าเมืองนะครับโอ้เทวดาอภิรมย์จมชื่นชาวบ้านชาวเมืองดีใจนะครับเทวดาเนรมิตฝน5 แก้วโต๊ะคนใดใครเปียกคนใดบ่เปียกก็ได้เป็นเงินเป็นคำโต๊ะลงมาเพราะฉะนั้นธรรมนี้เมื่อแสดงธรรมไปใกล้สุดเสี่ยงนะครับฝน5 แก้วจะโต๊ะก็เก็บเก็บเงินเก็บคำไปเปลี่ยนขวัญถุงนะครับเอาไปใส่เกะสตังก็ได้เอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าก็ได้เป็นขวัญถุงเมื่อเทศนาธรรมนครกันเรียบร้อยก็เป็นกันอานิสงส์ทางประทีปทางประทีปมีมาตั้งแต่ขั้นโบราณกาลสันนิษฐานว่าปีมาปศใดไม่ปรากฏชัดเจนศรัทธาสังเกตว่าลองไปพูดพอเถอะทางประทีปในป้ายทางประทีปด้านในด้านล่างมันจะมี3 ขา
ประวัติความเป็นมาเล่าว่าเมื่อพุทธกาลก่อนที่จะเกิดพระพุทธเจ้าในพารกัปนี้นามว่ากัปกุสันโธนะครับมีแม่กาเผือกตอบว่าต้องอ่อนๆนะอาศัยอยู่ในเมืองเนี้ยในเมืองเชียงใหม่ล้านนาของเฮาเนี่ยแต่ก่อนไปที่เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองอย่างโมโหแม่กาเผือกก็ต้องเข้ามาทางในเลยครับแม่กาเผือกก็ต้องแล้วก็บินข้ามดอยนางแก้วดอยนางแก้วอยู่ที่ไหนทางไปเชียงรายดอยที่สูงที่สุดกั้นระหว่างจังหวัดเชียงใหม่กับเชียงรายเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายถ้าพ้นดอยนางแก้วปุ๊บเป็นจังหวัดเชียงรายถ้าอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นจังหวัดเชียงใหม่แม่ดอยนี้จะสูงมากสังเกตใครที่ไปจังหวัดเชียงรายขับรถไปถึงดอยนี้ต้องระวังมากๆเพราะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับหลังจากแม่กาเผือกบินข้ามดอยนางแก้วไปละใช้เวลาเมินจะว่าเป็นเดือนก็ได้เมื่อไปถึงดอยนางแก้วละขณะนั้นก็ท้องไปเกิดไข่ข้างแม่น้ำคงคาใกล้กับว่าสีเกิดบ้านสีเกิดที่แม่ขจารจะมีบ้านสีเกิดไปไข่อยู่ที่หั่นไข่ออกมา5แก่น5ฟองข้างแม่น้ำคงคาขณะนั้นฝนตกลงมานะครับไข่ถึงหมด5แก่นก็ลอยตามแม่น้ำคงคาไปแม่กาเผือกตื่นขึ้นมาเศร้าเสียใจตายณบัดนั้นพอตายปุ๊บก็ไปเกิดเป็นเทวดาในชั้นฟ้าเพราะไข่ถึง5แก่นน่ะเป็นพระโพธิสัตว์มาเกิดนะครับเสวยพระชาติมาเป็นไข่แม่กาเผือกตายแม่กาเผือกก็ไปเป็นสวรรค์เป็นเทวดาในชั้นดาวดึงส์ไข่เมื่อลอยน้ำไปก็มีเต่าพ่องพญานาคพ่องแม่ไก่พ่องโคพ่องพญาราชสีห์นำไข่ไปเลี้ยงไปฟักอยู่มาช่วงหนึ่งเกิดเป็นมานพออกมา5 ตนเมื่อมานพทั้ง5แม่ก็เลี้ยงไปจนอายุได้7 ขวบก็มีความเลื่อมใสก็จะบวชเป็นฤาษีแต่ก่อนนี้ยังไม่มีพระบวชเป็นฤาษีไปอายุ7 ขวบไปก็มาตื่นว่าบัดเดียวเนี่ยเราเห็นแม่เราที่เลี้ยงเรามาเนี่ยเป็นไก่เป็นนาคเป็นเต่าเป็นโคเป็นราชสีห์คงมาที่แม่เราเตะเพราะเราเป็นมนุษย์อันนั้นเป็นสัตว์ก็เลยอธิษฐานว่าเราก็คงถ้าอย่างมีพ่อมีแม่เหมือนกันก็อธิษฐานด้วยแรงอธิษฐานของพระโพธิสัตว์กึ่งทำให้เด็กตึงโมด5 ตนหรือ4-5 ตนมาปะกันนะครับก็เลยจ่าเจรจาปาสายไปมาว่าเขาคือพี่คือน้องกันเพราะฉะนั้นทั้งหมด5 คนก็เลยอธิษฐานว่าบัดนี้แม่เราอยู่ที่ไหนขอให้บารมีที่เราเคยสะสมมาในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีที่ถือบวชเป็นฤาษีขอบุญเนี่ยปาเราไปหาแม่ของเราด้วยบารมีของพระโพธิสัตว์เดิมทำให้ดวงจิตทั้ง5 ดวงเนี่ยเหาะเหินขึ้นไปในอากาศไปชั้นดาวดึงส์นะครับไปเฝ้าหาแม่ก็อยู่กับแม่มาได้สัก3 วันแม่ก็เลยว่าตัวเธอยังเป็นมนุษย์อยู่จะอยู่บนสวรรค์ไม่ได้ต้องลงไปเกิดเป็นมนุษย์ต้องมาอยู่ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ก่อนเมื่อหมดอายุไขถึงจะเกิดถึงจะกลับมาอยู่บนสวรรค์กับแม่ได้แล้ววันไหนคิดถึงแม่ให้เอาฝ้ายมาปั้นมาฟั่นทางลุ่มจะเป็นเหมือนตีนกามันจะมี3 ตีนมี3 นิ้วนะครับแล้วก็เอาวางในถลายเอาขี้ผึ้งยอดใส่บูชาแม่ทุกวันขึ้น15 ค่ำเดือน12คือเดือนยี่เป่งก็เป็นประเพณีสืบมาหลังจากมาลบน้อยก็ลงมาอยู่ในโลกมนุษย์ใช้ชีวิตปฏิบัติธรรมไปจนถึงอายุไขตายไปเกิดเป็นเทวดาทั้ง5 ตนได้เวลาก็มาเกิดมาจุติจากสวรรค์เรื่องจุติบางคนเข้าใจผิดจุติคือตายจากสวรรค์ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ไม่ใช่บอกว่ามาจุติในโลกมนุษย์ผิดจุติคือมาจากสวรรค์มาเกิดในโลกมนุษย์ปฏิสนธิเกิดเป็นมนุษย์นะครับขึ้นมาตนที่1เมื่อได้เวลาก็เกิดมาเลื่อมใสพระพุทธศาสนามาตัดอนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้านามว่ากักกุสันทะองค์ที่2สิ้นไปละองค์ที่1สิ้นไปองค์ที่2มาเกิดใหม่เป็นโกนาคามนะพระพุทธเจ้านามว่าพระโกนาคามนะองค์ที่3พระกัสสปะองค์ที่4พระสมณโคดมเจ้าองค์ที่5เหลือแห่มบากีปี 2,000 กว่าปีเองเพราะฉะนั้นศรัทธาอยู่ถึงอยู่รอได้ 2,000 กว่าปีพระพุทธเจ้าจะมาเกิดมานะครับมาตัดอนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระศรีอริยเมตไตร
เพราะฉะนั้นพระศรีอริยเมตไตรสังเกตเราไปวัดบางวัดจะเห็นผ้าทรงเครื่องนามว่าพระศรีอริยเมตไตรก็มีบางวัดเป็นผ้าปราบพญาปราบชมพูบดีก็มีสองแบบนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพญาปราบชมพูบดีคือใครพระศรีอริยเมตไตรคือใครนะครับเพราะฉะนั้นเล่าให้ฟังเรามีพระพุทธเจ้าเนี่ยในยุคนี้ยุคที่30พันละกับที่31เรามีพระพุทธเจ้ามาแล้ว28พระองค์แต่เจ้าเล่าประจบพระพุทธเจ้านามว่ากากูสันทะโกนาคมนาไม่ใช่ตันหังกรเมทังกรสารนังกรทีปังกรโกธัญญะมังคลาสุมาณะพระเลวตะพระโสพิธาพระอโนมัทสีพระปทุมะพระสุนาราทะพระสุนาตะพระสุเมธะพระติยทัสสีพระอัฏฐทัสสีพระสิทธีพระเวสสภูพระกากูสันทะพระโกนาคมนาพระกัสสปะ28ตนอยากหูไปเปิดชินทบัญชรอ่านเตอะมีมดสมเด็จโตเขียนไว้ชัดเจนนะครับวันนี้มันเอามาเล่านะครับถ้ามันเล่าหายไปละนะครับเพราะฉะนั้นเล่ามาเรื่องท่านใดยังไม่ได้ปูจาทางประเทศตีนกาไปปูจาได้ข้างวิหารหลวงแล้วขออนุญาตนะครับรถยนต์ที่จอดข้างวิหารย้ายทุกคันรถมอเตอร์ไซค์จอดเข้าไปข้างในห้ามจอดรถซ้อนกันเด็ดขาดครับผมแล้วก็ขออนุญาตกุ๊กปีในวัดโลกโมลีจะมีปัญหาเรื่องตัวอย่างเราจุดพลุเพราะฉะนั้นใครจุดพลุต้องรับผิดชอบด้วยเพราะว่าพลุบางทีไปตกใส่รถเขามีปัญหาปีก่อนก็มีปัญหามาบางทีก็ไปตกใส่นักท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นจุดพลุต้องระวังนิดนึงไปจุดที่ห่างๆนิดนึงนะครับคนไหนจะเล่นประทัดหรืออะไรห้ามโยนใส่กันอันตรายบางทีเราโยนไปมันไปโดนหินมันกระเด็นใส่รถโดนกระจกแตกก็มีเมื่อปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับทุกอย่างมันอันตรายนะครับแต่ที่ไม่อันตรายคือจุดถางประทีปแล้วก็เรื่องปล่อยโคมไฟปีนี้ไข่ปล่อยนี่บอกว่าเนี่ยตำรวจมาพอนะจับดวงละ 5,000 นะครับปันจับนะปันจับปัน2,000 5,000ผมว่าปีแล้วก็โดนจับไปพ้องเพราะว่าเขาห้ามนะครับในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยเพิ่นห้ามปล่อยเลยอันตรายตกบ้านกับไฟไหม้นะครับมันมีปัญหามาเยอะนี่เล่าให้ฟังเนาะเราช่วยกันเราอยากเที่ยวลอยกระทงให้สนุกเราต้องปฏิบัติให้ถูกต้องช่วยกันนะครับรถยนต์เข้ามาแล้วไม่จอดในวัดนะครับจอดซ้อนคานเราไม่อนุญาตรถจักรยานยนต์จอดเข้าไปด้านในเลยนะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่ตอนนี้พระคุณเจ้าว่าใกล้ถึงละติดไฟแดงหน้าเนี่ยจะถึงละลูกอะไรอย่างมหูนะมันติดตอนนี้มันติดนะครับศรัทธารอกรรมเอาเข้ามานั่งเลยแล้วคนไหนกันนครกันนี่ศรัทธาไปปูจาทางประทีปก่อนชุดละ20 บาทชุดละ20 บาทไปปูจาได้อยู่ข้างวิหารตุงจะตาปีเกิดพี่เอามาแขวนในนี้อธิษฐานก่อนนะบอกชื่อนามสกุลแล้วแขวนตุงบูชาวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ได้อีก1 วันแล้วศรัทธาบูชามาแขวนแล้วไม่ต้องเอามือบ้านเนอะเอาแขวนไปเงี้ยงามบางคนบอกมาแขวนเซตบื้อเอามาแกะปิ๊กบ้านบัดมาได้มีนะอันนี้อูเตะบางคนบอกเข้าใจทำไมต้องแขวนตุงกันเนี่ยเขาเรียกว่าธงเทวดาธงพระอินทร์เอาไปแขวนที่ไหนผีกัวเนี่ยแบบเนี้ยอันนี้เปิ้นดัดแปลงมาใส่สตางค์ปกติมันจะเป็นแบบนี้แบบเนี้ยเนี่ยเป็นว่าตุงค่าอันนี้ว่าตุงก้าคิงเอาไปแขวนไว้กับวัดแต่ไม่นิยมมาแขวนไว้ที่บ้านนะครับไม่ใช่เครื่องประดับอันนี้ไม่ใช่เครื่องประดับไม่ใช่เครื่องตกแต่งเป็นของบูชาสมัยก่อนมีเรื่องเล่าว่าพระเทวดากับยักษ์ลบกันบางทียักษ์มีกำลังเยอะก็ชนะเทวดามีกำลังเยอะก็ชนะยักษ์ผัดไปผัดมาเทวดาเลยบอกว่าไปหาพระอินทร์ไปทูลบอกพระอินทร์เราจะชนะอย่างไรให้ชนะยักษ์โดยเด็ดขาดพระอินทร์ก็เลยมอบธงพระอินทร์บอกว่าเอาธงเนี่ยไปแขวนไว้ที่ไหนยักษ์จะกลัวมารจะกลัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาแหวนไว้ในวัดเนี่ยเพิ่นไว้ประดับเอาไว้เวลามีงานไว้กับวัดตกแต่งวัดได้นะครับแล้วก็เพิ่นก็เชื่อว่าเวลาปีใหม่เวลาวัดมีงานปล่อยหลวงเพิ่นไปบูชาตุงเนี่ยเพราะอะไรเพราะตุงเนี่ยจะไปดึงดวงวิญญาณของ
บรรพชนบรรพบุรุษของเขานะบางทีเป็นตกนรกเนาะไปจักเอาขึ้นมาอันนี้ความเชื่อของคนเจียงใหม่ของคนล้านนาแต่เดี๋ยวนี้เข้าไปเป็นเครื่องประดับกันไม่ใช่ประวัติตำราไม่มีนะครับนี่เล่าสู่กันฟังเราศรัทธาเนอะวันนี้มาแล้วไหนๆมาแล้วตู้เจ้ามาเตื้อเล่าฟังก่อนเทศก่อนเล่าไปเรื่อยๆศรัทธาพอเนอะทั้งบนมีอย่างประเจตุงเรียกว่าจ้ออันนี้จ้อน้อยจ้อมีสองแบบอันนี้จ้อน้อยกับจ้อจางจ้อจางจะเป็นผืนผ้ายาวๆใหญ่ๆเปิ้นใช้เวลาวัดมีงานปล่อยหลวงมีกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนาจะไว้ประดับแต่จ้อน้อยเนี่ยเปิ้นเอาไว้เนี่ยใส่โหงชะตาใส่สวยดอกใส่สวยดอกก็ได้ใส่สตวงใส่สวยดอกใส่สวยดอกเอาไว้กินไว้ตาลอันนี้เป็นของโบราณเนี่ยของโบราณเวลามีกลิ่นมีตาลคนโบราณไม่จะมีสวยคือหยังไปบอกคนไทยไม่เข้าใจอันนี้เรียกว่าสวยดอกเนี่ยคนไทยภาคกลางมาคนไทยภาคกลางมาส่วนมากเราก็จะมีอะไรทางภาคกลางเนาะมีธูปมีเทียนเรามัดกับดอกใช่ไหมแต่คนล้านนาประดิษฐ์ประดอยสวยกว่านั้นเราจะมีสวยดอกเนี่ยประดิษฐ์ประดอยที่เป็นงานฝีมือแล้วเพิ่นจะเอาจ้อน้อยเนี่ยเสียบเข้าไปลงไปแหมเอาไว้กินไว้ตาลนะครับอันนี้ว่าห้องสวยดอกเพราะฉะนั้นนำมาเล่าเพื่อศรัทธาฟังนะครับเป็นความรู้วันก่อนทุกเจ้ามาก็เล่ากันก่อนจะได้ความหูปิกไปตัวนะครับแล้ววันนี้หลังจากพระคุณเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์ทางประทีปเรียบร้อยจะโอกาสเวนตาลสุมาโคตาลโอกาสเวนตาลครัวกินโคตาลทั้งหมดเนี่ยนะครับไว้ในวัดนะครับเอาแบบเบ้าล้านนาของเฮาเลยนะครับเพราะฉะนั้นศรัทธาอยู่ให้จบบุญจะเกิดนะครับตอนนี้ท่านใดที่มาในวัดบันทึกภาพจะบูชาตุงเงินตุงทองตุงสตังตุง12นักกษัตริย์ราศีบูชาได้ข้างวิหารแล้วก็นำขึ้นมาบนวิหารมาแขวนมาบูชาพระธาตุเจ้าบนวิหารได้เลยท่านใดจะบูชาทางประทีปก็บูชานะครับแล้วจุดข้างวิหารก่อนจุดอธิษฐานก่อนนะครับวันนี้กับผมดิฉันมาบูชาทางประทีปตีนกาขอให้มีความสว่างไสวในชีวิตนะครับทำสิ่งใดก็ขอให้คิดออกทำสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังด้วยเถิดนะครับบูชาทางประทีปนะครับแล้วก็อย่างก็ตุงสตังตุง12นักกษัตริย์ราศีเขียนชื่อนามสกุลนะครับให้เรียบร้อยอธิษฐานขึ้นมาอธิษฐานบนวิหารนี้ก็ได้นะครับต่อหน้าพระพุทธรูปกับผมดิฉันชื่อนามสกุลเกิดวันที่เดือนปีพศนะครับวันนี้มาบูชาตุงขอให้มีความสุขให้มีความเจริญพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นข้อเสนียดจันไรนะครับสืบไปวันนี้ก็เล่าสู่กันฟังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับประเพณียี่เป่งสืบมาตั้งแต่คั้นโบราณกาลนะครับประเพณีลอยกระทงนี่เพิ่นว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแต่เมืองเชียงใหม่นี่มีมาเมื่อใดหมอหูนะครับสืบกันมาตั้งแต่ยุคต้นนะครับแต่ก่อนก็มีลอยกระทงลอยกระทงแต่บ้านเมืองเฮาเชียงใหม่เราจะมีงานสำคัญในเดือน12 เพ็งคือเดือนยี่เพ็งคือเทศมหาชาติตั้งธรรมหลวงนะครับอันนี้เป็นประเพณีของคนล้านนาเลยนะครับเพื่อบูชาดวงชะตาราศีปีเกิดตั้งแต่ทศพรคนเกิดปีหนูนะครับชวดฉลูนะครับทวดฉลูขานเหาะมะลงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลคือเกิดบูชาชะตาปีเกิดนะครับแล้วก็เสวยชะตานะครับรวมชะตาปีเกิดคือนครกันเดี๋ยวตอนนี้เรารอพระคุณเจ้ามาก็จะเทศนาธรรมแห่งการนึ่งจะได้จบมหาเทศสันดรชาดกแล้วก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณน้อยวัดโลกโมลีนะครับแสดงอานิสงส์ทางประทีปสืบมาตั้งแต่วัดโลกโมลีฟื้นมา2544นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ดำริว่ามีการแสดงพระธรรมเทศนาแล้วก็เทศนาอานิสงส์ทางประทีปทุกปีเป็นต้นมานะครับ
ปีนี้ก็อีกปีหนึ่งนะครับวัดโลกโมลีฟื้นมาก็หลายครบปีนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาที่มาพ่อแม่ศรัทธาที่มาแล้วนะครับเจิญนะครับขึ้นมาบนวิหารได้แล้วก็ท่านใดจะไปบูชาโคมแขวนไปบูชาได้ในลานพระบรมธาตุวัดโลกโมลีได้โคมแขวนเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็แขวนบูชาพระเจ้าเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับพ่อแม่ศรัทธาเนออันนี้บอกประชาสัมพันธ์แล้วก็เราบูชาอย่างเรียบร้อยจะขึ้นมาฟังธรรมก็เรียนเชิญได้เทศมหาชาติอย่าเรือแห่งกันนึ่งคือนครกันตอนนี้รอพระคุณเจ้าถ้ามาแล้วเดี๋ยวจะได้เริ่มตอนนี้เวลาประมาณ 18:30 ถ้าครัวโดนแถม2 ชั่วโมงพระเทศกลางวันนั้นไปเทศวัดจิตรินเมื่อปีแล้วท่านพระครัวโดนเทศเนาะก็ใช้เวลานิดนึงแต่ม่วนเพราะว่าท่านสรุปกู้ทำตั้งแต่ทำเก้าจนถึงทำปลายว่ามีเนื้อหาอย่างไรพ้องนะครับแต่จริงๆถ้าเรามีเวลาฟังตั้งใจฟังได้ความรู้นะครับมหาเวสสันดรชาดกเป็นพระชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่จะมาเสวยเป็นพระพุทธเจ้านะครับมาตัดอนุตตรสัมโพธิญาณพระพุทธเจ้าเคยเกิดเสวยพระชาติตั้งแต่พระพุทธเจ้าตนที่1นามว่าพระตันหังกรนะครับทำไมพูดแบบนี้ขณะที่พระพุทธเจ้าตัดอนุตตรสัมโพธิญาณนะครับในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำก่อนที่จะตัดอันนั้นช่วงหัวค่ำก็ประมาณเนี้ย1 ทุ่มได้ตัดอนุตตรสัมโพธิญาณได้บุเพนิวาสานุสติญาณนะครับการระลึกชาติได้รู้อนาคตชาติว่าจะเป็นอย่างพ้องปิกไปอดีตชาติเคยเกิดเสวยเป็นพระชาติอย่างพ้องพระพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นทุกอย่างในโลกเรานะครับเป็นชาวนาก็เป็นวานิพกก็เป็นเสวยเป็นกุญชรช้างก็เป็นนะครับเป็นสัตว์ทุกอย่างนะครับเคยเปิดเป็นพราหมณ์ก็เป็นนะครับจนสูงพระชาติสุดท้ายเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยเคยตัดไว้ว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าเมื่อเสวยพระชาติแต่ละชาติมาพระพุทธเจ้าทำอันหยังจะหยาดน้ำไว้เสมออุทิศหยาดน้ำไว้กับพระแม่ธรณีทำไมพูดแบบนี้นะครับเมื่อค่อนเช้าปัจฉิมยามคือค่อนเช้าพระพุทธเจ้าได้ตัดอนุตตรสัมโพธิญาณอาสวะกิเลสอาสวะกายญาณคือกิเลสทั้งหมดทั้งมวลเช่นการได้ยินการฟังโอทสัมผัสกลิ่นรสคือกิเลสทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับเป็นพระพุทธเจ้าละพญามารยกทัพมาจะชิงบัลลังก์พระพุทธเจ้าถามพระพุทธเจ้ามีอันยังเป็นสัญลักษณ์มีอันยังเป็นเครื่องหมายว่าจะทำบุญทำกุศลมาเสมอไปเป็นพระพุทธเจ้าพระแม่ธรณีพุทธแผ่นดินขึ้นมาสยายโมผมบีบน้ำไหลออกมาปัดพญามารออกไปหมดพระแม่ธรณีตรัสว่าน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยคือน้ำหยาดที่พระพุทธองค์เคยอยากฝากไว้ในแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นศรัทธาวันนี้กินตาลเรียบร้อยหยาดน้ำเลยนะฝากไว้กับพระแม่ธรณีไว้ในแผ่นดินของเฮานะครับปิกบ้านไปฝากไปหยาดไว้กับพระแม่ธรณีที่บ้านก็ได้คนโบราณครูบาอาจารย์สอนไว้เลยว่าเวลาเราจะมีทุกข์มีโศกมีภัยน้ำยาเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันเรานะครับเราลึกได้จะช่วยเราเมื่อเราตายไปนะครับก็บุญกินบุญตาลจะปาเราไปนะครับเพราะน้ำยาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นศรัทธาวันนี้มากินมาตาลก็ปิกบ้านไปถ้าบ่ลืมกับไปหยาดน้ำนะครับอันนี้ว่าหยาดน้ำบอกพระแม่ธรณีเป็นที่ตั้งศรัทธาตอนนี้มาวัดโลกโมลีท่านใดบูชาตูงเงินตูงคำไปบูชาก่อนไปบูชาตูงได้ที่ข้างวิหารแล้วก็ขึ้นมาแขวนนะครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดด้วยนะอธิษฐานก่อนแล้วแขวนอธิษฐานนะครับพุทธังอธิษฐามิธัมมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังนะครับขอให้บารมีเกิดแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดนะครับแล้วแขวนนะครับ
แขวนเลยอธิษฐานทำบุญต้องอธิษฐานบุญจะได้เกิดนะครับขอบคุณนะครับรถทุกคันไม่จอดขวางกีดขวางจราจรแล้วก็มอเตอร์ไซค์เอาจอดเข้าไปข้างในเลยนะครับเจ้าหน้าที่เปิดเพลงบรรเลงไปก่อนนะครับเปิดเพลงบรรเลงไปก่อนเดี๋ยวสักครู่พระคุณเจ้ามาเราก็จะเริ่มนะครับจะเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับเลยได้ซองศรัทธาคันใดจะฟังธรรมขึ้นวิหารได้แล้วเนอะทุกเจ้ากำลังเข้ามาละขออนุญาตนะครับรถยนต์ที่จอดข้างวิหารอยู่รู้สึกจะอยู่2-3 คันเดี๋ยวย้ายรถนะครับเพราะเกรงไฟจะติดรถท่านมันใกล้ทางประทีปเนาะเดี๋ยวขี้ผึ้งพ่องอย่างพ่องมาตกใส่รถย้ายรถเลยนะครับรถยนต์ที่จอดข้างวิหารนะครับย้ายรถเลยนะครับ2-3 คันแล้วรถจักรยานยนต์นะครับจอดเข้าไปด้านในนะครับไม่ขวางจราจรจอดเข้าไปด้านในเลยนะครับเว้นทางออกด้วยนะครับรถยนต์นะครับที่จอดข้างวิหารขออนุญาตนะครับขออนุญาตย้ายรถด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาจุดถังประทีปแล้วเกรงว่าเดี๋ยวขี้ผึ้งอะไรจะไปตกใส่รถท่านนะครับขออนุญาตเลยนะครับย้ายรถด่วนแล้วก็รถจักรยานยนต์รถที่จอดซ้อนคันนะครับเดี๋ยวต้องจอดด้านนอกนะครับต้องจอดด้านนอกเดี๋ยวท่านทำบุญทำกุศลหรือทำที่ถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวย้ายรถออกนะครับในวัดตอนนี้คนมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ไฟด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างอันตรายนะครับรถจักรยานยนต์จอดเข้าไปด้านในเลยนะครับหรือจอดด้านหน้าพระธาตุส่วนหนึ่งแต่ต้องจอดเข้าชิดด้านในนะครับเพื่อให้รถยนต์ออกได้นะครับขออนุญาตนะครับเราช่วยกันนะครับรถยนต์ที่เข้ามานะครับไม่จอดทิ้งไว้นะครับต้องจอดด้านนอกทุกคันเลยตอนนี้ไม่จอดซ้อนกันนะครับเพราะว่าการจราจรเดี๋ยวจะติดขัดด้วยสำหรับท่านที่บูชาตุงเงินตุงทองตุงชะตาเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเลยบูชาที่ข้างวิหารเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วอธิษฐานบนวิหารแขวนเลยนะครับเยอะถังประทีปตอนนี้บูชาได้แล้วก็จุดตามตรงที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ข้างวิหารส่วนหนึ่งท่านใดจะเดินเข้าไปจุดบูชาพระบรมธาตุวัดโลกบุรีก็ได้ด้านในนะครับเชิญครับเชิญเลยเนอะเชิญเลยศรัทธาช่วยกันศรัทธาช่วยกันอธิษฐานแล้วก็แขวนเลยนะครับตุงคนไหนจะฟังธรรมรวมชะตาปีเกิดตั้งแต่เทศมาตั้งแต่เมื่อเช้าตามปีเกิดชั่วฉลูขานทองมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วอกละกาจอก
ได้2 3ขออนุญาตรถยนต์ที่จอดซ้อนคันทุกคันเลยนะครับรถยนต์ที่จอดซ้อนคันนะครับอยู่ด้านนอกย้ายออกวัดก่อนนะครับรถยนต์ขออนุญาตรถยนต์นะครับย้ายออกทางวัดก่อนนะครับรถยนต์ทุกคันที่จอดซ้อนนะครับย้ายเลยนะครับรถทะเบียนรถซูซูกิทะเบียนกไก่ทธง6713เพชรบูรณ์รถยนต์นะครับรถเก๋งมิซูมิชิอย่างวะมิซูเนาะซูซูกิกไก่ทธง6713เพชรบูรณ์กไก่ทธง6713เพชรบูรณ์ย้ายรถด่วนเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรากลัวไม่ใช่อะไรกลัวโดนไฟนะครับก็จุดประทีปอะไรกันนะครับอันตรายเหลือคันเดียวเลยนะครับ6713เพชรบูรณ์ย้ายรถด่วนนะครับรถซูซูกินะครับ6713ย้ายรถด่วนเลยพอเขาจุดถังประทีปไว้นะครับกลัวจะโดนรถท่านนะครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์จอดเข้าไปด้านในเลยนะครับรถมอเตอร์ไซค์จอดไว้ด้านในเข้าไปด้านในเลยนะครับแม่เอาไว้นี่ก่อนเอาเป็นยังเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเขาจะฮู้เขาเดี๋ยวเขาฮู้เขาจะมาเอาแม่ไว้เนี้ยถ้าเขาอยู่เนี้ยแม่ไว้เนี้ยมันจะได้บ่าเขาจะฮู้อยู่เขานั่งหั่นรถ6713เพชรบูรณ์นะครับซูซูกิย้ายรถเลยนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ย้ายเข้าไปด้านในเลยนะครับท่านใดลืมกระเป๋าไว้บนวิหารที่ไหนก็เอาคนขายดอกกันที่ขายดอกกระเป๋าลืมอยู่ที่ขายดอกนะครับมารับบนวิหารได้เลยนะครับท่านใดลืมกระเป๋าสะพายอยู่ที่ข้างขายดอกนะที่ร้านขายดอกเนาะครับผมมารับได้เลยนะครับรถซูซูกินะครับอยู่ข้างวิหารย้ายรถเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของรถของท่านด้วยอันตรายนะครับเอาย้ายรถด่วนเลยขออนุญาตนะครับรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับย้ายเลยนะครับย้ายเข้าไปด้านในเลยท่านใดที่จะบูชาถางประทีปก็มาบูชาได้ที่ข้างวิหารเลยนะครับบูชาถางประทีปตีนกาบูชาพระวิหารบูชาพระบรมธาตุแล้วก็ท่านใดที่จะบูชาตุงเงินตุงทองตุงชะตาราศีขึ้นมาบูชาได้ข้างวิหารเลยนะครับเชิญครับกระเป๋า
แม่ศรัทธาพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านครับแขกผู้มีเกียรตินักท่องเที่ยวเดินทางเข้าวัดโลกมลีตอนนี้องค์เทศก็จวนเจียนเข้าถึงวัดโลกมลีแล้วดนตรีเดี๋ยวเบานิดนึงเบาดนตรีหน่อยเบาดนตรีนิดนึงตอนนี้เวลาก็ประมาณ1 ทุ่มท่านใดจะบูชาทางประทีปตีนกาบูชาข้างวิหารเลยนะครับคนไหนจะบูชาตุงเงินตุงทองตุงชะตาราศีชวดฉลูขานทองมะลงมะเสงมะเมียมะแม่วอกราคาจอกุลไปบูชาข้างวิหารได้เลยแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่ตอนนี้กรุงเทพก็ใกล้จะถึงแล้วจะได้เทศรวมชะตาปีเกิดสำหรับท่านใดจะร่วมในการฟังสดับและฟังพระธรรมเทศนาอานิสงส์นะครับการสุดท้ายช่วงเช้าวันนี้มีเริ่มเทศตั้งแต่7 นาฬิกาภาคเช้าเป็นต้นมาทศพรคนเกิดปีหนูหิมพานต์คนปีวัวธานการคนเกิดปีเสือวันณประเวศคนเกิดปีกระต่ายชูโชคมะโรงจุลพลงูเล็กคือมะเสงมหาปนคือปีมีปีม้ากุมารบันปีมะเมมัตสีปีลิงสักกบันปีไก่มหาราชปีจอหมาสักกติปีหมูเรียบร้อยไปแล้วเหลือรวมชะตาปีเกิดเพราะฉะนั้นตั้งแต่ช่วงเช้าท่านใดยังไม่ได้มาร่วมชะตาสืบชะตาบูชาตุงตอนนี้มาแล้วเรียนเชิญเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับประสงค์เดินทางมาถึงจะได้ร่วมเทศนะครับบูชารวมชะตาราศีนะครับนครกันเป็นการสุดท้ายแล้วก็จะได้เทศอานิสงส์ทางประทีปหาที่นั่งได้นะครับหาที่นั่งในวิหารได้เลยเราฟังธรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมสืบต่อพระพุทธศาสนาส่งเสริมวัฒนธรรมและที่สำคัญเป็นการสืบโหราชะตาปีเกิดยิ่งวันนี้เป็นวันยี่เป่งนะครับเราจะรับสิ่งดีๆจากดวงพระจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นการสืบสานวัฒนธรรมสืบสานประเพณีสืบสานส่งเสริมนะครับชะตาราศีเรียนเชิญเลยนะครับแล้วก็ท่านนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในวัดโลกมลีส่วนหนึ่งลานพระบรมธาตุนะครับก็มีบูชาพระธาตุนะครับที่ลานพระบรมธาตุนะครับท่านใดจะบูชาโคมแขวนบูชาพระบรมธาตุก็เรียนเชิญได้เลยที่ลานพระธาตุเจดีย์นะครับแล้วก็ขออนุญาตรถจักรยานยนต์เมื่อกี้ลงไปสำรวจรถจักรยานยนต์นะครับขออนุญาตจอดเข้าไปด้านในเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับขออนุญาตรถจักรยานยนต์เข้าไปจอดด้านในเลยนะครับไม่จอดขวางทางจราจรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่บางทีเขาจุดประทัดบ้างจุดพลุบ้างตกใส่รถของท่านทางวัดไม่รับผิดชอบนะครับขออนุญาตเลยนะครับรถจักรยานยนต์ทุกคันเข้ามาในวัดขออนุญาตจอดให้เรียบร้อยไม่จอดกลางถนนอีกสักครู่ทางวัดจะจุดพลุนะครับจุดประทัดจุดทางประทีปนะครับเกรงว่าจะถูกรถของท่านเพราะฉะนั้นทางวัดไม่รับผิดชอบนะครับความเสียหายเกิดขึ้นนะครับท่านก็ช่วยกันนะครับเราช่วยกันเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับรถจักรยานยนต์แล้วก็รถเก๋งซูซูกิจอดข้างวิหารคันนี้จอดตั้งแต่เช้าแล้วขออนุญาตย้ายเลยนะครับตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเขาจุดถังประทีปกันไว้เยอะเกรงว่ารถท่านจะได้รับความเสียหายนะครับรถซูซูกิกไก่ททง6713เพชรบุรีกไก่ททง6713เพชรบุรีนะครับกไก่ททง6713เพชรบุรีเพชรบุรีย้ายรถเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาจุดถังประทีปกันเยอะกลัวไฟแล้วเดี๋ยวเขาจะจุดพลุด้วยกลัวไฟไม่ใช่อะไรกลัวไฟถ้าได้รับความเสียหายเราไม่รับผิดชอบนะครับช่วยกันเนาะช่วยกันดูแลท่านใดจะบูชาตุงก็ไปบูชาตุงข้างวิหารเลยเรียนเชิญนะครับท่านที่มาใหม่นั่งอยู่ด้านหลังขยับขึ้นมานั่งด้านหน้าได้นะ
มานั่งด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้ามีที่ว่างเยอะเรียนเชิญครับขึ้นมานั่งด้านหน้าได้เลยท่านใดจะบูชากันเทศปัจจัยเสียบที่กองอยู่ด้านกลางได้นะครับเสียบต้นเงินตรงกลางได้เลยนะครับท่านใดจะบูชาการเทศเสียบในต้นกลางได้เลยนะครับเสียบหรือว่าใส่สลุงใส่นั้นก็ได้ใส่พานก็ได้เชิญครับ